ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Go and Go เวอร์ชัน Long Edit นะฮะรอบนี้จะเรียบเรียงการเดินทางของทริปซาอุดิอาระเบียแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะโดยเราเริ่มต้นเดินทางในช่วงเดือนมกราคมนะครับไปกันทั้งหมด9วัน8คืนด้วยกันวันที่1ครับเราเดินทางมาถึงเมืองริยาดนะครับเมืองหลวงของซาอุในช่วงตอนกลางคืนซึ่งเราจะเข้าไปพักผ่อนกันก่อนนะในวันแรกนะแต่วันที่2ครับจะเริ่มเที่ยวในริยาดกันนะเริ่มต้นครับที่ป้อมปราการโบราณของเมืองนะครับตลาดเก่าแก่ตึกที่เคยสูงที่สุดในซาอุและเดินทางไปยังเมืองที่เป็นจุดเริ่มต้นของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนะและจะกลับมานอนกันในเมืองนั่นเองฮะส่วนวันที่3ครับจะออกเดินทางจากตัวเมืองริยาดนะครับเพื่อมาทำกิจกรรมแอดเวนเจอร์กลางทะเลทรายกันซึ่งที่เรามาจะเรียกว่า Red Sand Dune นะไฮไลท์ที่สุดของวันนี้ครับคือ The Edge of the World หรือว่าสุดขอบโลกฮะมีลักษณะเป็นขอบหน้าผาสูงกว่า300เมตรจากบนนี้ครับเราจะมองเห็นผืนทะเลทรายแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะหลังจากนั้นครับจะนั่งรถกลับเข้าเมืองกันวันที่4ครับจะขึ้นเครื่องออกจากซาอุนะครับบินไปที่ดูไบกันซึ่งหลังจากเดินทางถึงแล้วนะครับเราจะเช่ารถครับแล้วก็ขับกันไปที่ปาล์มจูเมราฮะเป็นเกาะรูปต้นปาล์มนะครับที่เกิดจากการถมทะเลขึ้นมาและมาดูวิวจากมุมสูงกันที่ The View at the Palm และเราจะมาดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันที่ดูไบมารีนาครับเป็นย่านที่ขึ้นชื่อว่าล้ำที่สุดแห่งหนึ่งของดูไบเลยวันที่5ครับเรายังคงอยู่ที่ดูไบนะครับเราจะไปกันที่ Museum of the Future ครับเป็นมิวเซียมที่ทำให้เราได้เห็นถึงโลกอนาคตของดูไบในอีกหลาย10ปีแล้วเราก็จะไปกันที่ย่านเมืองเก่าของเขากันครับจะได้เห็นอาคารของดูไบในสมัยก่อนที่เขาจำลองขึ้นมาและนั่งเรือข้ามอีกฝั่งหนึ่งฮะจะเจอกับตลาดทองดูไบคือทั้งถนนเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยทองหมดเลยนะและในช่วงเย็นนะครับเราจะมากันที่ดูไบมอลล์ครับเป็นหนึ่งในห้างที่ใหญ่แบบติดอันดับโลกเลยส่วนวันที่6นะครับจะออกจากฝั่งของดูไบเพื่อเดินทางไปยังเกาะที่ถูกขนานนามว่าเป็นเกาะที่ถูกลืมฮะที่นี่คือ World Island นั่นเองเป็นเกาะที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นรูปแผนที่โลกนะเราสามารถมานอนค้างคืนบนเกาะนี้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันส่วนวันที่7นะครับจะเดินทางกลับมาที่ฝั่งดูไบกันและจะเดินทางต่อไปที่รีสอร์ทกลางทะเลทรายซึ่งเขาดีไซน์ให้เหมือนกับป้อมปราการโบราณนะและทะเลทรายโซนนี้นี่แหละครับที่เป็นโลเคชั่นในการถ่ายทำภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่างเรื่องดูนนะซึ่งเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันแบบเต็มๆทั้งวันเลยครับว่าที่พักเป็นยังไงบ้างคุ้มไหมที่จะมาส่วนวันที่8ครับเราจะตื่นมาทำกิจกรรมของโรงแรมกันอีกนิดหน่อยฮะหลังจากนั้นครับเราจะเดินทางกลับมาที่ตัวเมืองอาบูดาบีและพาไปเที่ยวตั้งแต่มัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศทำเนียบประธานาธิบดีและลองไปชิมกาแฟที่โรยด้วยทองคำแท้ๆครับและอีกไฮไลท์เลยคือคืนนี้เราจะนอนในโรงแรมที่เป็นโลเคชั่น Thai Fast and Furious ด้วยวันที่9ครับเราจะไปตามเก็บที่เที่ยวอีกหลายที่เลยนะครับตั้งแต่พิพิธภัณฑ์ลูฟของฝรั่งเศสที่ถูกยกมาไว้ที่นี่ทีมแลบของญี่ปุ่นที่สเกลยิ่งใหญ่มากครับรวมถึงทีมพาร์คสัตว์ทะเลในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็มาอยู่ที่นี่ด้วยนะและหลังจากเที่ยวทั้งหมดครบเสร็จนะฮะเราจะเดินทางกลับไปที่ดูไบครับเพื่อไปสนามบินและขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยกันนะฮะและทั้งหมดนี้ครับคือ9วัน8คืนในซาอุดิอาระเบียและ UAE นั่นเองถ้าพร้อมแล้วไปเริ่ม Day 1ครับใครที่บอกว่าประเทศตะวันออกกลางเนี่ยนะครับมีแต่ทะเลทรายครับต้องลองมาเที่ยวที่ริยาดครับเมืองหลวงสุดทันสมัยของซาอุดิอาระเบียดูสักครั้งหนึ่งนะเพราะว่าที่นี่นะครับไม่ได้เป็นแค่เมืองแห่งประวัติศาสตร์และทะเลทรายเท่านั้นแต่ยังมีอีกมุมที่ล้ำสมัยมากนะครับคือมันเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมเทคโนโลยีแล้วก็ไลฟ์สไตล์เมืองใหญ่แบบคาดไม่ถึงเลยแหละสวัสดีครับทุกคนนะครับที่นี่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับรอบนี้เรามาอยู่ที่เมืองริยาดนะครับเมืองริยาดนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่เจริญแบบล้ำมากๆนะครับของซาอุดิอาระเบียครับเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับอยากมาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับต้องลองมาเที่ยวที่นี่ดูครับซึ่งวันนี้เรามาครั้งแรกนะฮะแล้วก็ตอนนี้อยู่คอมฟอร์ตโฮเทลกลางเมืองเดี๋ยวไปหาข้าวเช้ากินกันก่อนไปโอ้โหแสงแดดตอนนี้เรามาเดือนมกราคมนะครับพร้อมกับเย็นจิตเอิญแต่จุดแจงอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่ฮะ9 องศาครับผมนะใครที่คิดว่าฟังซาอุปุ๊บร้อนแน่นอนไม่จริงนะฮะถ้าเรามาต้นปีปลายปีเขามาเป็นทีมใส่แว่นลายกระกันฮะลายกระน้ำตาลไม่มี แต่ว่าเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันเดี๋ยวที่แรกจะไปกินข้าวก่อนนะเป็นเขาบอกว่าเป็นฟาสต์ฟู้ดของที่นี่ชื่อดังมีหลายสาขาไม่ใช่ว่าดังฮะชื่อดังคือมีชื่อเสียงนะครับเช้ามายังไม่มีสมองเลยมุกเวลาจะเรียกรถในซาอุอะครับมันใช้2แอปหลักๆที่เขาบอกนะคือ Uber กับ Careem นะครับ Careem ก็จะเป็นแบบมีความโลคอลหน่อยรถจะเยอะหน่อย Uber ก็จะได้แบบรถดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เดี๋ยวนี้จะลอง Careem ก่อนนะครับนี่เรียก Careem ไปแล้วกำลังเข้ามารู้ไหมครับว่าเมืองหลวงที่รายล้อมไปด้วยทะเลทรายอย่างริยาดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วชื่อของมันมีความหมายนะฮะมีความหมายว่าสวนครับเพ
ราะว่าในอดีตนะครับที่นี่เคยเป็นโอเอซิสครับที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดกลางทะเลทรายเลยนะเป็นจุดพักของนักเดินทางครับท่ามกลางความแห้งแล้งซึ่งวันนี้ครับริยาดเนี่ยกลายเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของซาอุดิอาระเบียไปแล้วนะและเป็นบ้านของประชากรกว่า7 ล้านคนนะครับแต่กว่าจะมาเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่อย่างทุกวันนี้นะครับประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าผ่านร้อนผ่านหนาวครับมาถึง3ยุคหลักๆด้วยกันครับยุคแรกครับเริ่มต้นขึ้นที่เมืองดิริยาครับซึ่งถูกตั้งขึ้นโดยบรรพบุรุษของราชวงศ์ซาอุฮะเป็นช่วงประมาณศตวรรษที่ 18ครับพวกเขาเนี่ยพยายามรวบรวมคาบสมุทรอาหรับครับให้เป็นหนึ่งจนเกิดเป็นรัฐซาอุดีนะครับที่1แต่สุดท้ายครับถูกกองทัพออตโตมันครับบุกทำลายไปจนล่มสลายและกลายเป็นเมืองร้างครับต่อมาครับในยุคที่2นะครับราชวงศ์ซาอุเนี่ยกลับมาทวงอำนาจคืนอีกครั้งหนึ่งฮะครั้งนี้เนี่ยพวกเขาเลือกย้ายเมืองหลวงนะครับมาที่ริยาดครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับดิริยานั่นเองนะแต่โชคร้ายครับที่เกิดการแย่งชิงอำนาจกันเองภายในครับจนเปิดโอกาสให้ตระกูลคู่แข่งอย่างอัลราชิดเข้ามายึดเมืองได้สำเร็จทำให้ราชวงศ์ซาอุครับต้องลี้ภัยไปอยู่นอกประเทศนานนับ10 ปีจนกระทั่งครับเข้าสู่ยุคที่3ครับในปี 1902 ครับกษัตริย์อับดุลอาซีซนะครับได้นำทหารเพียงหยิบมือครับบุกยึดเมืองริยาดคืนมาได้สำเร็จและใช้เวลาอีกกว่า30 ปีครับในการรวมเผ่าต่างๆจนสถาปนานะครับเป็นราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการในปี 1932 ครับแต่รู้ไหมครับว่าในช่วงแรกของซาอุเนี่ยนะครับยังเป็นประเทศที่ลำบากอยู่เลยนะจนกระทั่งนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญครับเกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1930 ครับเมื่อมีการค้นพบน้ำมันที่เมืองดัมมามโดยเฉพาะบ่อที่มีชื่อว่าดัมมามนัมเบอร์เซเว่นนะครับบ่อน้ำมันบ่อนี้แหละครับที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของคนทั้งประเทศไปตลอดกาลฮะรายได้มหาศาลนะครับจากน้ำมันเนี่ยทำให้ซาอุนะครับกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยสุดๆครับโดยข้อมูลจาก IMF นะครับระบุว่ารายได้เฉลี่ยต่อคนที่นี่นะครับเมื่อคิดตามกำลังซื้อจริงแล้วเนี่ยครับสูงถึง 61,920 ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณเกือบ2 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวนะและวันนี้นะครับริยาดเนี่ยไม่ได้หยุดแค่ความรวยนะครับแต่มันกลายเป็นเมืองที่เติบโตเร็วแบบก้าวกระโดดสุดๆครับปัจจุบันนี้ครับที่มีเมกะโปรเจกต์ที่สั่นสะเทือนวงการสถาปัตยกรรมนะครับอย่างเดอะมุคาบนะครับซึ่งเป็นอาคารทรงลูกบาศก์มหึมาที่จะเป็นเมืองเสมือนจริงในกล่องนะฮะซึ่งมีขนาดใหญ่พอที่จะยัดตึก Empire State ลงไปได้ถึง20 ตึกนะฮะและนอกจากนี้นะครับในเมืองริยาดนะครับยังมีเครือข่ายรถไฟใต้ดินไร้คนขับที่ยาวที่สุดในโลกโดยมีความยาวรวมถึง176 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะนี่แหละครับคือเรื่องราวของอดีตโอเอซิสเล็กๆกลางทะเลทรายสู่มหานครแห่งอนาคตในวันนี้แบบที่เราเห็นนั่นเองถึงแล้วครับโอเคจริงๆมันมี2ร้านนะตรงนี้มีร้านนี้เป็นร้านคล้ายๆแบบคล้ายๆ KFC ก็เป็นแบบฟาสต์ฟู้ดของที่นี่ข้างๆจะเป็นอาหารโลคอลนั้นวันแรกเราโลคอลกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้มีให้กินอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นร้านแบบฟาสต์ฟู้ดแบบโลคอลของที่นี่คาเฟ่เทอรียใช่ไปเปิดตั้งแต่ตี 5 ครึ่งถึงตี 3เนี่ยคู่ใจยามยากเลยแบบนี่เดี๋ยวเขาจะให้เป็นเหมือนมีเบอร์ครับแล้วก็เรียกแล้วก็ไปรับแค่นั้นเลยอร่อยนะแกะเลยแหละแต่อันนี้อร่อยนะไก่อะมันเล่นไปได้ ไก่นี่คืออร่อยเลยนะฮะแต่ว่าอย่างอื่นก็จะแบบแปลกๆนึงถ้าคนไม่คุ้นนะครับอาหารฝั่งแบบตะวันออกกลางเดี๋ยวเราจะไปนะครับร้านไก่ทอดฮะเพราะว่าพอดีผมอยากกินไก่ทอดด้วยก็เลยเดินข้ามมาซื้อสักหน่อยแต่ให้รู้นะครับว่าอาหารไม่ได้กินยากนะครับโดยเฉพาะในเมืองนะฮะตอนผมไปอัลอูล่านี่ก็คืออาหารก็หลากหลายอยู่นะมันมีแบบอาหารยุโรปอาหารตะวันตกอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นมีอยู่นะฮะ
ค็มนิด อ๋ออันนี้อะไรน้ำเค็มเหรอ ซาอุกายอาหารเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ไปชุบแป้ง โอเคครับ ที่แรกเรามาเขาเรียกว่าป้อมปราการมาสมักเป็นอารมณ์แบบเหมือนมิวเซียมด้วย เสียม คือเขาบอกว่าที่นี่จะเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการมีประเทศซาอุดิอาระเบียก็ไม่ผิด ถ้าเล่าย้อนกลับไปฮะทุกคนไปฟังก่อนป่าบ ถ้าจะถามว่าจุดเริ่มต้นของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเกิดขึ้นที่ไหนจะบอกว่าเป็นที่นี่เนี่ยก็คงจะไม่ผิดนะฮะเพราะว่าที่นี่ครับคือป้อมที่มีชื่อว่าอัลมัสมักนะครับเป็นป้อมที่ถูกสร้างขึ้นในปี 1865 ครับโดยราชวงศ์ของซาอุนี่แหละแต่มาสร้างเสร็จสมบูรณ์นะครับในปี 1895 ครับในช่วงที่ราชวงศ์อัลราชิดนะครับเข้ามายึดครองริยาดนั่นเองนะคำว่ามัสมักเนี่ยนะครับในภาษาอาหรับเนี่ยแปลว่าหนาแน่นแข็งแกร่งสามารถดูได้จากสภาพกำแพงนะฮะนี่คือกำแพงดินเหนียวและอิฐโครนที่หนาปึกเลยนะทนทานต่อคมกระสุนนะครับและแรงกระแทกมานานเป็น100 ปีเลยนะและจุดพีคที่สุดของที่นี่ครับเกิดขึ้นในปี 1902 ครับคือตอนนั้นเนี่ยนะครับกษัตริย์อับดุลอาซีดนะครับผู้ก่อตั้งประเทศซาอุนี่แหละได้นำกำลังทหารนะครับเพียงไม่กี่สิบนายเองนะบุกจู่โจมป้อมนี้ครับกลางดึกเพื่อชิงเมืองริยาดคืนมาโดยหลักฐานของเหตุการณ์ในคืนวันนั้นครับยังคงมีให้เห็นอยู่ด้วยนะมันคือประตูบานเล็กที่ซ้อนอยู่ในประตูไม้ขนาดใหญ่นะครับเรียกว่าอันโคคานะครับถ้าสังเกตดีๆครับเราจะเห็นนี่ฮะปลายหอกครับที่ปักคาอยู่ในเนื้อไม้มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะเล่ากันว่ามันคือปลายหอกนะครับที่ถูกปาใส่ศัตรูนะครับในคืนกอบกู้เอกราชนั่นเองครับแต่ปาไปไม่โดนนะฮะไปปักอยู่ที่ประตูฮะแล้วก็มีการบุกเข้าไปต่อนะครับจนสุดท้ายครับก็ได้รับชัยชนะมานั่นเองครับและชัยชนะครั้งนี้ครับเป็นชัยชนะที่เป็นจุดเริ่มต้นในการรวมชาติซาอุดิอาระเบียนั่นเองฮะปัจจุบันครับป้อมมัสมักนะครับถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะมีทั้งนิทรรศการภาพถ่ายอาวุธโบราณแล้วก็เรื่องราวการก่อตั้งราชอาณาจักรนะครับซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ทำให้เรานะครับได้เข้าใจที่มาที่ไปของประเทศนี้ด้วยฮะเอาจริงบ้านเมืองเขาสะอาดมาก สะอาดมาก คือถึงมันจะดูเป็นฝุ่นก็เถอะแต่คือหมายถึงว่าสะอาดในมุมแบบไม่มีขยะ จริงๆเขาฉีดเพื่อ ก็เป็นไปได้ แต่มันอาจจะมีฝุ่นเยอะเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเป็นประเทศทะเลทรายนะเลยต้องมีแบบฝุ่นนี่ฮะถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือป้อมนี้แหละที่ทุกเราเห็นทุกคนเนี่ยที่เป็นป้อมปราการเนี่ยสร้างมาจากอิฐโครนแล้วก็ฟางนะ ฟาง แต่ นั่นเหรอ ใช่ผสมกันแล้วก็อยู่ได้เป็นแบบมา100 ปีโหที่นี่เข้าฟรีนะฮะไม่เสียเงินคุณสามารถมารู้ประวัติศาสตร์ของที่นี่ได้ไปดูกันเขาบอกว่าเมื่อก่อนประตูใหญ่จะปิดเสมอแต่ประตูเล็กเนี่ยจะเปิดเนี่ยอันนี้เรียกว่าโคคาเขาบอกว่าเวลาคนเข้ามันจะบังคับให้ต้องก้มหัวเหมือนทำความเคารพเนี่ยมันเล็กแค่นี้เองเห็นไหมลองยืนเทียบให้หน่อยเห็นไหมฮะคือคนเข้าต้องก้มหัว เป็น ใช่ส่วนรอยหอกในตำนานนะคือนี่ครับ อันนี้เลย ใช่นี่คือหอกที่บอกว่าเคลื่องเข้าไปแล้วก็ปักอยู่ตรงประตูเนี่ยเคลื่องพลาดนึกถึงหนังเรื่อง300เลยสปาร์ตันเนี่ยเคลื่องหอกแล้วก็ปักอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าที่นี่นะครับสร้างตอนปี 1865คือเคยถูกใช้เป็นหลายอย่างแหละแต่คือถ้ามองข้างบนมันจะอารมณ์คล้ายๆเหมือนเขาวงกตนิดนึงโอ้นี่ห้องในป้อมนี่คือแบบดูดีเลยอ่ะมีการบูรณะอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเนี่ยแต่ก็ยังคงคุณค่าทางประวัติศาสตร์อยู่อันนี้เป็นรูปนะครับ
เอาจริงนะมันก็ดูไม่ต่างจากปัจจุบันมาเพราะว่าก็ยังมีคนคือเขายังใส่ชุดแบบเนี้ยมาตั้งแต่สมัยก่อนนี่ฮะในรูปหอกปักตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมีรูปจำลองนะว่าเคลื่อนของมาผึกปักตรงนี้ครับแล้วเขาก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะฮะอุ้ยทำดีมากดีจนไม่คิดว่านี่คือของฟรีอ่ะทุกคนมาเที่ยวได้เลยนะฟรีอันนี้เขาเล่านะครับนี่เราเคลื่อนมาจากคูเวตนะครับเสร็จปุ๊บก็อ้อมมาปึ๊บเข้าริยาดนี่เข้ามาเสร็จไปดักอยู่ตรงข้ามฮะไอ้ตรงตลาดเมื่อกี้ก็คือรอจนถึงเช้าอ่ะแล้วค่อยเข้าตีฮะวิชวลดิสเพลย์ฮะเฮ้ยโอ้โหทำแอนิเมชั่นand started unifying what we now know. هذه قلعة المصمك ذات البناء القوي يدوم قليلا وعلى أطراف المدينة انتظر شقيق عبد العزيز مع 33 رجلا أي نداء للمؤازرة عند الحاجة يحاول الحاكم الهرم يريد عبد العزيز الدخول أولا لكن رجاله يصرون على الدخول بدلاอ๋อนี่ไว้ระบายน้ำเหรอที่เป็นไม้ยื่นๆออกมาเหมือนรางน้ำฝนอะเป็นช่องแล้วก็เจาะให้น้ำออกมาได้อันนี้เป็นภาพของซูกนะครับซูกก็คือตลาดของเขาเป็นส่วนหนึ่งของเนี่ยมูไกบราส่วนนี้คือร้านตัดผมกับหมอฟันนะครับมาหาหมอฟันเขานั่งข้างๆคือนั่งข้างทางนี้เลยตรงนี้มีบ่อน้ำเขาบอกว่าที่นี่มันตีแตกยากมากเพราะมันมีบ่อน้ำมันเหมือนแบบสูบน้ำกินน้ำมีน้ำกินตลอดอะแบบปิดล้อมไปเถอะอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ตั้งแต่สมัยก่อนนะโอ้ยลึกนะเนี่ยส่องได้อยู่โอ้แทบไม่เห็นก้นบ่อเลยลึกมากข้างหน้าเราก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสแควร์นะครับอัลซาฟัสสแควร์จริงๆถ้าดูจากแอนิเมชันเมื่อกี้เนี้ยแปลว่าเมื่อก่อนตรงนี้ต้องเป็นบ้านตรงนี้น่าจะเป็นบ้านหมดเลยตอนนี้น่าจะรื้อหมดแล้วทำเป็นตลาดไปแล้วนี่ทุกคนคาเฟ่เก๋ๆมีเยอะนะคาเฟอีนบ่ได้ร้านไหนคะอันนี้เหรอใช่ ได้ไปสิอ่ะสวยเลยล่ะอะไรโอ้โหกินได้ไหมอะนุช เมื่อกี้นั่งคุยกับแมวเหรอครับ ใช่เฟรนลี่แมวเฟรนลี่มาแล้วมันหิวน้ำปะ ไปริยาดกลับบ้านเราและเดินออกมาไม่ไกลนะครับเราจะเจอกับตลาดดั้งเดิมของเมืองที่มีชื่อว่าซูกอัลซัน
หนึ่งในตลาดเก่าแก่ที่สุดของเมืองริยาดนะฮะโดยคำว่าซูกเนี่ยแปลตรงตัวอยู่แล้วครับว่าคือตลาดมักจะเป็นคำที่ใช้เรียกตลาดในแถบตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาเหนือนะฮะที่นี่มีลักษณะเป็นตรอกซอยแบบแคบๆนะฮะแล้วก็แบ่งเป็นโซนสินค้าชัดเจนนะฮะแต่ว่าที่ซูกอัลซันเนี่ยนะครับมีชื่อเสียงมากพิเศษในเรื่องของพรมฮะเพราะว่าในอดีตครับที่นี่เป็นศูนย์กลางการค้าขายพรมแฮนด์เมดคุณภาพสูงจึงเป็นที่มาของคำว่าซูกอัลซันซึ่งแปลว่าตลาดพรมนั่นเองนะนอกจากพรมแล้วนะครับที่นี่ยังเป็นแหล่งรวมของเก่านะครับของโบราณหายากครับใครเป็นนักสะสมเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาเดินตรงนี้ฮะ นี่ไงเนี่ย ข้างในนี่ไง ใช่เข้าไปดูไหมอ่ะก็เป็นล็อกๆแบบเจอ่ะอันนี้กลิ่นไม้กฤษณานะเป็นน้ำหอมเขาจะเผาไม้นี่กันไม้กฤษณาเขาบอกว่านี่คือกลิ่นของความรวย หรอ พอไม้กฤษณานี่แบบ นึกว่า แบบมาท ฟัง ำไม่ใช่หมายถึงว่าเอามาทำน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยมันแพงเนี่ยที่เขาขายไม้กันนี่พวกนี้ใส่ชุดนี้ไหมล่ะ เนี่ยซื้อชุดนี้พวกนี้ไปเดินกลางทะเลทราย ซี่มีซาลันกายิป เปิดตะเกียงนี่ไงบอกข้าเถิดไทยงามเลิศได้บัตรบีอันนั้นมันก็ตกวิเศษโทษทีคนเรื่องเมื่อกี้คุณนายที่5เขาดูชุดนะครับแล้วก็ อย่าง เพราะว่า ไม่ถูกใจ พรุ่งนี้เราไปทะเลทราย ใช่ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันควรจะมีแบบ พริ้วพริ้ว พริ้วๆตอนแรกผมก็หาเหมือนกันเพราะว่าแบบมันจะได้มีอะไรกันลมหน่อย จะลงแรง นี่สวยโอเคทุกคนได้เห็นนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูความเจริญนะครับความแบบทันสมัยของริยาดกันบ้างดีกว่าครับถนนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นถนนที่แบบรวมทุกอย่างแล้วเนาะจริงๆมันก็ใกล้ที่พักเราแหละเดี๋ยววนกลับไปตรงนั้นฮะไปกันตอนนี้นั่งรถมาลงนี่แล้วนะครับ King Fahad Road นะครับเป็นถนนที่แบบเขาจะเห็นตึกนะครับเต็มไปหมดเลยตึกแบบรูปร่างแบบเท่ๆออกแบบเท่ๆนะเขามาสร้างอยู่ตรงนี้หมดนะแล้วก็ข้างหลังเราครับเป็นตึกรูปปากกามีชื่อว่าไฟซาลิยาเซ็นเตอร์ฮะตรงนี้ยังไม่เห็นเราต้องเดินไปไกลๆก่อนเนี่ยดูตึกเขาฮะเหมือนหัวปากกาไหมในหัวปากกาแบบปากกาหมึกซึมอ่ะไม่ค่อยแนะนำให้ขับรถที่ซาอุนะครับยกเว้นไปโซนอาอุล่านะคือผมเคยเช่าขับแล้วปวดหัวมากเขาขับกันแบบ เปรี้ยวกราดมาก และเนี่ยนิดหน่อยบีบแต่นิดหน่อยบีบแต่บีบแบบนึงก็เป๊ะแบบ แล้วเขาเปลี่ยนเลนแบบไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ ใช่เอาจริงรถเยอะมากรถแบบเต็มแบบขับมันหลายเลนนะประมาณกี่เลนวันนี้6เลนฝั่งละ6เลนน่ะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นสะพานลอยเขาดูนะครับว่าสะพานลอยนี้จะเห็นอะไรบ้างแต่ว่าสวยมากสะพานลอยที่อลังการอันนี้คือสะพานลอยบ้านเขานะอลังการแม่เขากำลังจะสร้างแบบตึกอีกเต็มเลยข้างหลังนี้เห็นไหมที่เป็นแบบเหมือนเชื่อม2ตึกด้วยดาดฟ้าเดานะถึงแล้วฮะนี่คือ Kingdom Center นะครับก็เป็นตึกที่สูงมากเราขึ้นไปดูวิวได้ด้วยแล้วก็เป็นห้างด้วยแต่เหมือน under construction มีหลายจุดเราจะกินข้าวที่นี่ครับที่นี่จะมีฟู้ดคอร์ทเขาใช้คำว่าหรูหราอยู่ชั้น3หรือเปล่านี่โอ้โหหูใหญ่อะเนี่ยแบบข้างในอ่ะห้างอ่ะในนี้จะมีแบบช็อปแบรนด์เนมหมดเลยนะครับโบเตก้าโรเว
ปาด้า มีเยอะอันนี้ เป็นดี ชาเปียว มีหมดนะครับ ก็เจอแล้วฟู้ดคอร์ท เพื่อนนะ ใหญ่ เป็นแบบโซเชียลไดนิ่งชื่อเอามาอะไรนะเอามาลาก้าเอามาหรือยังเอามาลาก้า มาแบบไอ้มัม โอ้ยดูดีดูแบบเนี่ยดีเลยแหละ This is the kingdom of food ว่ะทุกคนความหรูหราคืออะไรรู้ไหม มีค่าเข้า 28.5 คือจ่ายตังค์ก่อน แต่คือไม่รวมอะไรนะ 28.5 คือจ่ายค่าเข้าอย่างเดียวนะ ยังไม่ได้แบบจะกินอะไรนะถ้าตีเป็นเงินไทยไวๆอ่ะก็ลองคูณ 9 จริงผมคูณ 10 ไปเลยแล้วกันเผื่ออัตราแลกเปลี่ยนนะ ก็คือประมาณ 280 บาทนะครับ แล้วก็ราเมงเนี่ยเขาก็คิดประมาณ 90 ก็ตีไปว่าชามละ 900 นะครับคัตสึชิคเก้น 850 บาท ตีไปประมาณอย่างนี้เลยนะ น้ำเปล่าขวดหนึ่ง80 บาทนะนี่คือราคาในตึกนี้นะต้องบอกก่อนว่านี่คือย่านธุรกิจนะครับ จริงๆแล้วอย่างที่เราไปกินล้อข้อเมื่อเช้าเนี่ยก็จริงๆไม่กี่บาทนะครับถูกๆประมาณแบบ20 30 แต่ก็ถือว่า 200 ก็ยังเยอะอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะนั่นแหละอันนี้ผมกำลังหาข้อมูลนะว่าแบบค่าครองชีพในระยะจริงๆแล้วเนี่ยมันแพงไหมคือในข้อมูลบอกว่าจริงๆแล้วแพงกว่ากรุงเทพนิดหน่อยนะครับเรื่องกินอยู่ค่าเดินทางพอๆกันโดยเฉลี่ยจะแพงกว่าไทยประมาณ 20-30% นะฮะแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมีความเหลื่อมล้ำสูงหมายถึงว่าในเรื่องราคาเช่นถ้าไปกินฟาสต์ฟู้ดแบบเมื่อเช้าที่เราไปเนี่ยมันจะประมาณชุดหนึ่ง14-20 รียาลก็คือแบบ 100-200 บาทอ่ะใช่ไหมเคบับชิ้นหนึ่งประมาณ 45-70 บาทอะไรเนี่ยน้ำเปล่าก็ 1-2 รียาลก็แบบไม่เกิน 20 บาทแต่ที่แพงเนี่ยครับคือกาแฟพวกคาเฟ่หรือว่าร้านอาหารในห้างหรูๆเนี่ยเขาบอกว่าให้เตรียมไว้เลยอย่างต่ำๆ100นะครับประมาณ100ต่อคนก็คือเอาง่ายๆครับมื้อละพันถ้ากินในห้างกินในห้างหรูหราในอาหารในห้างอาหารในร้านหรูก็คือจะแพงโดดขึ้นมาเลยนะครับคือราคามันจะแบบสวิงมากครับก็เมื่อเช้าเรากินแบบถูกให้ดูไปแล้วนะครับมื้อเที่ยงก็กินแบบแพงนะครับส่วนมื้อเย็นไม่กินนะฮะเพราะว่าไม่มีตังค์แล้วพูดเล่นโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับน่าจะต้องไปตรงที่ซื้อตั๋วแล้วก็เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ปู๊ดเดียวขึ้นไปชั้น77แล้วก็น่าจะไป99โอเคแล้วหาจุดที่ซื้อตั๋วขึ้นสกายบริดจ์ไม่เจอนะครับแต่สุดท้ายเจอแล้วนะฮะไม่มีป้ายไม่มี ไม่มีป้ายเลยทั้งนั้นโอ้แค่นี้เลยเหรอ ใช่เลยคือ โอ้โห คือเขาบอกหัวหลังมองเรา ใช่นี่ แล้วมันโดนเสาบัง โดนบังจริงด้วยมองบังมองแล้วก็บังอยู่ไปและแล้วนี่ก็คือชั้น99โอ้โหเห็นแล้วมึนหัวเลยอ่ะอุ้ยสูงจริงคนสูงมากนี่มันแบบเห็นทั้งเมืองเลยอ่ะถ้าอยากเห็นเมืองริยาดจากมุมสูงนะครับแล้วก็เห็นทั้งหมดทั้งเมืองเลยนะครับต้องมาตรงนี้ฮะตรงนี้คือโลเคชันที่เป็นไอคอนิกที่สุดของริยาดแล้วครับนี่คือ Kingdom Center อันนี้บอกเลยครับว่าเป็นตึกระฟ้านะครับที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ช่วงปี 2002 นะด้วยความสูง 302 เมตรนะซึ่งตอนที่สร้างเสร็จเนี่ยนะครับที่นี่เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในซาอุดิอาระเบียเลยนะจุดเด่นสำคัญครับคือรูปทรงของตึกฮะที่นี่มีดีไซน์ที่ออกแบบให้มีนี่ช่องโหว่เหมือนกับแบบที่เปิดขวดกลางเมืองใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้ออกแบบมาเป็นที่เปิดขวดนะฮะจริงๆแล้วเขาได้อินสปิเรชันนะครับมาจากใบหน้าของผู้หญิงนะครับที่คลุมผ้านะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าความสวยงามนี้นะครับแฝงไปด้วยความฉลาดทางสถาปัตยกรรมนะครับเพราะว่าช่องโหว่นี้ครับช่วยให้ลมไหลผ่านตึกได้ง่าย
ลดแรงต้านมหาศาลนะครับที่มากระทำต่อตัวตึกฮะจนได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้วนะฮะส่วนไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเลยครับนี่ฮะตรงนี้เขาเรียกว่า Sky Bridge นะครับเป็นสะพานลอยฟ้ายาว65 เมตรที่ตั้งอยู่บนยอดสูงสุดของตึกจากจุดนี้ครับเราจะสามารถมองเห็นวิวเมืองริยาดได้แบบพาโนรามานะฮะ360 องศานะครับและตึกนี้เนี่ยก็ยังตั้งอยู่บนถนน King Fahd นะครับซึ่งเป็นย่านธุรกิจแล้วก็ศูนย์กลางที่สำคัญที่สุดโดยถนนเส้นนี้ครับเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังเลยแหละที่เชื่อมโยงความเจริญทั้งหมดของกรุงริยาดเอาไว้ด้วยกันฮะจะบอกว่าวันนี้คุ้มค่าเหมือนกันนะในการขึ้นมาถึงราคาจะแรงนิดนึงนะครับแต่แบบมันเห็นทั้งเมืองจริงๆอ่ะแล้วมันมีตึกสูงอยู่แค่ถนนเส้นเนี้ยที่จะมีตึกสูงๆอ่ะนึกออกไหมแบบตรงที่เราอยู่เนี่ยแบบเป็นตึกสูงเนี่ยรอบๆเลยครับจะเป็นบ้านนะแล้วทั้งประเทศคุมโทนสีเดียวกันหมดสวยมากเป็นไงฮะมองไป แชร์ผ้า ทุกอย่างเป็น โทนเดียวกันหมดเลย สีน้ำตาลนี่สิคุมโทนคืออยู่ที่นี่ปีหนึ่งก็ได้ IG คุมโทนแน่นอนเพราะว่าถ่ายตรงไหนก็คือแบ็คกราวด์เหมือนกันหมดเนี่ยสวยจริงแล้วก็ทางเดินชอบมากเป็นเหมือนแบบสะพานแต่จริงคือใต้ลาโวนะเราอาจจะอ๋อตรงนี้กัน ใช่มันเหมือนไอ้ที่เปิดฝาขวดเขาบอกจริงๆอินสปิเรชันมาจากใบหน้าผู้หญิงใส่ผ้าคลุมก็คือหน้าโผล่มาแค่นั้นใช่แค่นั้นโอเคครับไปและที่นี่คือดิริยานะครับใช่แต่ว่าที่เรากระเดินไปมันจะเป็นโซนที่เป็น World Heritage ได้ยูเนสโกนะฮะคือที่เนี่ยเอาง่ายๆเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของราชวงศ์ซาอุซึ่งเป็นแบบตั้งแต่ยุคสมัยก่อนเลยตรงนี้มันจะเป็นโซนแบบร้านหรูๆแบบเป็นคาเฟ่เป็นบรันช์เป็นดินเนอร์และแล้วนะครับเราก็มาอยู่กันที่เมืองดิริยานะครับผมเมืองนี้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่เล่าไปนะครับว่านี่คือจุดกำเนิดของรัฐซาอุดิที่1นะฮะซึ่งจะเรียกว่าเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของซาอุก็คงไม่ผิดนะในอดีตนะฮะต้องบอกว่าเมืองนี้เนี่ยรุ่งเรืองมากๆนะครับเป็นทั้งศูนย์กลางอำนาจนะฮะแล้วก็จิตวิญญาณของผู้คนทั้งหลายเลยแหละแต่จุดเปลี่ยนสำคัญครับคือการรบกับจักรวรรดิออตโตมันฮะทุกคนรู้ไหมว่าก่อนที่เมืองจะแตกเนี่ยนะครับดิริยานะครับถูกปิดล้อมยาวนานกว่า6 เดือนเลยนะแล้วพอพ่ายแพ้นะครับกองทัพออตโตมันเนี่ยนะครับก็ได้สั่งให้ทำการถอนรากถอนโคนทุกอย่างนะฮะทั้งเผาทำลายวังบุกกำแพงเมืองและที่โหดร้ายที่สุดครับคือการขุดรากถอนโคนต้นอินทผลัมทั้งหมดนะฮะเพื่อไม่ให้ที่นี่ครับกลับมาเป็นศูนย์กลางอำนาจได้อีกแล้วฮะเมืองนี้ก็เลยถูกทิ้งร้างให้กลายเป็นซากดินเหนียวอยู่นานนับ100 ปีนั่นเองนะจนกระทั่งครับมีการสถาปนาราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียขึ้นมาใหม่ฮะผู้นำรุ่นหลังครับจึงเริ่มกลับมาฟื้นฟูแล้วก็รักษาบ้านเกิดของบรรพบุรุษเอาไว้นะซึ่งหัวใจสำคัญครับคือการรักษาสภาพครับโดยเฉพาะเขตที่ชื่อว่าอัตตูไรฟ์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกอีกแล้วครับท่านและตอนนี้ครับดิริยาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นแค่เมืองในอดีตอีกต่อไปครับเพราะว่ารัฐบาลครับทุ่มงบกว่า 63,200 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะเพื่อพัฒนาให้ที่นี่ครับกลายเป็นแลนด์มาร์คที่ยิ่งใหญ่ในฐานะเมืองแห่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศนั่นเองโอเคตั๋วที่นี่นะครับต้องควรกดมาล่วงหน้านะเพราะว่าคือก่อน 5 โมงเย็นเนี่ยเข้าฟรีแต่ต้องมีตั๋วคือในเว็บไปกดคือไม่เสียตังค์เลยแต่มันจะกดได้ประมาณแบบเหมือนประมาณ 5-6 วันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก่อนถึงวันที่เราจะไปอ่ะถ้าหมดแล้วก็คือหมดตั๋วมีโควต้านะครับแต่ถ้ามาหลัง 5 โมงเย็นมันจะประมาณคนละ 40-50 ประมาณเนี้ยแต่ว่าใช้เป็นเครดิตไปซื้อของในร้านอาหารได้ถ้ามาหลัง 5 โมงเย็นคือจริงๆเนี่ยมันเคยเป็นเมื่อก่อนมันร้างไปแล้วตอนโดนออตโตมันบุกก็โดนทิ้งร้างไปเลยใช่แล้วพอทิ้งร้างเสร็จปุ๊บรัฐบาลเนี่ยของซาอุเนี่ยเขาขุดขึ้นมาแล้วบูรณะใหม่หมดเลยทุ่มเงินมหาศาลมากแล้วก็ได้ยูเนสโกรวมถึงอันนี้ก็กำลังสร้างใหม่ถ้าก็น่าจะเป็นแบบกำลังดูแลอยู่อะไรเงี้ย
นี่ฮะก็คือมันใช้วิธีการสร้างคล้ายๆกับที่เราเคยไปเนี่ยมันจะมีแบบพวกดินโคลนผสมฟางผสมอะไรอย่างเงี้ยดินที่มันเหนียวมากแล้วมันก็แบบสร้างแบบอยู่ได้เป็นแบบเป็น100 ปีโหแล้วเขาทำสวนสวยมากสวยแบบสวยเลยสรุปคือเขาไม่ตรวจ QR code นะอาจจะเป็นเพราะว่าคือเขาบอกว่าจริงมันจำกัดแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้คนไม่เยอะมั้งสำหรับเขาก็เลยปล่อยเพราะเขามีนับจำนวนคนอยู่เหมือนกัน ใช่เมื่อกี้เขานับเป็นจริงๆเขานับเป็นโซนเลย ในนี้เขาไม่ให้ใช้กล้องใหญ่นะครับ ไม่ให้สะพายเลยด้วย ให้เก็บใส่ถุงก็เก็บใส่ถุงก็ได้ จริงๆคือแถวในเมืองพอมานั่งอ่านจริงๆก็คนพบว่าในเมืองเองเนี่ยก็ไม่ได้ให้ใช้กล้องใหญ่เพราะว่าเขามีการแยกเหมือนประมาณว่าแบบถ้านักท่องเที่ยวคือใช้กล้องมือถือกล้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นกล้องใหญ่ก็จะเหมือนกับนักข่าวเหมือนเป็นแบบคอมเมอร์เชียลแบบถ่ายโฆษณาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการไม่ให้คือต้องมีใบอนุญาตถึงจะถือได้ประมาณนี้อ๋อตรงนี้ก็เป็นมัสยิดนะครับเนี่ย The most as hub of the state โอ้แต่มันก็ถือว่าแบบแข็งแรงมากนะอยู่มาได้ขนาดเนี้ยโอ้เขาสร้างจนเป็นเหมือนเมืองใหม่เลยอ่ะโอ้อันนี้ไม่ให้เข้าครับก็เลยดูเหมือนแบบภาพวาดเลยอ่ะเหมือนซอยในภาพวาดโอ้มันเดินไปได้ไกลมากนะคือตอนนี้ทุกอย่างมีความมินิมอลหมดเลยนะว่าแบบมันแบบเรียบๆไม่ได้มีลวดลายอะไรแต่ว่าสวยนะมารวมๆแล้วตอนนี้ก็เป็นแสงเย็นพอดีฮะดูดิสวยตอนนี้เดินทะลุมาหลังสุดนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเห็นอะไรบ้างโอ้นี่เห็นซากเมืองที่ยังไม่ได้บูรณะฮะที่ยังเป็นแค่ซากๆอยู่เลยเห็นไหมมันจะเห็นข้างในนะว่ามีโคลนมีหินมีฟางมีดินอะไรผสมกันเต็มไปหมดเหมือนเขาบอกว่าตรงนี้เป็นอารมณ์ประมาณว่าเป็นปรินซ์มิชาริบินซาอุดบินอ่านถูกป่าววะเนี่ยโมฮัมเหม็ดพาเลสก็คือเป็น resident ของเขาอะที่อยู่แต่ปิดไว้มีเพลงเปิดเขาบอกว่ารูเล็กๆพวกนี้มันถูกคิดมาแล้วนะว่าเวลาอากาศผ่านมันจะเป็นลมเย็นไงมันเป็นเหมือนแอร์ธรรมชาติอะบอกว่าให้เหมือนแบบเวลาร่างกายเราแบบเราพ่นลมอย่างเงี้ยถือว่าถ้าอากาศพ่นลมปกติมันจะร้อนแต่ถ้าเราทำเป็นแบบปากเล็กลมมันจะเย็นเวลามันถึงมันโดนอัดอากาศมันจะแบบอุณหภูมิมันจะลดโอ้เขามีมิวเซียมข้างในด้วยนะครับอันนี้เป็น military museum เกี่ยวกับทหารนะฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วทุกคนจะเห็นป้ายทุกป้ายจะเขียนหมดเลยครับเป็นชื่อ Prince นะครับก็คือง่ายๆเป็นที่อยู่ของเหล่าเจ้าชายนะครับนี่ข้างในโอ้ปืนก็คือปืนยาวคือยาวแบบยาวอ่ะ ยาวยังกับหอกปืนสมัยก่อนเท่นะแบบโหแต่นี้หักเท่านี้นี่อันนี้คือกันพาวเดอร์นะครับนี่พวกดินปืนนี่ดีกว่านี่ซาอุดิสวอร์ดนะครับมันเป็นแบบมันจะต้องมีโค้งๆนะแบบตรงปลายอะโค้งส่วนนี้เป็นอาราเบียนสองโอ้ยสวยมากอันนี้สวยเลยอะคือลำโพงเนี้ยเจ๋งมากเราจะไม่ได้ยินเสียงเลยถ้าเราไม่ไปยืนใต้ลำโพงคือต้องไปยืนข้างใต้อะเสียงมันจะเหมือนอยู่กระซิบอยู่ข้างหูอะมันออกแบบมาดีมากเลยเห็นปะได้ยินแบบแต่ถ้าออกปุ๊บ
ไม่ได้ยินแหละโคตรเจ๋งอะโอ้ยเข้ามาเจอเป็นแบบรูปแกะสลักโบราณอะไม่ใช่แกะสลักเลยเขาเรียกว่าอะไรนะสลักกำแพงอะภาพเขียนเขาทำดีมากนะให้เข้าฟรีอีกแล้วเรื่องเกี่ยวกับ horse นะครับเกี่ยวกับม้านี่อะไรอ่ะน้ำฟรีเหรอจริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ยดีเกินดีอันนี้เหรอมันก็คงฟรีแหละงงมากมีน้ำไว้บริการนักท่องเที่ยวของใหม่ได้เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเขาหยิบกันนะก็แปลว่าฟรี ไม่ระวังแบบไม่ตอนนี้ก็บอก แต่เขาบอกว่าเป็นสุ่มว่ามีขวดหนึ่งมียาพิษ เฮ้ยน่าเกลียดมันเสียสมดุลเขาทำเป็นสามเหลี่ยมสวยงามอะไรเนี่ยไปหยิบไอ้ตรงไอ้หมูไปหยิบให้มันแหว่งอ่ะเขาเรียงไว้สวยๆคนพวกนี้ครับนอกจากไม่ต้องจ่ายค่าเข้าแล้วยังมากินน้ำเขาฟรีอีกนี่ครับนี่สมแล้วเราเป็นประชาชนที่นี่เราได้รัฐบาลดูแลเราอร่อยครับผมไปเขาละหมาดกี่โมงนะเหมือนเขาเริ่มมีคนมาจองที่นั่งละหมาดแล้วมีที่นั่งละหมาดกลางแจ้งนะครับนี่ครับเขาจะมีช่องเห็นไหมฮะสามเหลี่ยมอันนี้ก็คือเป็นเหมือนแอร์ธรรมชาติผมมาหาข้อมูลใช่ไหมครับว่าทำไมต้องเป็นสามเหลี่ยมคือไอ้รูเนี้ยมันคือแอร์ธรรมชาติเขาบอกว่าความร้อนเนี่ยมันจะขึ้นที่สูงใช่ไหมฮะเขาก็เลยเจาะไอ้รูเนี้ยไปสูงเพื่อให้ความร้อนระบายออกแล้วเหลือความเย็นใช่ไหมแต่ที่ผมสงสัยคือทำไมต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมอันนี้คือสิ่งที่สงสัยอ่ะพอหาข้อมูลจริงโหคนพบว่าแบบคนสมัยก่อนนี่คือแบบเก่งมากนะฮะเขาบอกว่ามันไม่ต้องใช้ไม้คานเพราะว่าถ้าเราเจาะเป็นสี่เหลี่ยมแบบหน้าต่างอ่ะเหมือนบ้านเรามันจะต้องมีคานมารับ4ด้านนึกออกปะข้างบนด้วยเพราะไม่งั้นมันก็ถล่มลงมานึกออกไหมแต่สามเหลี่ยมครับมันจะไม่ถล่มมันจะมีการรับน้ำหนักของมันด้วยรูปร่างของมันเองก็คือแบบน้ำหนักมันจะลงมาที่2ข้างโดยธรรมชาติมันไม่ต้องเปลืองไม้ฮะนี่เหตุผลที่เขาทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับโอ้นี่เขาให้ดูนะครับhistory before restoration ก็คือก่อนที่เขาจะมาบูรณะแล้วก็หลังจากบูรณะแล้วก็คือมีกำแพงปิดแต่ว่าข้างในก็ยังคงปล่อยธรรมชาติอยู่นะแล้วก็กลับมาถึงลานกว้างข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งฮะตอนเย็นพอดีโอเคเราจะลองเข้าไปข้างในในนี้ก็มีเหมือนเล่าเป็นยุคต่างๆนะว่าแต่ละช่วงของซาอุดิอาระเบียมีการทำอะไรบ้างอยู่ในห้องนี้โอ้ดูไทม์ไลน์ได้ด้วยนี่ทันสมัยปะล่ะนี่ตั้งแต่ช่วงยุคเดินข้ามน้ำข้ามทะเลทราย400นี่แล้วก็เราสามารถเปิดดูนี่ฮะยุคปีนต้นมะพร้าวเริ่มสร้างนู่นสร้างนี่ต้นอินทผลัมปะเนี่ยไม่ใช่ต้นมะพร้าวหรือไม่ก็ต้นตาลอะไรสักอย่างจัดการค้าครับ1818มันดูได้หมดเลยครับไทม์ไลน์ต่างๆนี่ครับแล้วก็หลังจากเวลาเนี้ยตอนนี้กำลังจะใน5 โมงแล้วคือหลัง5 โมงนะครับคนจะเข้ามาที่เนี่ยจะต้องซื้อบัตรเท่านั้นแล้วนะครับซึ่งการซื้อบัตรเนี่ยจะสามารถเอาเงินที่ซื้อครับไปใช้ในร้านอาหารข้างหลังได้ก็คงเหมือนกับเป็นการสนับสนุนแหละคนที่มาเช่าที่พวกร้านอยู่ว่าเหมือนก็มาดูแล้วก็ต้องเอาตังค์ไปใช้นึกออกไหมนั่นแหละแต่เดี๋ยววันนี้ครับเราจะลองไปร้านหนึ่งดูซึ่งผมคิดว่าหลายคนน่าอยากรู้ตอนเช้าเนี่ยเราไปกินอาหารท้องถิ่นใช่ไหมตอนกลางวันเรากินอาหารในห้างสุดหรูไปแล้วนะครับตอนเย็นมาดูดีกว่าครับว่าอาหารไทยเป็นยังไงมันมีอาหารไทยอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นร้านอาหารไทยแบบดูดีเลยไปลองไปดูดีกว่าและนอกจากเขตประวัติศาสตร์นะครับที่เป็นมรดกโลกแล้วเนี่ยนะครับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของดิริยาที่ห้ามพลาดนะฮะนี่คือ
บูไจรีเทเรสนะครับตรงนี้ต้องบอกว่านิยามนะฮะว่าเป็น dining hub นะครับกลางเมืองเก่านะเขารวบรวมนะครับร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ชั้นนำเอาไว้เยอะมากมีตั้งแต่อาหารซาอุดิอาระเบียนะครับรสชาติแบบดั้งเดิมไปจนถึงอาหารนานาชาติระดับมิชลินนะครับและแน่นอนนะครับว่าอาหารไทยก็มีนะครับแล้วบรรยากาศคือแบบโอ้โหแบบดีมากนะครับอากาศหนาวด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับเขาสร้างที่นี่นะครับทุกอย่างขึ้นมาด้วยสถาปัตยกรรมแบบนัชดีนะครับซึ่งเป็นสไตล์ดั้งเดิมของที่นี่วัสดุหลักที่ใช้นะครับคืออิฐดินเหนียวครับแล้วก็ปูนปลาสเตอร์สีธรรมชาติแล้วก็จงใจนะครับให้พื้นผิวเนี่ยมันเป็นความแบบขรุขระดูมีมิตินะและให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังเดินอยู่ในเมืองโบราณจริงๆนะและถึงแม้ภายนอกนะครับจะดูเรียบง่ายเหมือนบ้านดินในอดีตนะครับแต่ภายในครับทุกคนโอ้โหดีไซน์มาให้มีความเป็นแบบโมเดิร์นลักชัวรี่มากๆซึ่งมีความผสมผสานระหว่างความเก่าและความใหม่ฮะและที่สำคัญครับราคาแรงทุกร้านฮะเราจะเดินไปร้านชื่ออะไรนะลองชิมเป็นร้านอาหารไทยไปดูกันว่าอาหารไทยที่นี่เป็นยังไงเพราะเผื่อบางคนบอกว่าโอ้กินยากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผมอะแบบมันมีอาหารอย่างอื่นให้กินไหมอะไรอย่างงี้ก็ไปดูกันว่าอร่อยหรือเปล่าเจอของน่าสนใจฮะม้าหมุนซาอุม้ามีโอดมี ใช่ แพะ นี่ มีอะไรนกอะไร ตัวอะไรออริกเหรอ ใช่ นี่ ม้าหมุนเหยี่ยวทะเลทรายอูฐนะฮะมันจะไม่เหมือนภาพจำของเราครับที่เป็นแบบม้าอะไรอย่างเงี้ยนะจริงที่ไทยก็น่าทำนะเป็นช้างเป็นไอโบเป็นม้านิมมังกรเป็นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแบบรวมๆกันอ่ะเราก็มีสัตว์ของเราอยู่อ่ะเนี่ยนี่ถึงร้านแล้วครับนี่ฮะลองชิมมาลองหน่อยถึงเวลาแล้วข้าวต้มยำกุ้งมันจะมีแบบว่าต้มยำกุ้ง115 ริยาลใช่ก็ตีเป็นเงินไทยเอาแบบเป๊ะๆเลยนะ960 บาท960 บาทก็คือทุกเมนูเนี่ยประมาณเนี่ยจานละเกือบพันนะครับเราก็เลยสั่งไป4อย่างแล้วก็ข้าวเปล่าจานละ10 ริยาลแล้วก็10 ริยาลก็100นึงจริงก็90 กว่าบาทข้าวหอมมะลิ90 กว่าบาทน้ำเปล่านะครับ still water ก็เขาน่าจะเอาราดมาให้ดูทรงนะก็350 บาทนะครับใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิเอาเป็นว่าในเนี้ยราคาแรงแต่ว่าอันนี้มาชิมให้ดูนะว่ามันมีหลากหลายมีอาหารไทยให้กินตอนนี้เขาเริ่มละหมาดแล้วขอลองชิมดูว่ารสชาติประมาณไหนถูกไหมโอเคนะทอดเป็นไก่ทอดที่มีรสชาติเครื่องเทศนิดนึงถูกไหมโอเคขาดเผ็ดอันนี้มีเปรี้ยวดูดอย่างเส้นแต่ว่าถือว่าโอเคมีแค่ไก่ทอดเท่านั้นที่แต่ว่าเล็กน้อยนะไม่ได้แบบเยอะยังไงกลับมาแถวโรงแรมแล้วนะครับแล้วตอนนี้ตึกKingdom Center ครับเปิดไปไซเบอร์พังเฮ้ยอันนี้ก็เป็นมินิมาร์ทของเขานะครับชื่อมีดเปิด24 ชั่วโมงนะครับก็จริงๆน้ำเปล่าก็ราคาปกตินะประมาณ 1.5 ก็คือ10 กว่าบาทประมาณ10 บาทก็ไม่ได้แพงนะเมื่อกี้เข้าไปดูผ้านะครับแบบชุดแบบคนที่เนี่ย
ชุดคลุมแบบมินิมอลหน่อยแบบไม่ได้อยากได้ให้มันดู traditional มาก เป็นไงฮะ เรียบๆ1,100 อ๋อ1,100ก็ไม่แพงนี่1,000 กว่าบาท เรียล ฮะ เรียล หรือยังก็10,000 กว่าบาทเนี่ย ก็10,000 กว่าบาท คนนี้นี่รวยจังวะ ก็เลยออก นะฮะนี่พูดรวยปุ๊บนี่เชื่อพอเช่ โอเค เดี๋ยวกลับโรงแรมแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะออกไปนอกเมือง ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นโซนธรรมชาตินี่แหละ จะไปทะเลทรายนะครับทะเลทรายแดงแล้วก็ไปเขาเรียกว่าเป็น the edge of the world นะครับสุดขอบโลกฮะนี่คือชื่อเรียกนะ ก็จริงๆต้องเหมาทัวร์ไปเนาะปกติก็จะแยกไป 2 ที่แต่ว่าเราเลือกรวมกันไปรอบเดียวเลยนะฮะก็เจอตอนเช้าทุกคนไปขึ้นก่อนไป Good morning ครับทุกคนทุกท่านเมื่อไปไหนฮะ ไปคีอูไป The Edge of the World แล้วก็ไป Red Sand Dune อะไรอะ ไม่มีคิว นี่ เอาละเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ เราจะไปเรสแซนดูนะครับ แล้วก็ไปอะไรนะ The Edge of the World นะครับจริงๆปกติบางคนเขารูทเนี่ยเขาไปแยกกันออกกันบ่ายๆคนที่นี่คือเขาไม่ค่อยออกเช้ากันนะฮะแต่ว่าเราทำรวมกันได้เพราะว่าเราแบบเราก็บอกเขาเลยว่าแบบเราขอเอารวมกันก็คือจองไป2 บุ๊กิ้งแล้วให้ทำเป็นโปรแกรมเช้านะฮะผมไม่แน่ใจว่าคันไหนน่าจะคันนี้ปะโอเคอะไรนะhiking Riyadh right okay nice to meet you what's your name อับดุลลาโอเคอับดุลลานะฮะเป็นไกด์นะฮะที่จะพาเรา Hello China, Thailand Thailand. Thailand Do you know Thailand โอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่าเขาบอกว่าในซาอุผู้ชายนั่งหน้า แต่ว่าไม่เป็นไรนั่งหน้าพอดีเย็นติดต้องถ่ายวิดีโอก็เลยนั่งหน้ามันถ่ายง่ายกว่าแค่นั้นเองนะฮะโอเค ใครที่อยากลองเที่ยวตะวันออกกลางนะครับแต่ยังไม่รู้ว่ามันจะเริ่มต้นจากเมืองไหนดีนะผมแนะนำนะครับซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นอีกหนึ่งประเทศที่อยากแนะนำมากครับเพราะว่ามาเที่ยวที่เดียวนะครับได้สัมผัสครบเลยครับทั้งประวัติศาสตร์ความล้ำสมัยแล้วก็เสน่ห์ของทะเลทรายในทริปเดียวนะรอบนี้ครับเราได้เที่ยวทั้งเมืองริยาดนะครับเมืองหลวงสุดล้ำของประเทศและยังนั่งรถออกไปนอกเมืองด้วย เพื่อไปดูความอลังการของธรรมชาติกลางทะเลทรายแบบใกล้ชิดเลยฮะตอนนี้เราเข้ามาทะเลทรายเขาขับพุ่งเข้ามาอูฐ เขารู้ว่าเราจะลงตรงนี้แล้วเราขับถ่ายอูด ไปนะให้ถ่ายอูฐหรือเปล่าอูฐเด็กเฮ้ย ให้ชิดธรรมชาติให้ชิดมาก เลยวัวเหยมนุษย์ Same mama. เฮ้ยอูฐด โอ้โหให้ชิดธรรมชาติมาก ำอูฐธรรมชาติปะเนี่ยหรือปล่อยหรือยังไงไม่มีคนเลี้ยงเฮ้ยอูฐดำน้องอูฐดำสีดำอยู่ตัวเดียวเลยทำไมโอ้เรียกได้ด้วย Ayah. ขยะ Whoop. อ๋อมีรหัสเปลี่ยนไปเรื่อย Whoop. เอาตัวนู้นมาแทน Whoop. โอ้ย No เอ problem. อ No problem. เอาช็อกโกแลตต้องกินหรอจริงได้เหรอ So they can eat chocolate เฮ้ยมันกินได้ด้วยเหรอ มันกินด้วย โอ้นี่ใกล้ที่สุดเท่าที่ชีวิตจะมีมาเขากินช็อกโกแลตอันใหญ่หน้าตามันน่ารักอะพูดทีเนี้ยเนาะจับได้ไหมล่ะจุ๊บอย่าอย่าอยู่ ที่สุดบายบาย
มาริยาทมีให้เที่ยวแต่เมืองหรือเปล่าต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ครับเพราะว่าที่นี่ครับมีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับอยู่ใกล้ๆกับเมืองเลยนะนั่งรถไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับแน่นอนนะครับว่ากิจกรรมที่เราต้องมาทำครับก็คือการแอดเวนเจอร์กลางทะเลทรายฮะที่แรกครับเราจะไปกันที่ Red Sand Dune นะครับหรือว่าเนินทรายสีแดงคือตรงจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับนิยมมากนะที่เราเห็นเป็นทรายสีแดงแบบนี้ครับความลับก็คือแร่เหล็กจำนวนมหาศาลฮะที่ทำปฏิกิริยากับอากาศจนกลายเป็นสนิมเคลือบเม็ดทรายจนเป็นสีแบบนี้ฮะนอกจากมาถ่ายรูปแล้วเนี่ยนะครับเรายังสามารถมาเดินเล่นนะครับมาเล่นแซนด์บอร์ดได้อีกด้วยนะขี่อูฐก็ได้ครับแล้วก็ยังมีการมาปิกนิกกลางทะเลทรายอีกด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งจุดนะครับที่ควรมาฮะอากาศเย็นเจี๊ยบนะครับทุกคน เบรกแรงมากสปอร์ตแล้วมาแล้ว ปิดดีกว่า อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเอาแล้วโอ้ ไม่เบาแล้วพี่เขาเซ็งมากไม่เบาแล้วเกือบแล้วหมา ใช่หมาเลยทรายหน้าตา مراحب السلام عليكم صباح الخير كيف حالك طيب شو اخبارك พี่มองห الله น้า يهنيك بس بيشوفون بس انا والله عند ابوك الله อุ้ยเลี้ยงแกะด้วย มีไก่ด้วย หมาทะเลทรายฮะเหมือนอันนี้มันเป็นแคมป์กลางทะเลทรายนะฮะแล้วเขาก็พาเรามาดูแกะให้แกะมันตกใจมีวิธีเรียกตัวเลยใช่ภาษาเรียกสัตว์เขาเยอะจังวะหรือวแคมป์นี้คืออยู่กลางทะเลทรายเลยครับรอบๆไม่มีอะไรเลยมีเต็นท์2 อันนะแล้วก็เลี้ยงแกะเลี้ยงไก่เขาพาเรามาดูแกะแกะอันนี้แบบหูยาวมากมันไม่เคยเห็นน่ะไปแพะไม่ใช่แกะเอาเงอคุณรู้ว่ามีมนุษย์มาตกกระจายกันดิแบะตกใจวันนี้มันเป็นแพะที่หูเป็นแผ่นหูเหมือนดัมโบ้อะมันบินได้อะมันไม่เคยเห็นเลยอะไม่เคยได้ยินมาก่อนเฮ้ยเจ๋งว่ะ اللي صح تكون اخذ منه زين فيها ديكتات وفيها امور فيها ما في مشكله يلا جو thank you ก็เป็นแคมป์กลางทะเลทรายนะโอเคแวะอีกแคมป์หนึ่งนะฮะตอนนี้กลางทะเลทรายและนี่คือการมาทะเลทรายครั้งแรกของเขา เย้นะครับ หนาวกว่าที่คิดนะคะทุกคน เพราะมันเป็น ลมมันแรง บางยัง เป็น อยู่ในฤดูหนาวครับ ถ้ามาเที่ยวทะเลทรายช่วงร้อน อือหือ ก็จะร้อนมาก อือหือ
ถ้ามาเที่ยวหนาวก็จะหนาวนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นจุดเหมือนน่าจะเป็นจุดที่เขาพามาแหละเพราะมันมีพวกสกีพวกอูฐพวกจุดนั่งพักนะ อุดนั่งรอ เวลาเดินทรายก็จะเหนื่อยนิดนึงมันจะเหมือนเหยียบไม่ค่อยไปอะและนี่ฮะห้องน้ำที่เขาบอก very good นะครับ หามีห้องน้ำไหม พี่มา experience ก่อนเดี๋ยวห้องน้ำ very good เขาบอกว่า very good นะออกมาในลุคใหม่นะ มันปิวเก็บ นี่ฮะนี่อะไรครับ อะไรอ่ะ นี่บน ตาเหมือน watermelon จิ๋วจิ๋ว จริงมันคืออะไรนะ เป็นแบบแรงเหรอ น่าจะตักแตงหนึ่งคือที่เนี่ยเหมือนจะเป็นจุดพักนะฮะแล้วก็เขามีเครื่องปั่นไฟมีเต็นท์นะครับมีโซลาร์เซลล์มีไฟให้ความสว่างนะครับแล้วก็ล้อมรั้วสั้นๆง่ายๆนะฮะอยู่กลางทะเลทรายเอ๊ะมีสนามนี้ด้วยวอลเลย์บอลดูสิมีอูฐ1 ตัวนะครับเฝ้ารอเราอยู่และแน่นอนนะว่าเขาคือคนเดียวที่ไม่เคยขี่อูฐมาก่อนในชีวิตก็นั่นแหละฮะก่อนแน่น Good. No จับ problem. แน่นๆนะเกาะแน่น Yes. ๆจับแน่น ๆแน่นๆนะตอนมันลุกอะ ๆโอ้โหสวย โอเค โอเค โอ้ยตะคริวจะกินตะแคงเก่งเกินอ่ะ เคยมันดูขี้เกียจอะมันขี้เกียจลงThank you เอาละนี่โอ้ยเลยบายบาย ไปเฮียไปเร็วด้วย ลาก่อนเอาไปแล้ว กลางทะเลทรายจะต้องปล่อยลมยางให้มันแบบโอเค อ๋อ เล่นอันนี้เหรอ ฉันสินะ
จุ๊บเร็วต้องจุ๊บแหละกลับมาแล้วยังปลอดภัยนะสนุกดีครับหวาดเสียวฮะแล้วก็ต้องเกาะดีๆนะครับแต่ว่าต้องปิดปากนะไม่งั้นทรายเข้าปากเพราะว่าเราจะร้องเนี่ยจังหวะเนี้ยทรายจะเข้าปากเราเลยต้องปิดเอาผ้ามาปิดปากไว้ แล้วมันเร็วไหม ไม่เร็วมาก จริงเหรอมันดูเร็วอยู่นะ มีแค่จังหวะตรงเมื่อกี้ลองหน่อยไหมฮะเฮ้ยไอ้หนูไม่เอาเลยไม่หวาดเสียวนั่นแหละครับแล้วเอาลายต่อไปกิจกรรมเอ็กซ์ตรีมนะครับต่อไปเป็นการถ่ายรูปสวยๆนี่คือเรามาถ่ายทะเลทรายนะเขาพรีเซนต์หญ้าครับว่าเนี่ยมีหญ้าขึ้นตรงนี้นะอุ้ยปูไฟดูดนะครับแบบ ความภาคภูมิใจของเขามีหญ้าขึ้นแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิลสันเขาพาเรากลับมาที่เต็นท์นะฮะแล้วก็บอกว่าพักผ่อนกันตามสบู่เดี๋ยวเขาจะพาไปจุดอื่นต่อนี่เต็นท์เขาโอ้คนอุ่นกายสบายใจโอเคแล้วนี่ใน
เรียกว่าอะไรกระ เต็ โจ นท์ มเต็นท์ เต็นท์ซาอุเดี๋ยวเขาน่าจะทำข้าวมั้งดูทรงแล้ว เขาบอกว่าระหว่างรอครับ ให้เราฝึกวิชาการโจมตีไปก่อน เนี่ยนะ เกือบแล้วแกเกือบตาย ถ้าลมไม่พัดแกตายไปแล้ว เออ นี่ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ไอ้นักวอลเลย์ทีมชาติกันแล้ว หรอ ไม่เป็นนะ ไม่เป็น จริงด้วย ลูกมันไม่มีลมเลย เซตก่อนเซตนี่ทูมาทูไง2-2นี่อยู่ตรงนั้นเซตอย่างงี้เซตท้ายเขาไม่ไม่เอาแล้วคุณไม่เล่น แต่ก็อร่อยดีเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปนะครับเมื่อกี้ก็เป็นการพักจิบชาหวานมาก ก็ใส่น้ำตาลเยอะนะแล้วก็กินแครกเกอร์ก็เดี๋ยวไปที่ต่อไปนี่เป็นภูเขานะมันก็ต้องเติมลมเพราะเมื่อกี้ปล่อยลมไปตอนขับรถนะมาเติมลมก่อนโอเค Can we take some photo here just 5 minutes okay ตรงนี้แบ็กกราวด์มันสวยนะครับหวานเจี๊ยบเป็นลม โอเคตอนนี้เข้ามาในเมืองครับแวะมากินข้าวกันร้านชื่อว่าอะไรวะเนี่ยอ่านว่าออกที่นั่งกินเขาเป็นยังไงต้องใช้มือหรือเปล่า This roast chicken. Jarish. This rice with the milk. Jarish. Yes. ทำไปเล่นไป อ
กำ انا وقفت الحين اتغدى بس مطعم غدا ان شاء الله กินเลยอร่อยจริงไหมจะจับ ได้ มืออากาศที่สุด อิ่มเรียบร้อยฮะ อร่อยดีนะ แบบมันฟีลคล้ายๆข้าวหมกนะครับ แต่ว่าก็จะมีรสชาติที่แตกต่างนิดนึง แล้วก็ไก่อร่อยดี ข้าวก็กินง่ายไงกินง่ายกว่าที่คิดเยอะนะครับ โอเค เราจะไปที่ต่อไปนะที่เขาเคลียร์ตังค์แล้ว ตอนนี้ขับมาแล้วก็ถนนเป็น เป็นแบบเมื่อกี้มันคือ end of roadway แล้วที่เป็นป้าย เป็น ไม่ แบบ เป็นถนน ออฟโรดนิดนึงสั้นๆ เพราะนั้นรถที่เข้ามาครับมันจะต้องเป็นรถที่ ลุยได้ นิดนึง SUV ปกติเขาก็จะจ้างคนพามาแหละเคยตอนแรกมีความคิดว่าจะเช่ารถขับมาเองนะครับ แต่อาจไม่มั่นใจหมายถึงว่ากลัวมันไม่มีสัญญาแล้วมันแบบเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้ ก็เลยคิดว่าจ้างเป็นขับอย่างนี้น่าจะเซฟกว่าในที่เราไม่มีความรู้นะตอนนี้ข้างๆก็จะเป็นแบบเทือกเขาสวยงามยาวเลย ถึงแล้วนะครับ นี่คือ the edge of the world นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเขาเรียกว่าเหมือนตรงนี้เป็นจุดสุดขอบโลกอ่ะ เหรอ ไม่เป็นความหมาย เพราะว่ามันมองไปแล้วมันเป็นแบบเป็นเส้นขอบฟ้านะฮะก็คือเวลาซื้อทัวร์มาครับมันจะมีแบบไฮกิ้งคือเดินมาที่นี่แล้วไฮขึ้นไปนิดเดียว แค่นั้นเพื่อไปดูสุดขอบโลกไปดูกัน ไปต่ออีกที่หนึ่งครับนี่บอกเลยครับว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดแล้วนะครับถ้าใครมาริยาดนะครับต้องมาจุดนี้นะครับแล้วผมก็แนะนำนะว่าคุณควรจะเหมารถมานะครับเพราะว่าเส้นทางในการขับมามันค่อนข้างออฟโรดนิดนึงนะฮะที่นี่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการนะครับว่ายับบันฟิรอยนะครับแต่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อ Edge of the World นะครับหรือว่าสุดขอบโลกฮะมีลักษณะเป็นขอบหน้าผาสูงกว่า300 เมตรนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาทูไวนะครับจากบนนี้นะครับเราจะมองเห็นผืนทะเลทรายแบบไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าอันนี้เราไม่ได้ขับรถมากันเองนะครับและผมก็ไม่แนะนำให้คุณขับรถมาตรงนี้เองด้วยนะเรามากับทัวร์นะครับที่มีชื่อว่า Riyadh Hiking นะครับและโดยปกติเนี่ยเราจะต้องซื้อ2กิจกรรมนี้แยกกันใช่ไหมแต่ด้วยความที่ว่าเรามีเวลาจำกัดนะครับก็เลยติดต่อทางทัวร์ไปโดยตรงนะครับในเว็บไซต์ของเขานะว่าขอรวบ2กิจกรรมนี้ไว้ในวันเดียวกันเลยได้ไหมซึ่งเขาก็โอเคนะครับส่วนเราโอเคอยู่แล้วครับเพราะว่าอาจจะนั่งรถนานหน่อยครับแต่ถือว่าตอนเช้าได้ไปทะเลทรายแดงนะครับแล้วก็ตอนเย็นไปที่สุดขอบโลกกันนั่นเองฮะรวมทั้งหมดนะครับ4คน2กิจกรรมนะครับราคาอยู่ที่ 2,600 รียัลนะครับหรือประมาณ 22,000 บาทนั่นเองครับโอ้ยโอ้ยิ่งใหญ่มากเหมือนเขาจะต้องขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับว่า What happened เกิดอะไรขึ้นไปที่สุดขอบโลกข้างบนครับขวาก่อนแล้วค่อยไปซ้ายก็ได้โอเคจะถึงขอบแล้วนะฮะโอ้ตามองย้อนลงไปแล้วแบบสวยมากอะดูดิ
就走这个，就刚上来这个地方。你租 ว้าโอ้ตกไปตายเท่านั้นอืมโอ้โห อุ้ยสวยมาก วิวแล้วตะโกนพร้อมกันว่า วิลสันขึ้นลูกแรกเสร็จแล้วนะฮะ เดินไปต่ออีกฝั่งหนึ่ง หาหลายๆวิว เราจะเดินเข้าไปลูกนู้นแล้วก็ถ่ายย้อนกลับมาลูกแรกให้เรายืนเมื่อกี้นะฮะ เพราะว่าดูจากรูปเรฟเฟอเรนซ์แล้วน่าจะเป็นอย่างนั้น ไม่เห็นแล้วได้แล้วโอเคเราต้องลงแล้ว ไม่พูดจริง เอาเขานัด5:30ไง กว่าเราจะลงไปถึงก็5:30พอดีทำอะไรนะ ได้ช็อต เอาขอฟุตหนึ่งโอเคลองล่างนะทำอะไรอ่ะ เรียบร้อยครับ สวยงามไหมฮะใช่ท้องฟ้าสวยมาก นี่ที่ทุกคนเห็นตอนนี้ฮะแบบสวยอะบรรยากาศดีมากโชคดีมากเลยวันนี้ มาแล้วแบบทุกอย่างเป็นใจเห็นปะนั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน น่ารัก ใช่ก็คือนั่งดูตรงนี้เลย นั่งหน้ารถแล้วก็กินข้าว เขาก็จะเตรียมเป็นอาหารเอาไว้ให้ฮะแต่เราไม่ได้ซื้อนะครับ เราอ้ายคนจน จึงต้อง หม ท ด น แล้ว ตอนแรกก็เห็นเขาละหมาดกันก็ไม่คิดในใจว่าคนไกด์เราไม่ไปละหมาดด้วยกับเขาเหรออ๋อเดินไปแล้วฮะเห็นเขาละหมาดกันปุ๊บหยิบเสือเดินไปเลย ด้วยความว่องไวนี่ไปฮะเข้าพวกนะครับถึงเวลาพอดีถึงแล้วนะครับ นั่นเลยอ่ะ โอเคลาอับดุลลาก่อน Thank you Abdullah Thank you nice to meet you Nice to meet you. Welcome. Bye bye good night Bye. และในวันต่อมานะครับวันที่ 4 ของทริปแล้วเราจะเดินทางไปที่สนามบินเพื่อบินกันไปที่ดูไบกันซึ่งไฟล์นี้ครับเราบินประมาณ 10 โมงนะครับถึงดูไบประมาณช่วงเที่ยงๆหลังจากนั้นครับเราจะทำการเช่ารถนะครับแล้วก็ออกไปเที่ยวกันเลยตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ดูไบนะครับเมืองที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นศูนย์กลางของมหาเศรษฐีระดับโลกฮะทำให้หลายคนครับมีภาพจำว่าเมืองนี้มีความทันสมัยมั่งคั่งยิ่งใหญ่สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ดูไบนะครับประเทศ UAE หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คือดูไบไม่ได้เป็นชื่อประเทศนะครับเป็นชื่อรัฐหนึ่งนะครับใน UAE นะฮะก็วันนี้หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าดูไบเนี่ยเขาแบบหลายๆคนบอกว่ามันเป็นเมืองที่แบบรวยมากนะเดี๋ยววันนี้จะพามาพิสูจน์ดูกันว่าดูไบนี่เขารวยขนาดไหนนะครับก็ตอนนี้กำลังเช่ารถอยู่ที่สนามบินเดี๋ยวเราไปขึ้นรถแล้วไปดูที่แรกกันแล้วทำไมดูไบถึงได้รวยขนาดนี้ใช่ไหมคือข้อแรกเลยนะครับดูไบเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่ดังระดับโลกจนหลายคนเผลอเข้าใจผิดครับว่ามันเป็นประเทศฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับดูไบไม่ใช่ประเทศนะครับทุกคนแต่นี่คือ1ใน7รัฐของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับหรือว่า UAE นั่นเองนะและถึงแม้จะดูรุ่งเรืองมากนะครับแต่ดูไบเนี่ยก็ไม่ใช่เมืองหลวงด้วยนะเพราะว่าเมืองหลวงจริงๆแล้วเนี่ยครับคืออาบูดาบีครับหรือที่หลายคนอาจจะคุ้นตาจากในหนัง Fast and Furious นั่นเองนะ
ความน่าทึ่งต่อมาครับแม้ดูไบครับจะเป็นเมืองที่มีประชากรเยอะที่สุดในประเทศแต่เชื่อไหมครับว่ามีคนท้องถิ่นอยู่จริงๆแค่ 10% เท่านั้นนะส่วนอีก 90% ครับเป็นชาวต่างชาติที่หลั่งไหลเข้ามาทำงานแล้วก็ลงทุนทำให้ที่นี่ครับกลายเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูงที่สุดแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะแล้วทุกคนยังสงสัยไหมครับว่าก่อนจะรวยมหาศาลขนาดนี้เนี่ยฮะดูไบเคยเป็นอะไรมาก่อนคำตอบนะครับที่นี่เคยเป็นแค่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆเท่านั้นเองนะคือคนในสมัยก่อนครับใช้ชีวิตอยู่กับการหาปลาฟาร์มหอยมุกและการค้าขายทางเรือจนกระทั่งครับจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 1966 ครับมีการค้นพบน้ำมันขึ้นมาครับแต่ทุกคนก็อาจจะคิดใช่ไหมครับดูไบรวยขึ้นเพราะน้ำมัน 100% แน่เลยครับคำตอบคือไม่ใช่ฮะน้ำมันเนี่ยนะครับเป็นเพียงเงินทุนก้อนแรกครับที่ผู้นำดูไบนะครับเอาไปต่อยอดเป็นรายได้ทางอื่นฮะจนปัจจุบันนี้ครับรายได้จากน้ำมันเหลือไม่ถึง 1% แล้วนะครับแต่รายได้มหาศาลตอนนี้มาจากการท่องเที่ยวอสังหาริมทรัพย์และการลงทุนครับโดยเขาใช้กลยุทธ์ที่ว่าถ้าสร้างต้องสร้างใหญ่ที่สุดและแพงที่สุดเพื่อเป็นแม่เหล็กดึงดูดสายตาทั้งโลกฮะจนนำมาสู่เม็ดเงินที่เข้ามานั่นเองนะนั่นเลยนำมาสู่ความจริงข้อสุดท้ายครับคือดูไบเป็นเมืองแห่งสถิติโลกครับอะไรที่คนอื่นว่าใหญ่แล้วดูไบจะทำให้ใหญ่กว่าเสมอตั้งแต่ตึกที่สูงที่สุดเกาะเทียมที่ใหญ่ที่สุดไปจนถึงห้างที่มีคนเดินเยอะที่สุดในโลกครับเป็นไงครับนี่เราแค่เล่าให้ทุกคนฟังก็สัมผัสได้ถึงความอลังการแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเจอดูไบกันแบบเต็มๆไปดูกันว่าความรวยแบบจินตนาการไม่ถึงเนี่ยมันเป็นยังไงโอเคครับเข้ามาแล้วครับที่แรกครับเราจะไปดูเกาะเดอะปาล์มกันเดอะปาล์มเนี่ยเป็นเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ข้างบนมีทั้งโรงแรมมีที่อยู่อาศัยแบบแพงมากครับเศรษฐีเขาอยู่กันที่จะมาจอดรถในห้างนะครับซึ่งเป็นที่จอดธรรมดานะแต่ทุกคนดูฮะนี่คือรถผมนะครับนี่คือที่จอดธรรมดาที่จอดธรรมดาจอดเบลเล่นะครับไม่ได้ไปจอดซุปเปอร์คาร์เดินถัดมาดูรถแต่ละคันโอ้โหอันนี้คือที่จอดธรรมดาจอดเบี้ยวเด้อและนี่คือสมาชิกดูไบครั้งแรกของพวกเขาเย็นจิตจุ๊บแจงและพี่บีเอิญราคา โอเคฮะเดี๋ยวเราเข้าไปในห้างกันเราจองไว้รอบ 3 โมง บ่าย 3ซึ่งเราสามารถซื้อก่อนได้นะครับสำหรับการขึ้นไปดูข้างบนมันจะมี2เลเวลปกติที่คนซื้อเนี่ยมันจะมีกระจกนิดนึงแล้วก็เห็นเกาะเดอะปาล์มแต่ว่าเราเลือกซื้ออันที่แบบขึ้นไปอีกไม่มีกระจกอันนี้เข้ามาในห้างแล้วนะฮะคุณเคยบอกว่าคุณอยากมาดูไบเพราะอะไรครับ เวอร์ดิ อยากมาเห็น อยากมาเห็นคอมเวอร์ วันนี้ แค่ไหน เรามาดู มีดูไบเอ็กซ์โปด้วยปะที่มา ใช่แต่เดี๋ยววันนี้จะมาดูความเขาเรียกว่าความรวยของดูไปกันว่ามันเวอร์ขนาดไหนแต่ละอย่างนะนี้กี่โมงครับบ่าย 2:13 นาที โอเคเรากินข้าวระหว่างรอขึ้นรอบบ่าย 3คือจริงๆถ้าซื้อบ่าย 3เนี่ยก็คงประมาณว่าตั้งแต่บ่าย 3 ถึง 4 โมงขึ้นตอนไหนก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าเราขึ้นหลัง 4 โมงรู้สึกว่าจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะใช่ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นราคาแบบแพงกว่าเพราะวิวตอนเย็นมันสวยกว่าใช่ครับมันจะเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกอันนี้เรามาดูว่าเราจะกินอะไรกันดีนี่ฮะไปดูค่าครองชีพกันคือจริงๆตอนนี้เราอยู่บนส่วนเกาะที่สร้างขึ้นนะถ้าดูในเนี่ยเปิดก็แมปนะฮะตอนนี้นะเราอยู่ตรงปลายเขาเรียกว่าเป็นแถวรากของต้นปาล์มรากหรือโคนต้นโคนต้นปาล์มนะครับตอนนี้เราอยู่บนต้นปาล์มแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนตึกครับเพื่อดูยอดต้นปาล์มกันตื่นเต้นบางคนเขาอยากดูวิวเขาทำไงรู้ป่ะมันจะมีเล่นซิปไลน์ลงจากตึกแล้วเห็นแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์แล้วก็อีกอันหนึ่งคือกระโดดร่มเห็นดูเดอะปาล์มแล้วก็กระโดดร่มแต่เราเลือกกระโดดร่มจะถ่ายให้นะไก่กรอบเผ็ดพริกคำล่ำลือเหมือนกินที่ออริจินอลอันนี้เราต้องใส่อันไหนอ่ะอันนี้ใส่ผสมกันของกันอันไหนกับอันไหนซอยซอสกับวานิก้าทำไมต้องมาตกกันเพราะว่าอันนี้จะเค็มอันนั้นจะเปรี้ยวข้างในไม่ร้อนโอ้ร้อนมันไม่ร้อนเข้าหัวไม่ร้อนเป็นน้ำข้างในอันนี้กุ้งกระเบื้องเนี่ยจริงๆที่ไทยก็มีครับที่นี่ไม่กินสิค่ะอยากกินก็ไปลองกินได้ครับโอเคเดินมาตามป้ายเลยนะครับมีป้ายบอกแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปเรื่อยๆก็น่าจะเป็นทางขึ้นพอดีจริงๆเขาแนะนำให้ขึ้นตอนเย็นประมาณ 4-5 โมงแต่ว่าช่วงนั้นราคามันจะแพงขึ้นนะครับแล้วคนก็จะเยอะด้วยเพราะอย่างเราคือเราไม่ได้เน้นตรงนี้สวยครับเราเน้นอยากให้ทุกคนเห็นความเจ๋งของแบบคนที่เนี่ยที่ดูไบเขาสร้างแบบ
จากเกาะเปล่าๆจากทะเลเอาทรายมาถมจะเป็นเกาะแล้วไม่ใช่เกาะธรรมดาเป็นเกาะลูกต้นปาล์มนี่เราจะขึ้นไปบนนี้ตื่นสูงมากทุกคนเคยคิดไหมครับว่าวันหนึ่งเนี่ยมนุษย์จะสร้างเกาะขึ้นมาเองและไม่ใช่แค่เกาะธรรมดานะครับแต่เป็นการสร้างเกาะทั้งเกาะขึ้นมาเป็นรูปต้นปาล์มครับถ้าคนยังจินตนาการความยิ่งใหญ่ดูไบไม่ออกครับจะพาไปดูที่นี่ครับนี่เป็นสุดยอดทางวิศวกรรมของโลกเลยนะเพราะเชื่อไหมครับว่าเกาะยักษ์ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ครับมนุษย์สร้างขึ้นมาเองทั้งหมดครับและนี่คือปาล์มจูเมราเกาะรูปต้นปาล์มที่เกิดจากการถมทะเลฮะโดยใช้ทรายแล้วก็หินจำนวนมหาศาลนะครับมาวางทับถมกันจนแข็งแรงพอที่จะสร้างเมืองทั้งเมืองขึ้นมาได้ครับและที่ล้ำสุดๆเลยเนี่ยนะครับคือเขาใช้ดาวเทียม GPS นะครับมาช่วยในการกำหนดตำแหน่งฮะเพื่อให้ได้มีรูปทรงเป็นต้นปาล์มที่แม่นยำเป๊ะขนาดนี้โดยใช้เวลาสร้างเพียง6-7 ปีเท่านั้นนะตัวเกาะเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆด้วยกันส่วนแรกครับคือลำต้นครับเป็นถนนสายหลักที่เชื่อมต่อกับชายฝั่ง2ครับคือใบปาล์มทั้ง16กิ่งเป็นย่านวิลล่าหรูนะครับที่ทุกหลังเนี่ยครับจะมีหน้าหาดส่วนตัวเป็นของตัวเองและ3ครับคือวงแหวนล้อมรอบครับความยาวกว่า11กิโลเมตรทำหน้าที่เป็นเขื่อนกันคลื่นครับเพื่อป้องกันเกาะด้านในฮะและถ้าอยากเห็นภาพบนเกาะแบบเต็มตาที่สุดนะครับนี่ฮะต้องมาที่นี่ครับ The View at the Palm ครับนี่เป็นจุดชมวิวบนชั้น52ของ The Palm Tower ที่ความสูง240 เมตรคือจากตรงนี้นะครับเราจะเห็นความอลังการของเกาะเดอะปาล์มได้แบบ360องศาเลยนะและยังมองเห็นนะครับเบิร์ชอัลอาหรับครับโรงแรมหรูรูปทรงเรือใบครับที่เป็นไอคอนของเมืองนี้ด้วยนะฟาแท็กจะมีข้อมือนะไม่เหมือนคนอื่นมีถ่ายรูปเป็นกรุ๊ปนี่ถ่ายรูปกับนี่ถ่ายรูปกระจาดไปแล้วฮะได้ว้าวอะควาเรียมอุ้ยสวยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปโอ้นี่เป็น LED แบบเวอร์มากถ้าเราซื้อตั๋วปกติก็ไปทางนี้นะครับ VIP ไปทางนี้ฮัลโหลโอเคเฮ้ยโอ้ยนี่พื้นคือจอหมดเลยเฮ้ยโอ้โหมือ The break wall stretches 5.3 kilometers east to west and 5 kilometers เขา north ทำกำแพ to งรอง south. เป็นกำแพงกันคลื่น The internal palm shape stretches 3.9 kilometers east to west and 4 kilometers north to south. The break wall runs 11 kilometers and protects the inner elements of the man-made island. เอาหินมาถมอันนี้เอาไว้กันคลื่นเพราะว่าไม่งั้นทรายมันจะเปลี่ยนรูปร่าง Inside water depth is 20 meters, while outside of the Great Wall, the water depth is 30 meters. ต้องมีคนไปเหยียบไปด้วย Stepping on the steps, you can see the way how Palmyra was being ต้อง stepped. มีคนไปเหยียบ Next one, please. ทุกคนต้องมีส่วนร่วมนี่ต้องไปช่วยกันเหยียบเขาคุยกันสร้างเฮ้ย 7 million tons of rock was used as the foundations. Visit the Palm each year. The Palm is home to 27 hotels, including the stunning Atlantis The Palm. โหดมากเห็นไหมครับทุกคนนี่คือมนุษย์ฝีมือมนุษย์ล้วนๆนี่ฮะมี exhibition นะครับให้เราดูได้ก่อนไปไม่ได้มีเล่านะครับว่าปีเนี่ย997เนี่ยเริ่มมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาใช้ดาวเทียมนะครับเพื่อสำรวจแผนที่แล้วก็ว่าจะสร้างตรงไหนนี่แล้วก็เอาหินนะมาจากภูเขานะครับเอาหินยกมาเสร็จปุ๊บคือเขาสร้างไอ้กำแพงหินล้อมเกาะก่อนนะเพื่อกันน้ำมากระแทกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาค่อยนี่ครับเริ่มต้นเอาทรายนะครับมาถมซึ่งทรายก็ขุดมาจากในทะเลนะดูดมานี่คือวิลล่าที่ขายอยู่บนเกาะนะครับเขามีให้ดูว่าหินก้อนหนึ่งที่เขาเอามาทำเป็นกำแพงกั้นน้ำเนี่ยประมาณเนี้ยนี่สกายไดฟ์ถ้าใครอยากดูมุมสูงนะครับแบบไม่ต้องขึ้นมาบนตึกแบบเรานี่ครับไปลองดู
แบบนี้ก็ได้ ลิฟต์ไพรเวทนะไม่มีคนอื่น คนอื่นเขาขึ้นหมดแล้ว ใช่ โอ้ย เราอยู่ในน้ำแล้ว เฮ้ยอุ้ยเฮ้ย มันขึ้นจริง ขึ้นจริง โอ้ข้างบนมีร้านอะไรไม่รู้ โอ้โห มันช่างจ้าซะเหลือมันช่างจ้าซะเหลือเกิน อันนี้คือชั้นเท่าไหร่นะ55ป่ะ อ๋อ52เหรออันนี้ครับเราจะเห็นเป็นเนี่ยครับ เห็นเดอะปาล์มเป็น มันจะมีกระจกกั้นเห็นป่ะ มีกระจกกั้นอยู่ จะสแกนอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนขึ้นเพื่อการคนโกงตั๋วนะครับ อันนี้คือจ่ายเงินเพิ่มเพื่อขึ้นมาบนนี้นะเลเวลสูงสุดคือ54นะครับอันนี้จะ53เอโดแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิลสันโอ้โหเวอร์จัดเราดูบ้านตัวอย่างกันไหมนี่เห็นไหมครับทุกคนที่อยู่แต่ละก้านเนี่ยก็จะเป็นแบบพวกบ้านนะวิลล่าแต่ละหลังนะ แบบนี้เรียกริมหาด ริมหาดสุด หาดแบบ ๆปรับส่วนตัวโอเคราคาเริ่มต้นนะครับ entry level นะเป็นบ้านขนาดวิลล่าขนาดกลางหรือบ้านที่ต้องมารีโนเวทเองอะไรเงี้ย150 ถึง 250 ล้านบาทเริ่มต้นแบบบ้าน 4-5 ห้องนอนมีชายหาดส่วนตัวแต่ไม่หรูหราก็ทีนี้ไม่หรูหรา ระดับหรูหราคือ signature villa นะครับอยู่บนกิ่งนี่บ้านหรูหราอยู่บนกิ่งของต้นปาล์ม ตรงกลางหาด กิ่งก็คือ นี่เลยอ๋อ ขยาวไปน่าจะแบบแถวๆตรงกลาง550 ถึง 800 ล้านบาท5-7 ห้องนอนตกแต่งครบพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวและหาดส่วนตัวนะฮะ Ultra Luxury คือคฤหาสน์นะกลุ่มบ้านสั่งทำพิเศษราคา 1,000 ล้านบาทไปจนถึง 3,000 ล้านบาทพื้นที่ใช้สอยระดับ 1,000 ตารางเมตรขึ้นไปวัสดุนำเข้าทั้งหลังบางหลังพุ่งไป 4,000 ล้านบาทก็มีแต่ถ้าคุณเงินน้อยนะครับเงินไม่เยอะมากคุณยังสามารถไปอยู่อพาร์ตเมนต์หรือคอนโดได้ในเดอะปาร์คซึ่งราคานะครับ20 ถึง 40 ล้านบาทนะครับแต่ถ้าคุณอยากอยู่เพนท์เฮาส์นะครับ500 ล้านบาทครับเขาบอกว่าถ้าจะซื้อบ้านหลังวิลล่าบนเกาะนี้คุณมีงบในใจอย่างน้อย160 ล้านบาทนะครับผมเราดูหลังไหนเนี่ย เราย้ายออฟฟิศมาอยู่ที่นี่แล้วตรงฝั่งนู้นคุณก็จะได้เห็นโรงแรมThe Atlantis นะครับมี The Atlantis Royal The Atlantis The Palm นะครับ2อันเวอร์ทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็ตามนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าตัวเองยากจน คือเคยรู้สึกยากจนตอนเด็กๆแหละแล้วโตมารู้สึกว่าเรื่องหาเงินได้เฮ้ยเราก็มีตังค์เหมือนกันนะครับแต่พอมาที่นั้นแหละเรารู้สึกจนอีกครั้งนึงคือมันรวยจนเวอร์ไปเลยลงมาข้างล่างคนเริ่มเยอะแล้วตอนนี้เต็มเลยเดี๋ยวนี่ฮะโหชั้นล่างคือถ้าใครเพิ่มเงินไหวแนะนำให้เพิ่มไปดีกว่าเพราะว่าอยู่ข้างบนมันแบบคนน้อยกว่าเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างแบบว่าชิวๆและนี่แหละครับคือเรียกว่าเกาะนะครับที่มนุษย์สร้างขึ้นครับแต่จริงๆแล้วในดูไบไม่ได้มีแค่เกาะเดอะปาล์มนี้เท่านั้นนะครับยังมีเกาะอื่นอีกแต่จะเป็นเกาะอะไรบ้างครับทุกคนไปรู้จักครับเกาะที่มนุษย์สร้างเองไปแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าดูไบนะครับไม่ได้มีแค่เดอะปาล์มนะครับที่เป็นเกาะเทียมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับยังมีอีกหลายเกาะเลยนะครับตลอดแนวชายฝั่งครับมีหลายเกาะเลยที่ถมขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นจูเมราเบย์นะครับเป็นเกาะรูปม้าน้ำนะครับนี่บลูวอเตอร์นะครับแหล่งรวมไลฟ์สไตล์สุดทันสมัยหรือว่าเพร์ลจูเมรานะครับเกาะที่พักอาศัยระดับหรูนะครับและยังมีโปรเจกต์ใหญ่ที่กำลังตามมาอีกครับอย่างปาล์มเจเบิลอาลีนะครับที่ใหญ่กว่าเดิมถึง2 เท่าฮะรวมไปถึงเดอะเวิลด์ไอแลนด์นะครับที่ถมทะเลให้เป็นรูปแผน
ที่โลกครับทุกคนโอ้โหเรามาดูกันนะครับว่าในอนาคตนะครับถ้าโปรเจกต์เหล่านี้เสร็จสมบูรณ์ครับดูไบจะเปลี่ยนโฉมหน้าของแผนที่โลกไปได้ไกลขนาดไหนนี่ฮะวิสัยทัศน์ We do not wait for things to happen better we make them happen เฮ้ยเป็นไงคือเขาบอกว่าเราไม่รอนะครับว่าได้สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นแต่เราสร้างมันให้เกิดขึ้นเลยนี่วิสัยทัศน์ของผู้นำนะครับตอนแรกกำลังงงอยู่ว่าเข้ามามันไม่มีเก็บค่าจอดรถก็เลยเพิ่งไปเซิร์ชข้อมูลว่าจอดฟรีฮะทุกคนตึกอย่างใหญ่ห้างอย่างดีไม่เก็บค่าที่จอดรถครับจอดฟรีหมดเลยนั่นแหละครับโอเคไปข้างหน้าเรานะครับคือ Atlantis The Palm ผมเคยมานอนแล้วคือบางสำนักเขาก็เคลมว่านี่มันคือโรงแรม7 ดาวนะครับของโลกใบนี้แล้วคือเขามีอควาเรียมอยู่ในโรงแรมเลยไปนอนมาแบบเวอร์มากแล้วก็มีสวนน้ำที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสวนน้ำที่ใหญ่สุดในโลกนะครับอยู่ข้างในอยู่ติดแบบริมน้ำเลยแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าตึกในตำนานนะฮะแต่จริงมันมีอันใหม่เป็น Atlantis The Royal นะครับซึ่งอันนั้นอาจจะแพงกว่าเราจะขับผ่านทุกอันนะฮะไปดูใกล้ๆกันตอนเย็นมีคนมาเดินริมน้ำเต็มเลยนะแบบมาถ่ายรูปกับตึกนะจริงๆมันมีนั่งรถนะครับนั่งเรือดิออกไปข้างนอกแล้วก็ถ่ายย้อนกลับมาเห็นแบบนี้ด้วยนะเผื่อใครสนใจก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับผ่านไปแล้วนะครับ1โรงแรมนะครับและโรงแรมต่อไปผมบอกเลยฮะนี่มีห้องราคาคืนละ3 ล้านกว่าบาทต่อคืนนะครับAtlantis The Royal นะครับโหแบบเวอร์วังมากโหดูทุกคนเขาสร้างโรงแรมแบบดีไซน์แบบล้ำเกินเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ซ้อนกันเต็มไปหมดนี่ทุกคนเห็นเนี่ยข้างนอกเนี่ยถ้าเคยได้เข้าไปข้างในจะบอกเลยว่าแบบเวอร์มากจริงๆผมเคยเข้าไปแค่ของเดอะปาล์มนะครับแต่ว่า The Atlantis นี้ยังไม่เคยเข้านะเพราะตอนสมัยก่อนผมมานู่นเป็น10 ปีแล้วยังไม่มีนะครับที่นี่ยังสร้างไม่เสร็จโอเคตอนนี้เรามาอยู่แถวมารีนาเบย์นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดเรือยอชต์นะครับของเหล่าเศรษฐีต่างๆมากมายค่าที่จอดรถนะครับอันนี้คือผมมาจอดรถเนาะเป็นที่จอดสาธารณะของเขานะครับค่าที่จอดนะฮะชั่วโมงละ10นะครับดู10เนี่ย AED เนี่ยตีเป็นเงินไทยประมาณ90 บาทครับทุกคนชั่วโมงละ90 บาทผมมาลองเลยครับพระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีสวยมากเคยเห็นลานจอดรถซุปเปอร์คาร์กันใช่ไหมครับแต่ที่นี่คือลานจอดรถซุปเปอร์คาร์ทางทะเลฮะและที่นี่ครับคือสถานที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าล้ำที่สุดแห่งหนึ่งในดูไบครับนี่คือดูไบมารีนานั่นเองนะเชื่อไหมครับว่าเดิมทีบริเวณนี้ครับคือทะเลทรายว่างเปล่าเลยนะแต่ด้วยวิสัยทัศน์นะครับที่อยากจะเนรมิตเมืองริมน้ำขึ้นมาโดยได้แรงบันดาลใจมาจากย่านคอนคอร์ดแปซิฟิกเพลสนะครับในเมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาครับเขาเลยไปใช้วิธีการขุดทรายลึกเข้าไปในแผ่นดินกว่า3 กิโลเมตรและปล่อยให้น้ำทะเลครับไหลเข้ามาครับกลายเป็นคลองขนาดใหญ่จนที่นี่กลายเป็นย่านมารีนาที่มนุษย์สร้างขึ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกแล้วครับคือปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับย่านนี้กลายเป็นแหล่งรวมตึกรับฟ้ามากมายนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มตึกที่มีความสูงเกิน300 เมตรซึ่งตั้งเรียงติดกันครับหนาแน่นที่สุดจนได้รับฉายาว่า tallest block in the world และหนึ่งในนั้นคือ Princess Tower ครับตึกที่เคยครองสถิติที่พักอาศัยที่สูงที่สุดในโลกก็ตั้งตระหง่านอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันโอ้ยแล้วมีเรือชื่ออะไรรู้ไหม Mr. and Mrs. Smith เหมือนชื่อในหนังอ่ะเขาใช้คำว่าที่นี่คือเป็นลานจอดซุปเปอร์คาร์ทางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคใช่นี่ไงนี่คือเรือยอชต์ทั้งหมดใช่เหมือนเขาไม่ให้ใช้พวกซูมด้วยนะแบบว่ากล้องที่มันมีเลนส์ใหญ่ๆซูมเพราะว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้มันเป็นมี privacy ของแบบเจ้าของเรือคือมีแต่เศรษฐีอะเอาง่ายๆเขาก็เลยมีฟีลแบบเป็นแบบกฎ security ของเขานะครับแล้วเรือทุกลำมีชื่อของตัวเองชอบลำเมื่อกี้มากชื่อว่า I don't know นะครับแล้วเป็นสีดำทองแบบเรือแล้วมีอีกลำหนึ่งชื่อว่าแอนนาสีดำทองเหมือนกัน
มีนา นี่มีนาคนไทยเจ้าของมันเนี่ยสวยมากตอนเย็นเนี่ยทุกคนถ่ายไปนั่นคือตึกที่กำลังสร้างอยู่นะแล้วเสียงเขาดูคึกคักมากเลยอะเปิดไฟสวยงามอะ เหมือนสร้าง3ตึกขึ้นพร้อมกันนี่น่าจะเป็นฟิลแบบ3ตึกเชื่อมกันหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็สร้างมาบังมาริออทข้างหลังนะ หรอข้างหลังเห็นเบย์อยู่ดีดอนชั้นล่างๆกูโดนบังแล้วนี่ที่ดินไม่ติดไงโอเคเราจะจ่ายที่จอดรถใช่ไหมฮะก็คือตอนเข้ามาได้เลยนะมันมีแค่กล้องดูแล้วมันจะมีป้ายให้สแกนพอสแกนมาเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะเราสามารถที่จะเนี่ยใส่ป้ายทะเบียนรถแล้วมันจะเขียนเลยว่าเข้ามาตอนกี่โมงก็คือมันเป็นระบบไอ้นี่เลยนะฮะคือถ้าเราไม่ไปจ่ายก็น่าจะแบบติดแบ็คลิสต์อะไรสักอย่างเนี่ยกดเพย์ปุ๊บนะฮะจ่ายทั้งหมดราคา AED 10นะครับก็เปย์นาวไปนี่จ่ายไปเลยแล้วจะไปแถวนู้นเพราะว่าตอนนี้ไฟเริ่มเปิดแล้วเราจะไปตรงมารีนาวอล์กนะครับไปหาที่จอดตรงนั้นดีกว่าขับรถย้ายมาจอดตรงมารีนาวอล์กนะครับคือเราจะมาเดินเล่นแล้วดูไฟตรงเนี้ยค่าที่จอดรถตรงนี้นะฮะเมื่อกี้เจอไป10ใช่ไหมครับตกละชั่วโมงละ90ที่นี่ครับชั่วโมงละ100ชั่วโมงละ15นะครับก็ตีว่าประมาณ130ถึง140 บาทโอ้ my god มาแล้วนะครับนี่ดูไบมารีน่าเข้ามาปุ๊บเจออะไรรู้ไหมเด็กเต็มหมด 1 ล้านคนเด็ก เด็กมาอยู่ที่นี่กันหมดแล้วนะฮะทั้งดูไบนะผมงงไปหมดเลยตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบถนนคนเดินเล่นแล้วมันก็ได้เห็นตึกเห็นไฟรอบๆเขาก็จะมาเดินกันรอบนี้ก็จะมีเนี่ยอพาร์ตเมนต์มีคอนโดนะฮะอยู่เต็มไปหมดเลยเห็นปะแล้วแบบสวยๆทั้งนั้นอะแล้วทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องอากาศร้อนนะฮะเพราะว่าเรามาเดือนมกราคมซึ่งเย็นเลยเย็นนะครับคือดูไบถ้ามาเที่ยวให้มาเที่ยวหน้าหนาวนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบร้อนว่าตอนร้อนมันร้อนแบบแสบผิวมากนะครับแต่ดูไบเขาก็พยายามที่จะแก้เพนพอยต์เขามีห้างซึ่งมีหิมะอยู่ข้างในคล้ายดีมเวอร์แต่ว่าแบบหิมะเยอะมากเป็นแบบมีสไลเดอร์หิมะเล่นกีฬาทางหน้าหนาวได้อะแล้วคิดดูว่าเขาต้องใช้ไฟต้องใช้อะไรเยอะแค่ไหนในการที่จะทำให้เล่นหิมะได้ตลอดเวลามันถูกเนรมิตขึ้นมาโดยฝีมือมนุษย์ทั้งหมดนะครับนี่คือร่วยนะครับ ร่วยจริงนะร่วยจังหู้นี่ข้างหน้าเราก็ยังเป็นที่จอดไหนเฮ้ยเรือทรงไทยเหรอ ไม่รู้มาดูไทยๆ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนธง UAE ใช่เนี่ยแล้วตรงก็คือก็เรือวิ่งโอ้โหสวยมากสวยงามก็แถวนี้ก็มีร้านอาหารนะฮะแล้วก็มีร้านโปรดผมด้วย KFC นั่นเองโอเคครับมานั่งร้านชื่อว่า Ramoloso นะฮะเป็นอาหารอิตาเลียนนะอยู่ริมน้ำนะครับเมื่อกี้แต่มิกซ์นิดนึงนะมีแบบใช่มีอาหารอาหรับผสมด้วยแต่ว่าราคาโดยเฉลี่ยถ้าจานธรรมดาแบบพวกพาสต้าประมาณ70ถึง90 AED ตีเป็นเงินไทยก็ 700-800 บาทต่อจานนะครับเมื่อกี้แล้วช่วงเนี้ยผมไม่ค่อยกินแป้งก็เลยอยากกินโปรตีนอย่างเดียวครับก็เลยสั่งเป็นสเต็กนะครับสเต็กก็180ใช่185 1,800แต่ไม่เป็นไรครับเพราะเราจ่ายด้วยเรทที่ดีที่สุด สั่งเป็นเทนเดอร์รอยนะครับจะดูจากลักษณะก็อร่อยร้านนี้รีวิวดีนะประมาณเป็นพันนะรีวิวเป็นพันแต่ว่าอยากได้ 4.7 ใน Google นะราคาเป็นพันไม่ใช่ฮะจำนวนคนเนี่ยนี่ราคาถึงราคาจะแรงถ้าใครนั่งกินตรงนี้ดูวิวนะครับเนี่ยมารีนาวอล์กเห็นตึกเห็นเรือแล่นไปแล่นมาสวยงามก็มานั่งกินได้บรรยากาศดี
รียบร้อยนะครับเมื่อกี้เช็คบินมาเท่าไหร่ฮะ 603 603นะครับตีเป็นเงินไทยประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับสำหรับมื้อนี้นะคือราคาถือว่าแรงแต่ว่ายังดีที่เราได้เรทที่ดีนะครับก็เลยสามารถช่วยซับเรื่องนี้ไปได้นะแต่ว่าก็อย่าอันนี้ให้เห็นค่าครองชีพว่าแบบมันราคาประมาณเนี่ยนะฮะคนละหัวละพันนะฮะอันนี้กินในย่านที่เป็นแบบหรูหรานิดนึงนะแต่ไม่รู้ว่าในย่านโลคอลจริงๆก็น่าจะถูกกว่านี้แหละอันนี้ก็ให้ดูก่อนนะโอเคถึงโรงแรมแล้วฮะเรานอนโนโวเทลนะครับโนโวเทลสวีทอเวนิวมอลอยู่ข้างๆห้างนะเช็คอินก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพาไปดูความรวยของดูไบกันนะครับว่าที่อื่นเป็นยังไงไปดูตั้งแต่จุดกำเนิดเลยฮะไปคุณไนท์อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพร้อมเพลงแฟชั่นจากชั้นใต้ดินนะ วันนี้เราจะไปดูความรวยความเวอร์อลังการนะครับของดูไบกันครับเราจะเริ่มที่อนาคตเพราะว่าเราจะไป Museum of Future กันฮะเป็นที่แรกครับซึ่งอันนี้บอกก่อนว่าต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะมันหมดเร็วมากนะครับโอเคทุกคนงั้นไปดูกันถึงแล้วนะครับค่าที่จอดรถนะครับ20ต่อชั่วโมงผมไม่เชื่อแต่หาข้าวกินที่นี่เลยแล้วกันจบๆเพราะว่าที่นี่มีร้านอาหารอยู่เลยมีปลาบินอยู่ข้างบนตอนแรกนึกว่าห้อยไม่ห้อยนะฮะมันบินของมันเองกาแฟก็เป็นหุ่นยนต์เหรอก็คือสแกนสั่งนะฮะนี่ทักทายไฮใช่เขาเตะไฮก็คือเราจะกินเราต้องสแกนจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวเขาจะทำให้เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาสั่งทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงครับถ้าเราสามารถไปเห็นอนาคตได้ที่นี่ครับจะพาเราเดินทางไปยังจุดนั้นและนี่คือ Museum of the Future ที่นี่นะครับดีไซน์ภายนอกบอกเลยว่าอันนี้ล้ำมากนะครับอาคารเนี่ยเป็นรูปทรงวงแหวนที่เหมือนกับดวงตาและตัววงแหวนนะครับสื่อถึงมนุษยชาตินะฮะส่วนช่องว่างตรงกลางนั้นคือไฮไลท์ครับเพราะว่าสื่อถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเป็นพื้นที่ว่างครับที่รอให้เรานะครับไปค้นพบสิ่งใหม่ๆนะและถ้าลองสังเกตนะครับลายเส้นบนตัวตึกดีๆเนี่ยนะนั่นคือบทกวีของผู้นำดูไบนะครับซึ่งตอนกลางคืนจะมีการเปิดแสง LED ส่องสว่างออกมาจากตัวอักษรครับบอกเลยว่าสวยงามมากครับส่วนด้านในเนี่ยนะครับลืมภาพพิพิธภัณฑ์แบบเดิมๆไปได้เลยนะครับเพราะว่าที่นี่เขาจะพาเราวาร์ปไปดูความเป็นไปได้ในปี 2071 กันหรือว่าเป็นปีที่ครบรอบ100 ปีการก่อตั้งประเทศนี้นั่นเองฮะเราจะไปจำลองการเดินทางด้วยกระสวยอวกาศนะครับขึ้นไปยังสถานีอวกาศที่สูงจากโลกถึง600 กิโลเมตรเพื่อดูว่าในอนาคตนะครับมนุษย์จะดึงพลังงานจากดวงจันทร์มาใช้ได้ยังไงหรือจะไปท่องโลกจำลองระบบนิเวศในป่าอเมซอนนะครับและจุดที่ห้ามพลาดเลยครับคือห้อง DNA Library ครับที่รวบรวมสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตนับพันไว้ในขวดแก้วเรืองแสงบอกเลยครับว่าตรงนี้ครับสวยล้ำมากนี่คือโลกอนาคตชัดๆนะใครที่อยากเห็นว่าโลกอีก50 ปีข้างหน้าหน้าตาเป็นยังไงมาดูที่นี่ครับใช้ได้เลย วิกาแฟดีนะไม่เกะกะโอ้เลย ฝีมือน้องใช้ได้เลย ก็อ่อนหน่อย ก็เดี๋ยวเรารอนะเราจองมารอบ 11 โมงครับจริงๆเกือบไม่ได้เข้าแล้วเพราะว่าดูตามแอปรับจองมันเต็มหมดเลยแต่เข้าเว็บของนี่โดยตรงเหลือรอบ 11 โมงเท่านั้นซึ่งเหลือ5 ที่สุดท้ายด้วยเราก็เลยได้มานะครับโอเคไปครับเราต้องซื้อล่วงหน้าเลยได้เป็น QR code นะครับแล้วก็ไปแลก wristband นะครับจะบอกว่าที่เนี่ยเขาเรียกพอดีคือเราเลือกรอบ 11 โมงก็จริงนะฮะแต่ว่าก็ยังเข้าไม่ได้ต้องมาต่อคิวก่อนเพราะว่าแบบมันต้องค่อยๆปล่อยคนเข้ามันไม่ได้เข้าเลยทีเดียวก็เลยแบบว่าต้องรอนะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเขาเรียกว่าอะไรไม่อยากเสียเวลาต้องเข้าเร็วนิดนึงนะครับเปิดประตูแล้วครับจะเป็นรอบๆป่ะโอเคไปเข้ามาแล้วฮะอันนี้ก็จะได้เห็นอนาคตนะครับของดูไบนะ
นี่เขาอะไรบ้างก็ไม่รู้ยังไม่รู้เลยฮะ Going once, going twice, sold to nobody. Okay, let's move all the way inside. Filling in all the space. Welcome everyone. Welcome on board the Falcon Space Shuttle all the way to the end. อยู่ในยานเหรอมีให้จับก็จับ Let's move a little bit more inside and โอ้ย fill ตอน the นี้ gaps จำลอง in the เหมือนเราอยู่ใน center. สเปซป่ะเนี่ยข้างบนเพดานมันมี One step ahead. หลังคาเป็นไปแล้วไปแล้วนี่บนหลังคาเฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยยานผมเหรอยานจะบินแล้วเฮ้ยบินแล้วบินแล้วบินขึ้นมาแล้ววันนี้โลกอนาคตเหรอเนี่ยมีตึกอะไรก็ไม่รู้อะไปล่วงเหรอเฮ้ยอ๋อนี่ออกสู่นอกวงโคจรออกสู่แบบชั้นบรรยากาศไร้แรงโน้มถ่วงแล้ว เฮ้ยเราว้ามาแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยโผล่มาเป็นที่ใหม่แล้วทุกคน Chapter 1 เหมือนมันให้เราขึ้นมาบนสถานีอวกาศ600 กิโลจากพื้นโลกคือตอนนี้เราไม่ได้อยู่บนโลกเราอยู่ในอวกาศโอ้ my god Shortly, I will need our orientation explaining about Ulfa's health and เชื่อผมเมายา is แล้ว the กัน code name for a global effort to power the ไม่ได้ Earth กินยาแก้เมา using solar energy. Collected อันนี้ solar เขาจะไป energy ทำอะไร collected in the สร้าง panels ทหาร is ในดวงจันท converted ร์ into laser beams of electric energy. These ฐาน lasers ทัพบน beam ดวงจัน towards ทร์ a network of deflectors and satellites. โอ้โหล้ำเกิน In the year 2016, to commemorate all of their lives lost, both human and animals, Welcome Pioneer เฮ้ยหมุนได้ all the way around. อ๋อเลือกได้ว่าจะสำรวจอะไร Languages written all เนี่ยแบบ around this อันนี้คือโครงการของเขาจริงนะ Earth Energy for everybody. Welcoming you all on board OSS home. On the right hand side, I'll briefly divert your attention to the earth. All of you, which เจ๋ง is ว่ะ our state of Scan your wristband นะครับ เหมือนเราจะต้องสร้างปึ๊บสร้างชุดของตัวเองเหรอ English Scan your face เอาละเฮ้ย เฮ้ย เป็นหน้าของฉันนี่เลือกชุด โอ้โห เฮ้ย สีนี้ดีกว่า ผมเองถึงเวลาที่คุณต้องออกมาในอวกาศแล้วมาฮะสแกนครับ น้ำไทยไปดวงจันทร์เหรอ สแกนหน้าฮะสแกนโคตรเร็วดูนี่ ไวจริง เลือกชุด ว้าว นี่ Sound therapy เหรอตีไพลอตอ๋อมันเลือกได้ว่าแบบจะทำตำแหน่งอะไร อือฮึมันชุดไม่เหมือนกัน Driving instructor อันนี้ไปดวงจันทร์ เป็น Sound therapy แล้วกัน เฮ้ย มันขยับได้ปะ ใช่ ว้าว เป็น Director of Sound therapy การทำตำแหน่งอะไร นี่ค่ะ น่าเครียดว่ะ น่าดูไม่อยากไปอะถึงเวลากลับโลกไปพวกเราได้เวลากลับโลกแล้ว
โอ้ยปล่อยไหลลงเร็วแล้วเนี่ยลงเร็วเหมือนกันนะเนี่ยครับอันนี้ปั่นน้ำบรรยากาศแล้วโอ้ยเกาะดูไปด้วยเกาะอันนี้เกาะมีเกาะใหม่ที่อาจจะสร้างอีกใช่ไหมอันนี้เวอร์ไอแลนด์สร้างเกาะใหม่กันเป็นว่าเล่นเลยนะนี่ฮะโอเคครับเรากลับมาสู่โลกมนุษย์แล้วนะครับกลับมาที่ศูนย์ของเรานะครับเขาบอกให้ขึ้นไปชั้นไหนชั้น 4ให้ลงไปชั้น อันนี้คือ The Hill Institute นะครับเราไปดูกันคือมันก็จะพูดถึงแต่ละด้านที่เป็นแบบโครงการในอนาคตที่เขาคิดว่าดูไบจะเป็นนี่คือดูไบในอนาคตบินกันบนเต็มฟ้าเลยเว้ยอันนี้คือ DNA ของสิ่งมีชีวิตหลายหมื่นสปีชีส์เนี่ยนะทุกคนก็คืออีกหน่อยเขาจะเอา DNA มาเก็บไว้แบบนี้อันนี้ที่เขาจำลองให้ดูนะเนี่ยมีตั้งแต่ยีราฟวาฬโหเจ๋งเกินทุกคนแล้วแต่ละหลอดไม่ได้มั่วๆนะแบบใส่สิ่งมีชีวิตมาไม่ซ้ำกันเลยอะโลกอนาคตมากใช่เฮ้ยแป๊บนึงนะนี่อะมีบ้าเหรออันนี้เป็นฟังใจฟังใจอ่ะใช่ตอนนี้ผมอยากรู้อะไรรู้ป่ะว่าแมงสาบเนี่ยเขายังเก็บไว้ไหมมีไหนอยู่ไหนเหรอเอาละครับเราต้องตามหาปีเตอร์เพื่อนรักโหนี่แมลงหมดเลยนี่ใช่นี่เป็นหมดแต่เป็นพวกตั๊กแตนพวกด้วงนี่ตรงนี้คนนี้เขาแบ่งหมวดนะฮะก็คือเก็บ DNA ไว้หมดเลยนะครับอะไรอ่ะแมงปีเตอร์เหรออุ้ยทุกคนเขายังเก็บมันไว้อยู่โอ้ยโลกอนาคตก็ยังมาอยู่โอ้ยคือจริงๆมันใช้แอปมันจะมีแอปนะฮะให้สแกนแต่ละอันแล้วเราก็จะขึ้นโชว์ข้อมูลให้ดูแมวน่าจะมีอยู่แล้วเอาจริงๆอยู่ได้ทั้งวันนะเนี่ยแบบมันเจ๋งมากอะสวยมากสวยด้วยแล้วก็น่าสนใจด้วยฮะดีอะจริงๆแล้วเราสามารถสแกนตั้งแต่ก่อนเข้ามาตรงนี้ได้เลยข้างล่างตอนทางเข้าเลยแล้วก็อันนี้มีเครื่องก็คือตรงทางเข้าของ exhibition นี้ก็มีให้ใช้เป็นเครื่องสแกนลองดูสิไหนเดี๋ยวบ่อยเดนโฮสแกนโมเดลนี่แล้วมันก็จะมีไฟขึ้นมาแล้วไฟมันก็จะสว่างขึ้นมาใช่แล้วมันก็จะให้แบบ information The small sea spider is found hiding under rock North Pacific in East Sea บอกได้ว่าอยู่ถิ่นที่ไหนคือบนนี้เขาบอกมีประมาณ 20,000 กว่าชนิดนะฮะที่อยู่ที่นี่เราก็สามารถแบบอ่านได้เรามาดูกันนะว่าตัวนี้คือใคร Hairy Plant Cockroach เฮ้ย Cockroach จริงๆด้วยมันคือแมงสาบทุกคนแต่ละห้องดูได้ว่าแต่ละสปีชีส์มันจะแบบ impact กับชีวิตเราอย่างไรบ้างนี่คืออะไรพืชแห่งโลกอนาคตบ้าบออันนี้ชาร์เตอร์3นะครับโอ้โหอนาคตแห่งเวลเนสอะได้เวลเนสสปาเทอราพีอะให้รีแลกซ์หรอโอเคเอาไปแล้วมันจะเพลินอย่างเงี้ยเหรอมันนิ่มมากเลยมันก็คือพรมเนี่ยแหละแต่แค่มันฉายอะไรลงไปแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบเนี่ยมันไปตามเท้าเราอันนี้อะไรไม่รู้ไม่รู้เขียนว่ากราว
เรายืนตรงนี้เหรอ เสียงมันเซอร์ราว เทอราพีอ่ะบอกว่าอันนี้ให้มานั่งนะเป็นการแบบรีแลกซ์จริงด้วยลงไปเป็น tomorrow today นะฮะไปครับอันต่อมาครับเราต้องรีวิวไวๆแล้วตอนนี้เฮ้ยอะไรครับนี่โอ้บ้าบอจะอยู่ที่ไหนครับเนี่ยโหล้ำเกินพอในโลกอนาคตนะฮะอันนี้ได้ทำเพอร์ฟูมโอ้ยเราสามารถสแกนแล้วผสมน้ำหอมเองได้เหรอ มีเวลาไหม ไม่มีครับไปฮะให้ดูเฉยว่ามี Mira namo megahead. มันเหมือนคนมากอะคนลุกอะแบบการขยับตาการอะไรแบบสุดๆนี่คือโซนนกอินทรีสายลับนะครับนี่แมงมุมสายลับ เฮ้ยแมงมุมสายลับจริงๆนะนี่มดสายลับโทษทีนี่ฮะคุณเจอแน่โรเบิร์ตนะครับคล้ายๆโรบอกแต่ว่าเป็นโรเบิร์ตสายลับอันนี้คือชุดอะไรครับเนี่ย World First Under Skin Chip Implant for contactless payment หมายถึงว่ามีพัดลม USB-C earbuds ก็คือใส่อันเดียวทุกอย่างเนี่ยเหรอ ว้าวกรองอากาศเผื่อในอนาคตอากาศแย่อย่างนี้นี่มันมีแบบทุกส่วนเลยนี่คือช่วยขยับร่างกายบอดี้แบบผู้ที่เขาเรียกมีความท้าทายทางกายภาพเนี่ยก็จะสามารถใช้ชุดนี้เพื่อเคลื่อนไหวได้เหมือนคนปกติด้วยคือตรงนี้มันออกไปviewing deck นะครับก็คือออกไปข้างนอกที่จะเห็นแบบดูวิวอะต้องไปทางนี้แต่ว่าเราไม่มีเวลาพอแล้วเราต้องไปแล้วไปอันนี้เขาทำปะการังเทียมใช่ไหมให้เป็นแบบที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลอ่ะเนี่ยเขามีวิดีโอสาธิตอยู่ว่าสิ่งมีชีวิตทางทะเลจะมาอยู่ยังไงบ้างคือชั้นเนี่ยผมตื่นเต้นกับหุ่นยนต์เฮ้ยมันขยับมันเต้นอันนี้คือเขาให้คนพูดที่ใหม่นะฮะ Latvia is a country in northern Europe. Can you dance เต้นไหมอันนี้ตะลึง Here's a dance for you. Hope you liked it. Yeah I like it Can you dance more ทำหน้าตกใจด้วย Here's another dance move for you. Enjoy. Can you act like exciting very exciting ตื่นเต้นแล้วเหรอเนี่ยแต่มันน่าขนลุกมากนะมันมีกล้ามเนื้อบนใบหน้าขยับคิ้วมันแบบมันเล่นรีแอคหน้าได้คือทุกวันนี้เราคุย AI เราก็จะรู้สึกว่า AI มันมีความแบบใกล้เคียงการตอบโต้ของมนุษย์ในระดับหนึ่งนะใช่แต่พอมันบวกหุ่นยนต์เข้าไปอ่ะมันแบบโอ้โหมันกลายเป็นแบบยิ่งเจ๋งกว่าเดิมอีกนะโอเคทั้งหมดแล้วครับเราดูไวมากเลยนะทุกคนที่นี่แบบโคตรดีเลยอ่ะต้องมานะฮะล้ำมากสวยมากจริงแต่ว่าอาจจะเผื่อเวลาไว้หน่อยใช่หลายชั่วโมงน่าจะ2 ชั่วโมงไม่น่าจะดูพอต้องมีเวลาแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นโซนเด็กนะครับไม่มีอะไรแล้วโอเคที่สุดอันนี้มาแล้วแบบตื่นเต้นเลยอะล้ำมากทุกอย่างไม่รู้เลยว่าอนาคตนะฮะจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าที่ทำได้เพราะว่าเกาะยังสร้างมาตั้งกี่เกาะแล้วก็ไม่รู้แล้วในแผนภาพเขามีอีกหลายเกาะตรงกลางรูปร่างเป็นอื่นโอ้เต็มไปหมดอะนะฮะโอเคออกมาถ่ายรูปข้างหน้านิดนึงนะครับเพราะว่านี่คือแลนด์มาร์คสำคัญนี่ค่าจอดรถนะครับชั่วโมงละ20นะครับโดนไป4 ชั่วโมงใช่ไหม80จริงมันคือ3 กว่าแหละ
80ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณประมาณ700 600-700ตอนนี้ครับเราเห็นอนาคตของดูไบแล้วใช่ไหมครับเราจะพาย้อนกลับไปดูอดีตบ้างนะครับว่าจุดเริ่มต้นนะครับความเป็นอยู่แบบโลคอลจริงๆสมัยก่อนดูไบเป็นยังไงในที่ต่อไปครับไปโอเคครับเราถึงย่านเขาเรียกว่าเป็นโอดูไบนะครับอัลซีตรงนี้ก็จะมีตลาดแล้วก็มีแบบพวกตลาดของเก่าตลาดผ้าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจำลองเป็นแบบพวกบ้านอาคารแบบดูไบสมัยก่อนแบบดั้งเดิมนะออริจินอลนี่และข้อดีคือที่จอดรถใต้ดินฟรีฮะ ไม่เสียตังค์แล้วเมื่อกี้ขนลุกครับโดนไป80นะครับนะก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันเขาบอกว่าบนนี้จะมีสตาร์บัคบ้านดินด้วยโบราณแบบใด นี่ขนาดนี่นะคือแต่งแบบโบราณนะครับแต่บันไดเลื่อนแบบสุขสบายอ่ะน่ารักมากเลยขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วแบบน่ารักสุดๆแบบโทนสีครีม สวยงามเขาตั้งใจเซ็ตขึ้นมาให้มันแบบเหมือนของเก่าที่สุดคือต้องบอกว่าสมัยก่อนดูไบเนี่ยก็ตรงนี้คือการค้าทุกอย่างเพราะว่าเรือพวกอินเดียพวกอะไรมาเทียบท่าแบบค้าขายผ้าไหมกันก็คือตรงนี้หมดเลยนะครับในโซนนี้เดี๋ยวจะไปซื้อผ้า ใช่ เห็นความล้ำมาก็แล้วนะฮะอยากรู้ไหมครับว่าดูไบสมัยก่อนหน้าตาเป็นยังไงเราจะพาทุกคนครับย้อนเวลากลับไปด้วยการมาสถานที่แห่งนี้ฮะนี่คือย่านประวัติศาสตร์นะครับจุดที่เราอยู่ตอนนี้คืออัลซีฟครับย่านเมืองเก่าริมคลองดูไบนั่นเองนะคลองสายนี้ครับสำคัญมากนะครับเพราะว่าจุดที่คนยุคแรกๆครับเริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานแล้วมาค้าขายจนกลายเป็นเมืองดูไบอย่างทุกวันนี้เนี่ยครับคือที่นี่ฮะสังเกตไหมครับว่าสถาปัตยกรรมนะครับที่นี่จะดูย้อนยุคเป็นพิเศษครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับทางรัฐบาลนะเขาจงใจนะฮะสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อจำลองบรรยากาศหมู่บ้านริมน้ำในอดีตให้เราได้สัมผัสกันนะฮะแต่ถ้าจะมาเที่ยวที่นี่ให้ complete ที่สุดเนี่ยฮะเราต้องห้ามพลาดครับในการนั่งเรืออัปรานะครับผมซึ่งต้องบอกว่านี่คือเรือไม้ลำเล็กที่ใช้ในการรับส่งผู้โดยสารมานานหลายทศวรรษแล้วนะครับถือว่าเป็นขนส่งสาธารณะที่เก่าแก่ที่สุดของดูไบเลยก็ว่าได้นะครับและที่น่าทึ่งคือปัจจุบันนี้ราคายังถูกมากครับคิดเป็นเงินไทยนะครับไม่ถึง20 บาทนะฮะนักท่องเที่ยวนะครับเขานิยมนั่งเรือนี้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับที่เรียกว่าเดียร่านะครับซึ่งเป็นย่านการค้าเก่าแก่และเป็นที่ตั้งของตลาดพื้นเมืองที่คึกคักที่สุดซึ่งเดี๋ยวเราจะข้ามไปดูกันนะครับว่าฝั่งนู้นมีอะไรน่าสนใจบ้างแต่บอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้นั่งเรืออัปรานะครับเพราะว่าท่าเรือมันอยู่ไกลจากตรงนี้พอสมควรแต่เราจะขึ้นเรืออีกแบบหนึ่งครับเดี๋ยวไปดูกันขนาดเขาบอกว่านี่คือเมืองเก่านะครับ เมืองเก่ายังแบบสุขสบายอ่ะคือแบบทุกอย่างดีสะอาดแบบเก่าไม่จริงอ่ะ เก่าแบบสวยอ่ะและเขาเจอผ้าอันนี้สวยนะนี่เป็นสตาร์บัคที่ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนครับเพราะว่าเป็นสตาร์บัคแบบบ้านดินแล้วก็นี่ฮะท่าเรือตรงนี้ก็เราสามารถนั่งเรือนะครับข้ามฝั่งได้ไปฝั่งตรงข้ามนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปขึ้นตรงนู้นนะเพราะว่าเราจะข้ามไปตรงตลาดทองโอ้ยมันน่าเดินมากเลยอะคือเคยมาแต่ว่าตอนนั้นบรรยากาศไม่ดีเท่านี้ดูเป็นแบบทำดีคือเขาเอาความดั้งเดิมความละครเขามาผสมผสานกับความสมัยใหม่แล้วทำออกมาได้ดูดีมากเลยนะฮะมันดูดีดูสะอาดดูน่าเที่ยวมากเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือเหมือนค่าเรือจะประมาณคนละ2นะครับแต่ว่าต้องใช้เงินสดอันนี้คือเรือที่ขึ้นจะไม่ใช่เรือดั้งเดิมนะครับสรุปเรือนี้ใช้การ์ดได้นะฮะเรือที่มันต้องใช้เงินสดมันคือเรือฝั่งนู้นฮะคือเรือแบบโบราณดั้งเดิมซึ่งท่าเรือตรงนี้จะเป็นท่าเรือที่ขึ้นเรือสมัยใหม่ครับแต่ถ้าใครอยากได้ออริจินอลครับต้องไปขึ้นฝั่งนู้นเลยเดินอีกไกลนู่นเลยตรงนี้มันจะแอบลัดนิดนึงคนดูใบคุณลุงคนนึงเดินมาบอกว่าทิเก็ตก็เลยถามว่าเอาเนี่ยตั๋วอยู่นี่ไงบอกไม่ใช่เขาอยากได้ตั๋วเขาก็ไปซื้อสิขออะไรเรามาแล้วนี่อันนี้ก็คือเป็นเรือสมัยใหม่แหละแต่เขาทำให้มันดูเก่าหน่อยนึงดูคลาสสิกมันจะดูแบบดูไม่แบบไม่ทันสมัยเกินแต่มาดูบนเรือจริงก็ทันสมัยแหละแต่มันจะมีเรือแบบคลาสสิกนะครับเป็นเรือที่เขานั่งหันข้างกันนะต้องไปขึ้นตรงนู้นอันนั้นใช้เงินสดอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับตอนแรกเข้าใจผิดเพราะไม่รู้ว่าท่าเรือนี้มันจะเป็นเรือแบบไหนนั่นแหละ
แล้วเร็วมาก น้ำปลา ข้ามฟากมากอะแบบได้ว่าจะนานกว่านี้นะเรียบร้อยครับมาฝั่งตลาดแล้วโอเคฝั่งเมื่อกี้เราดูใช่ไหมมันเหมือนเก่าใช่ป่ะแต่ว่าฝั่งเนี้ยเก่าจริงเป็นตลาดที่แบบมีมานานแล้วตลาดทองนี่ก็แบบโอ้โหอายุมานานแล้วนะฮะสิ่งที่คนดูไบภาคภูมิใจที่สุดเขาบอกเลยว่าตลาดทองนี้ไม่มีทองปลอมเลยแม้แต่เส้นเดียวใช่นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันคือในนี้นอกจากจะมีโกซุปนะครับก็จะมีเป็นเพิร์บซุปก็คือแบบพวกสมุนไพรสไปซ์ซุปแบบพวกเครื่องเทศต่างๆคือเขาจะขายอยู่ในฝั่งนี้หมดเลยนะเยอะมากแล้วก็ที่ทุกคนจะเห็นเยอะเลยก็พวกอินทผลัมอะไรเงี้ยพวกผลไม้ตะวันออกกลางที่คนชอบกินกันส่วนใครอยากกินช็อกโกแลตดูไบนะครับไม่รู้ฮะ ไม่ใช่ตรงนี้ อาจจะไม่ใช่ตรงนี้คุณว่าคุณเคยเห็นทองเยอะที่สุดในสถานที่เดียวกันเนี่ยคือที่ไหนครับแต่ถ้าสำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับมันคือที่นี่เลยฮะตลาดทองดูไบครับที่นี่คือหนึ่งในตลาดที่เก่าแก่ที่สุดและไม่ได้เป็นแค่แหล่งช้อปปิ้งธรรมดานะครับทุกท่านแต่มันคือแลนด์มาร์คที่สำคัญที่ทำให้ดูไบครับได้รับฉายาว่า City of Gold ครับหรือว่าเมืองแห่งทองคำนั่นเองคือภายในตลาดเนี่ยนะครับจะคึกคักไปด้วยร้านทองหลายร้อยแห่งเลยนะตั้งแต่ทองคำแท่งเครื่องประดับดีไซน์อาหรับไปจนถึงงานดีไซน์สมัยใหม่และไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องแวะมาดูครับนัชมัตไทบาร์หรือว่าดาวแห่งไทบาร์นั่นเองนะนี่คืออดีตเจ้าของสถิติแหวนทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกฮะโดยมีน้ำหนักรวมถึง64กิโลกรัมผมงงมากครับว่ามันใส่นิ้วใครครับเนี่ยแบ่งเป็นทองคำแท้นะครับเกือบ59กิโลกรัมและประดับด้วยคริสตัลครับอีก5กิโลกรัมนะครับน่าจะมีแค่ยักษ์เท่านั้นนะครับที่ใส่ได้นะและเชื่อไหมครับว่าแหวนวงนี้ครับต้องใช้ช่างฝีมือถึง55คนนะครับช่วยกันรังสรรค์อย่างประณีตตลอดเวลา45วันเลยทีเดียวนะเอาเป็นว่าถ้าใครครับมาที่ตลาดยังไงก็ต้องแวะมาดูความอลังการนี้สักครั้งหนึ่งฮะข้างหน้าคือตลาดทองนะครับตอนนี้จะเริ่มหาร้านทองแล้วนะเนี่ยโอ้แล้วก็ทองเยอะมากมานี่ครับโดนทักอยู่3อย่างนะครับโคเรียนคนนิจิวะแล้วก็หนีเห่านะครับไม่มีสวัสดีครับไม่มีใครถูกนะครับยังไม่แมสพอเราต้องพยายามมากกว่านี้อีกโอเคถึงแล้วครับโกซุกนะครับตลาดทองนี่ตลาดที่แบบขายทองโดยเฉพาะน่าบอกแล้วคือทุกร้านเป็นร้านทองทุกร้านจริงๆนะซ้ายขวามีแต่เพชรกับทองทุกคนนึกออกไหมว่าถนนทั้งเส้นอ่ะขายแค่อัญมณีอ่ะทองล้วนๆทั้งเส้นโอ้โหสุดๆเขาบอกว่าสมัยก่อนนะตอนที่ยังไม่ได้เป็นแบบปัจจุบันมันไม่ได้เป็นตู้กระจกนิรภัยแบบนี้ใช่ไหมบอกว่าขายทองคือสมมติว่าคนขายต้องไปละหมาดเขาสามารถวางทองทิ้งไว้ได้ไม่หายหลอกปลอดภัยค่ะใช่ก็มันถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงขโมยของอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียเกียรติเพื่อนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้คือที่ติดกระจกเพราะว่ามันมีคนขโมยหรือว่ายังไงเดี๋ยวหาข้อมูลแป๊บนึงโอเคเมื่อกี้เซิร์ชข้อมูลมาแล้วนะครับบอกว่าจริงๆแล้วที่มันติดกระจกเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าจริงๆดูไบยังถือว่าเป็นเมืองท็อปที่ปลอดภัยที่สุดในโลกอยู่แต่ประเด็นเลยก็คือมันติดแอร์ติดแอร์ก็ต้องติดกระจกกันแล้วก็กันพวกแบบพายุทรายและฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีกฎของบริษัทประกันด้วยว่าแบบคุณสต็อกของหลายร้อยล้านบาทไว้ในร้านเนี่ยมันต้องได้มาตรฐานไม่ใช่ว่าคุณมาวางมั่วซั่วแล้วเดี๋ยววันนึงของหายคุณจะมาเคลมประกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นอารมณ์นั้นก็แปลว่าจริงทุกวันนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่กล้องวงจรปิดในตลาดทองนี่คือแบบเยอะมากนะแล้วก็จะมีตำรวจนอกเครื่องแบบเดินปะปนอยู่ตลอดเวลานี่เขาบอกนะต้องเยอะจริงใช่นั่นแหละก็คือกันร้อนกันฝุ่นแล้วก็เงื่อนไขประกันครับไม่ได้กันโจรไม่สนใจเขาบอกไม่มีอยู่นี่เป็นไงใหญ่มากเนี่ยเดินมาก็คือยังไม่หมดนะครับตลาดทองคือใหญ่สุดๆแล้วก็บอกว่าที่นี่จะมีราคาทอง2แบบคือเป็นราคาทองโลกกับค่าอะไรวะนะค่าฝีมือบวกค่าฝีมือค่าแบบค่าทำอ่ะใช่มีขายเงินด้วยเดี๋ยวนี้เนี่ยมีซิลเวอร์ใครอยากเห็นวิถีความโลคอลนะครับข้ามไปฝั่งหนูส่วนใครอยากช้อปปิ้งชิลๆนะครับไม่วุ่นวาย
นะครับสวยๆถ่ายรูปได้มาอยู่ฝั่งนี้นะฮะหรือจะไปทั้ง2ฝั่งก็ได้ตามสะดวกฮะเดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บนึงฮะอาหารหลากหลายเหมือนจะมีร้านราเมงอยู่ตรงนี้ด้วยชื่อร้านว่าวูเคียวนูโดบาร์มาลองกันแดดร่มลมตกนะครับแล้วก็เมื่อกี้เข้าไปช้อปปิ้งมาฮะเราโชว์ของหน่อยระหว่างรอราเมงว้าวนี่ แบบที่สามารถใช้งานต่อได้แต่ว่าผ้ามันโอเคนะเป็นแคชเมียร์ ประมาณกี่บาทประมาณ2ผืนนี้เขาลดให้เหลือประมาณ 3,500 บาทประมาณอุ้ยดูตรงนั้นดิมันสะท้อนกับกระจกเป็นน้ำเป็นสีทองเลยอะโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปยังเขาเรียกว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกในปัจจุบันนะฮะก็คือเบิร์จคาลิฟานั่นเองครับเราจองไว้นะประมาณรอบ5 โมงเย็นนะครับขึ้นไปเป็นช่วงอาทิตย์ตกพอดีไปต้องรีบไปแล้วเพราะเดี๋ยวเลทโอเคมาแล้วนะครับเราจะไปดูไบมอลกันนะครับดูไบมอลแล้วก็ตึกเบิร์จคาลิฟาแล้วรู้ไหมครับว่าห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่ไหนแน่นอนครับหลายๆคนคิดว่าผมจะตอบว่าดูไบใช่ไหมครับแต่อันนี้คือในอดีตฮะเพราะว่าตอนนี้มีที่อื่นที่ใหญ่กว่าแล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกว่านะครับที่นี่เป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับมีคนมาเยือนมากที่สุดในโลกเลยนะฮะและตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ดูไบมอลล์นะครับที่นี่ต้องบอกนะครับว่าเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2008 แต่ถ้าอยากรู้ว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับให้ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับโครงการทั้งหมดนี้ครับใหญ่เทียบเท่ากับสนามฟุตบอลนะครับ200 สนามเลยครับคือไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับที่ต่อปีครับจะมีผู้คนแวะเวียนมาที่นี่มากถึง100 ล้านคนครับและไม่ว่าคุณจะมองหาอะไรที่นี่มันมีครบทุกอย่างในที่เดียวครับตั้งแต่ร้านค้ามากกว่า 1,200 แห่งมีครบทุกแบรนด์เนมระดับโลกไปจนถึงของที่ระลึกเก๋ๆฮะและที่น่าทึ่งกว่านั้นคือที่นี่รวบรวมความบันเทิงไว้เพียบครับทั้งอควาเรียมนะครับลานสเก็ตน้ำแข็งขนาดโอลิมปิกน้ำตกจำลองมีรูปปั้นนักกระโดดน้ำนะครับหรือแม้แต่โครงกระดูกไดโนเสาร์ของจริงอายุ155 ล้านปีฮะก็ตั้งโชว์อยู่ใจกลางห้างให้เราได้ชมฟรีๆด้วยฮะแต่ถึงวันนี้ครับจะไม่ได้ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแต่ดูไบมอลล์ครับล่าสุดครับเพิ่งประกาศแผนขยายพื้นที่อีกมหาศาลเลยครับเมื่อปี 2024 นะก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะกลับมาใหญ่ที่สุดในโลกอีกครั้งหรือเปล่านะครับเรียบร้อยครับได้บัตรมาแล้วแอดเดอะท็อปนะครับจองมาก่อนได้นะครับจองมาล่วงหน้าดีกว่าเพราะว่าถ้าจะไปรอบ5 โมงเย็นมันจะเต็มโดยปกติ5 โมงเย็นจะเป็นช่วงที่ได้เห็นตอนสว่างกับมืดก็คือเห็นซันเซ็ตนั่นแหละแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าทันไหม5 โมงเท่าไหร่นะ49ค่ะตกตอนนี้แปลว่าตอนนี้แบบวิงแล้วอะแบบกำลังวิงแล้วอะก็เขียนอย่างนี้แต่ละใบน่าจะเขียนไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าลองชั่งน้ำหนักน้ำหนักรวมของคอนกรีตที่ใช้สร้างตึกนี้ใช้อยู่ที่ประมาณช้าง 100,000 ตัวยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับเผื่อไว้เลยชั่วโมงหนึ่งทุกคนมันแบบขดแล้วขดอีกอะยังไม่ถึงข้างบนหรือไม่ก็ซื้อฟาสแท็กถ้าไม่อยากเสียเวลาเพิ่มคนละพันนะตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลยพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่มืดอาจจะมีโอกาสได้เห็นอีกนิดนึงที่คือขึ้นไปเราอยากเห็นก่อนมืดไงแต่ถ้ามืดก็จะเป็นแสงไฟเป็นไฟเปิดตึกเปิดไฟก็สวยเหมือนกันจริงๆอยากดู2 อันนี้ก็เลยจอง5 โมงแต่ถ้าผมแนะนำจอง4มา4แล้วมันจะขึ้นพอดี5 โมงFinally ครับเรามาถึงแล้วฮะตกแบบเกือบสุดยังไม่มาบอกแล้วเห็นอีกรอบนึงแต่ก็ไม่เห็นอยู่ดีเพราะทิศนะนี่ครับนี่คือวิวจากตึกที่สูงที่สุดในโลกณปัจจุบันนะครับที่มานะครับอีก 2-3 ปีข้างหน้าอาจจะไม่ใช่ที่นี่แล้วก็เป็นได้เพราะว่าอาจจะมีการแซงเกิดขึ้นเพราะอะไรไปฟังรู้ไหมครับว่าตึกที่สูงที่สุดในโลกอยู่ที่ไหน
ใช่แล้วครับ มันอยู่ที่ดูไบแน่นอนฮะ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ครับ นี่คือเบิร์จคาลิฟาครับ ตึกที่สูงที่สุดในโลกณปัจจุบันด้วยความสูงถึง 828 เมตรฮะ ถ้าจะเห็นภาพง่ายๆนะครับ คือตึกสูงกว่าตึกใบหยก 2 ของบ้านเราเกือบ 3 เท่าฮะ และมีจำนวนชั้นมากถึง 163 ชั้นเลยทีเดียวนะ แต่รู้ไหมครับว่าในช่วงที่กำลังก่อสร้างนะครับ แม้แต่คนงานหรือว่าวิศวกรบางส่วนเนี่ยยังไม่รู้ความสูงที่แน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าโครงการนี้ครับเขาเก็บตัวเลขทั้งหมดเป็นความลับเพื่อป้องกันไม่ให้ตึกคู่แข่งในประเทศอื่นสร้างแซงได้ครับจนสุดท้ายครับเมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครตามทันแน่ๆแล้วฮะถึงได้ประกาศตัวเลขออกมาว่าความสูงจริงเท่าไหร่ครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็คิดถูกจริงๆนะครับเพราะว่าตั้งแต่เปิดตัวมาเมื่อปี 2010 จนถึงตอนนี้ยังไม่มีตึกไหนในโลกครับโค่นแชมป์ความสูงนี้ลงได้เลยครับแต่ต้องบอกว่าความเป็นที่ 1อาจจะไม่ได้อยู่ตลอดไปก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ซาอุดิอาระเบียกำลังซุ่มสร้างเจดดาทาวเวอร์ครับโดยตั้งเป้าไว้ว่าจะพุ่งไปถึงความสูง 1,000 เมตรหรือ 1 กิโลเมตรครับทุกคนและที่น่าสนใจคือคนที่ออกแบบเจดดาทาวเวอร์ก็คือหนึ่งในทีมสถาปนิกที่ออกแบบเบิร์จคาลิฟาแห่งนี้เหมือนกันฮะต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าตึกนี้จะก่อสร้างจนสำเร็จเสร็จสมบูรณ์หรือไม่แล้วจะกลายมาเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกแทนได้หรือเปล่าแต่ตอนกลางคืน ดีนะสวย จริงเพราะว่าไฟเยอะมากนะครับแบบเขาเปิดไฟเต็มไปหมดเลยทุกที่แล้วก็ประชากรเยอะมากต้องต่อสู้นิดนึงแข่งแย่งชิงดียังมีอยู่ทุกสังคมถ้ามุมไหนเราได้แล้วเราอยู่ตรงนั้นถ่ายให้พอใจก่อนแล้วเราค่อยดูต้องสู้นะฮะมาคนเดียวนี่ลำบากหน่อยผมบอกเลยนะโอเคฮะเราก็ทำภารกิจสำเร็จเดี๋ยวเราจะลงไปดูไบมอลแล้วก็ไปดูน้ำพุน้ำพุมีทุกครึ่งชั่วโมงตั้งแต่6 โมงครึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งทุกครึ่งชั่วโมงไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวว่าจะไปดูตอนไหนแต่เป็นหนึ่งในน้ำพุที่เรียกว่าแบบอลังการที่สุดก็ว่างั้นนะจะพาไปดูความอลังของดูไบมอลที่มีอควาเรียมอยู่ในห้างของตัวเองนะฮะคือแบบเวอร์มากนะครับก็ขนาดเราจะไปเรายังไม่รู้ทางเลย มันใหญ่เกินถึงแล้วฮะนี่ฮะมีฉลามว่ายฉลามว่ายอยู่กลางห้างบ้าบอนั่นของจริงนะไม่ใช่ AI แล้วมันไม่ได้เล็กๆนะทุกคนดูดิแบบใหญ่ใหญ่ยักษ์นี่เขาสามารถเนี่ยครับใส่หมวกแล้วก็ดำน้ำลงไปในกรงว่ายใกล้ชิดกับฉลามได้ด้วยฉลามใหญ่มากเราก็หามีนางเงือกด้วยนางเงือกนางเงือกอยู่ข้างบนดินางเงือกไม่ไหวแล้วขนาดเราจะลงมาในเลื่อนยังต้องต่อคิวคือคนเหมือนคนทั้งหมดมาอยู่ที่ห้างเนี้ยแล้วคนน่าจะลงไปดูน้ำพุเหมือนเราใช่เพราะว่ามันจะถึงเวลาแล้วอีก7 นาทีเดินออกใช่เพราะว่าทุกครึ่งชั่วโมงตั้งแต่6 โมงครึ่งเขาบอกว่าทุกครึ่งชั่วโมงจะมีโชว์แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจบตอนกี่โมงตอนนี้ออกมาข้างนอกนะฮะเหมือนคนมารอดูน้ำพุกันเยอะมากโอ้โหบ้าบออันนี้เขาบอกว่านี่คือโชว์น้ำพุที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะในโลกเลยครับแล้วตอนนี้เราก็เห็นเบิร์จคาลิฟานะฮะเราจะไปหามุมสงบได้ที่ไหนไม่มีหรอกมาแล้วโอ้โหแล้วตึกก็เล่นด้วยนี่ให้ทุกคนทายนะครับว่าดูไบมีอะไรที่เป็นที่สุดของโลกอีกนะครับสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับน้ำพุครับแต่นี่ไม่ใช่น้ำพุธรรมดานะฮะแต่มันคือน้ำพุเต้นระบำที่ใหญ่ที่สุดในโลกฮะและนี่คือดูไบฟาวเทนนั่นเองตั้งอยู่บนทะเลสาบยักษ์หน้าเบิร์จคาลิฟานะครับซึ่งทะเลสาบที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ครับก็เป็นการขุดสร้างขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับท่านกลางทะเลทรายเหมือนเดิมเลยครับและความอลังการของน้ำพุที่นี่ครับคือเขาสามารถฉีดน้ำพุ่งทะยานได้สูงถึง150 เมตรหรือว่าเทียบเท่ากับตึก50 ชั้นครับทุกคนแค่ฟังดูก็รู้สึกถึงความเวอร์มากแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะอลังการขนาดไหนและสำหรับใครนะครับที่อยากมาชมด้วยตัวเองโชว์นี้เปิดให้ชมฟรีทุกวันครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปและจะแสดงทุกๆ30 นาทีนั่นเองตอนจบเหมือนขึ้นไปถึงแบบ1 ใน 4เบิร์จคาลิฟาเลยวะเขาบอกว่ามันยิงได้สูงสุดแต่ประมาณแบบ
น่าจะ50 ชั้นนะครับตึกอะน้ำพุพุ่งไปสูงมากตอนจบเนี่ยแบบที่ดูด้วยสายตากะระยะเอาก็แบบประมาณ1 ใน 4เบิร์จคาลิฟาก็ประมาณ160เบิร์จคาลิฟานะครับ163 ชั้นก็คือ828 เมตรนะครับเกือบ1 กิโลนะตอนนี้ยังคงเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกอยู่ณปัจจุบันนะครับแต่อย่างที่ทุกคนฟังข้อมูลไปว่าเจด้าทาวเวอร์นะครับของประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยถ้าเกิดเขาสร้างต่อจนเสร็จนะครับก็น่าจะทำลายสถิตินี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปฮะอะไรมาอีกแล้วโฆษณาเหรออาจจะใช่โอ้แล้วเขาเนรมิตทั้งตึกให้เป็นเหมือนแบบดิสเพย์ LED ฉายอะไรเนี่ยเป็นรูปเพชรนะตอนนี้ที่บนตึกอะและผมจะจบวันนะครับด้วยอาหารเด่นในการซื้อกลับไปกินที่โรงแรมนะครับด้วยไก่ผู้พันฮะมองหน้ากันมาหลายวันแล้วเรียบร้อยครับและนี่คือดูไบครับที่เราได้เห็นก็คือความรวยแบบรวยมากๆของดูไบไม่ว่าจะเป็นแบบตึกที่สูงที่สุดในโลกนะครับระบำน้ำพุที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับหรือว่าแม้แต่ตลาดทองด้วยเห็นไหมขายทองกันหมดฮะแบบเวอร์มากห้างใหญ่ที่สุดนะฮะเกาะที่มนุษย์ถมขึ้นมาครับเป็นรูปต้นปาล์มบ้าบอเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นครับว่าดูไบครับรวยมากจริงๆครับแล้วคนมาเที่ยวแบบเราครับก็จะจนไปทันทีเพราะว่าหลายๆอย่างแพงมากนะครับโอเคครับทุกคนหลังจากเที่ยวในดูไบกันจนครบแล้วนะครับวันต่อมาเราจะพาทุกคนออกจากฝั่งครับไปนอนบนเกาะกันบ้างดีกว่านะแต่จะเป็นที่ไหนครับเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้เราไปที่ท่าเรือก่อนสวัสดีครับทุกคนนะฮะจากดูไบครับตอนนี้อยู่ที่ดูไบเหมือนเดิมนะคือวันนี้เราจะไปนอนกับบนเกาะนะครับที่เรียกได้ว่าโลกใบนี้เกือบลืมเกาะนี้ไปแล้วนะครับอย่างที่ทุกคนได้ฟังซึ่งบนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบเกาะเปล่าๆนะครับมันยังมีรีสอร์ทสวยๆดีๆนะครับแล้วก็แบบน่าสนใจอยู่บนนั้นด้วยซึ่งเราจะไปนอนที่อนันตารานะครับ The World Island นะฮะก็ตอนนี้มาอยู่ตรงท่าเรือแล้วทำการเช็คอินแล้วเดี๋ยวจะนั่งเรือของเขาเนี่ยข้ามไปนะครับซึ่งเรือมันมีรอบตั้งแต่8 โมง 10 โมงบ่ายโมงอย่างเงี้ยคือคนที่จองมาเนี่ยครับจะต้องมาแจ้งกับโรงแรมก่อนว่าแบบเราจะไปนอนกี่โมงเราจะนั่งเรือกี่โมงเขาต้องบุ๊กที่อะไรอย่างเงี้ยโอเคเราไปดูกันดีกว่านะครับนี่คือความสุดยอดครับเกาะนี้คือเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นอีกแล้วครับท่านไปครับความเวอร์วังของดูไบและเราจะไปดูอภิมหาโปรเจกต์นะครับที่เคยหยุดชะงักจนหลายคนคิดว่าถูกทิ้งร้างไปแล้วนั่งเรือไปยังหมู่เกาะที่หน้าตาเหมือนกับแผนที่โลกแถมแต่ละเกาะเนี่ยยังตั้งชื่อเป็นประเทศต่างๆด้วยนะเกาะนี้ครับตั้งอยู่นอกชายฝั่งของดูไบครับที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE นั่นเองนะพนักงานต้อนรับฮะใช่ค่ะดีค่ะรับกาแฟไหมคะรับครับกาแฟร้อนได้ไหมคะได้ครับนี่คือรีเซพชันนะครับอันนี้พนักงานโรงแรมนะครับอันนี้พนักงานทำกาแฟก็ไม่รู้ว่าจะได้เช็คอินเร็วหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้จริงๆมันยังไม่ถึงเวลาหรอกเพราะเราเลือกจะไปเร็วเราอยากจะถ่ายว่าบนเกาะเท่านั้นวิวสุดลูกหูลูกตามันมีอะไรบ้างโอเคครับเดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปนะครับประมาณ 10-15 นาทีอ้าวตอนแรกเขาบอก 10-15 ไม่ใช่เหรอได้ยินว่า 15-20 นาทีเขาบอก 10-15 ประมาณนั้นเรือนี่โบ๊ทไวๆโบ๊ตี้ Good morning และมีแค่เราตอนนี้เรือก็คือ private ของเรา4 คนนะครับเหมาเรือไปเพราะว่าคงไม่มีใครมารอบ10 โมงครับมีแค่เราแล้วก็ข้างๆเขาเล่นเจ็ตสกีกันนี่ชูมือชูไม้ฮะทุกคนว้าว
งานนะครับ แบบยิ่งใหญ่ มาครับนี่ตอนนี้ขึ้นมาบนเกาะแล้วนะครับอุ๊ยแล้วมันมองไปเห็นแบบเบิร์ดอัลอาหรับอะนะครับตึกเรือใบเป็นแบบเป็นซิลูเอตแบบควันๆนะสวยมากเลยจากบนเกาะอะแล้วก็เห็นเป็นเหมือนเงาตึกเต็มเลย แขกพักอย่างนะ ตรงนู้นก็เป็นอีกเกาะหนึ่งนะฮะแล้วก็เห็นตรงนู้นนะฮะตรงนั้นน่าจะเป็นเกาะที่ก่อสร้างอยู่ก็คือเป็นเกาะล้างๆมีเครนอยู่เห็นไหมอยู่บนเกาะนี่แหละ อนันตราเวิร์ไอแลนด์ดูไบรีสอร์ทนะฮะรีสอร์ทหรูบนเกาะส่วนตัวอย่างหมู่เกาะเดอะเวิร์ของดูไบเนี่ยนะบรรยากาศที่นี่นะครับก็จะมีทั้งความส่วนตัวแล้วก็หรูหราอยู่สบายครับเพราะว่าอยู่ห่างจากชายฝั่งแค่ประมาณ20 นาทีนะฮะแล้วก็มีห้องพักให้เลือกเยอะมากนะส่วนวิวที่นี่ครับไม่เหมือนที่ไหนฮะเพราะว่าจากรีสอร์ทนะครับเราสามารถมองเห็นทั้งทะเลท้องฟ้าแล้วก็เส้นขอบฟ้าของดูไบได้แบบพร้อมกันนะและถ้าใครเป็นสายปาร์ตี้นะครับแล้วก็ชอบความ private ที่นี่สามารถปิดเกาะแบบเหมาได้ด้วยนะเพื่อจัด private party ได้เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับที่นี่มีกิจกรรมที่หลายอย่างเลยครับรวมถึงอาหารก็มีหลากหลายด้วยนะคนที่มาดูไบนะครับและอยากหาที่พักส่วนตัวแต่อยากได้ความแบบไม่ต้องเดินทางไปไกลจากตัวดูไบมากนะครับก็มาพักที่นี่ได้นะครับถ้าใครอยากไปเที่ยวไหนและอยากพาที่พักสบายๆบรรยากาศบริการดีก็ค่อยดูรายชื่อนะครับในโรงแรมทั้งหมดของอนันตราแล้วก็จองที่พักได้เลยนะและเรื่องที่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับคือถึงแม้ที่นี่ครับจะตั้งอยู่ในดูไบก็ตามแต่เขาเป็นรีสอร์ทแบรนด์ไทยนะครับเจ้าของคือคุณวิลเลียมไฮเน็กนะครับถึงแม้เขาจะเกิดที่อเมริกานะแต่ว่าเติบโตที่ไทยครับและก็รักเมืองไทยมากจนโอนสัญชาติเป็นไทยแล้วก็เริ่มต้นปั้นธุรกิจจากที่นี่ครับจนปัจจุบันนี้ครับโรงแรมในเครือเนี่ยครับโอ้โหหลายร้อยแห่งทั่วโลกแล้วและปี 2025 ที่ผ่านมาเขายังติดอันดับที่ 19 ของมหาเศรษฐีไทยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเรามาที่นี่ครับไม่ต้องแปลกใจนะครับที่จะเห็นธงชาติไทยอยู่ข้างบนนั่นเองเรามาเช็คอินก่อนนะฮะเวลคัมดริงก์นะฮะอร่อยจังน้ำอะไรอ่ะ น้ำกุหลาบน้ำชากุหลาบทีเอ็นเลม อ๋ อ อน เลมอนอย่างเดียวชอบเพดานอ่ะมันเป็นงานแบบสารแบบสวยอ่ะเช็คอินได้เลย เช็คอินได้เลย ว้าว10 โมงเช้าได้เช็คอินเลยชิวๆอนันตราเวิร์ไอแลนด์ดูไบรีสอร์ทนะครับพี่คอกถ้าเจอนกยูงไม่ต้องตามหาไปไหนเลยพี่ดูพี่ ตอนแรกเรามีภารกิจตามหานกยูงไม่ต้องนะ เนี่ยสองสามตัวเลยตัวนี้ตัวนี้ ไปแล้วเฮ้ยตัวเต็มเลยไปแล้วรถลันเนอร์ปิ้วๆมีถึงห้องกันแล้วฮะเราไปดูห้องกันโอ้ย Welcome home ว้าวน่ารักคือเราแจ้งเขานะครับว่าเราจะขอถ่ายนะครับเพราะว่าเรามาจากเพจรีวิวอะไรเงี้ยคือบางทีเวลามาโรงแรมแบบ5 ดาวอะไรใหญ่ๆมากๆผมจะชอบแจ้งก่อนว่าผมจะถ่ายด้วยนะอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นนะบางที่เขาไม่ให้ถ่ายอะไรเงี้ยก็เลยบอกแล้วก็นี่เขาก็เขียนไว้ให้นะครับว่า Welcome home go and go ทุกคนอย่างนี้ไปเราไปดูห้องกันโอเคว้าวนี่ฮะโอ้โหดูห้องใหญ่มากนี่มันนี่แชมเปญเด้อนะครับแล้วก็อันนี้ไฮไลท์เลยทุกคนเราตะโกนพร้อมกันว่าวิลสันดีเกินนี่แล้วก็ไปเห็นอีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะครับชิลมากส่วนอันนี้ห้องอาบน้ำนะฮะนี่ยาวมาก มีอ่างนะครับเนี่ยยาวมาเสร็จปุ๊บเดินมานี่ก็คือห้องขับถ่ายแล้วก็สามารถเดินทะลุนะครับได้ไปจนถึงข้างนอกเหมือนกันดูวิวได้เหมือนกันนี่ทุกคนมี complimentary ให้เตรียมมาให้แล้วนะ
เต็มเลยอะ สนุนใช่ แบบเป็นเซตอะ อิ่มอะ แล้วก็นี่ฮะ เย็นซะนี่ไม่เย็นจะหิวโซนี่โอ้โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจเกาะนี้กันนะครับ ก็รอบๆเกาะแล้วก็ไปดูว่ามันมีอะไรบนรีสอร์ทแห่งนี้บ้าง คือนกยูงไม่ต้องค้นหานะ ออกมาให้เจออีก มีทุกที่นี่ก็คือเป็นแบบสบายนวดแบบ พอดอเห็นวิว ใช่ไก่อะไรอ่ะ What is this called? Oh, this อ๋อ turkey. อ๋อ นี่ไก่เทอร์กีสเหรอ นี่นะฮะ เป็นงานศิลปะที่เขาวางอยู่บนเกาะ จริงๆ มันมีหลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ย มีเมนเจตตี้นะครับ ก็เป็นท่าเรือหลักนะครับ Grand House Reception ที่เราไปมา Aqua Sport Center ก็กีฬาทางน้ำ Playing Hall Sport Club Gym Yoga Hall Boat Station นะครับ แล้วก็เป็นวิลล่า ว้าว อ๋อ นี่ไงที่ตรงนั้นที่เขามีแบบดินเนอร์กันบนเรือเท่เนาะ คือทุกคนถ้าดูทรายทรายมันจะไม่ได้สวยมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นทรายที่ถูกขุดขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาทำมันจะไม่ได้แบบ คือถามว่าธรรมชาติไหมก็คือทรายธรรมชาตินี่แหละ แต่มันมาอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้ธรรมชาติ100%แค่นั้นเอง จริงๆจะบอกว่าน้ำทะเลใสนะ เนี่ยทุกคนเห็นป่ะน้ำใสแจ๋วเลย น้ำเย็นเจี๊ยบ ดีจัง สงบมากครับมันเหมือนกับเราหนีออกมาจากเมืองที่แบบยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็มองกลับไปว้าวอุ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบนี่อันนี้เป็นเรือเป็นแบบงานศิลปะชื่อว่า Seven Boat นะครับเขาบอกอันนี้คือ Green House นะครับก็น่าจะเป็นเหมือนแบบเอาไว้ปลูกพวกต้นไม้ต่างๆหลายชนิดนะนี่เข้ามาข้างในสวนแล้วนะครับมันมีนกอยู่เขาต้องเปิดแล้วก็รีบปิดเพราะว่าไม่งั้นไอ้เจ้านกเหล่านี้มันจะบินออกไปกล้วยนี่มีกล้วยเห็นไหมแล้วก็มีส้มโอเมื่อกี้เห็นส้มโออยู่เนาะ ส้มโอไทยเหรอ น่าจะไทยนะ ว้าว แล้วก็เหมือนจะมีต้นมะละกอแต่ว่ายังไม่มีลูกมะละกออ๋อนี่หางยงที่ร่วงแล้วก็คือง่ายๆก็คือแบบเครียดผมร่วง อารมณ์แบบผมร่วงแต่ว่าผมสวยแค่นั้นเองน่าจะมาแล้วปะใช่สีซีดแหละอ๋อบราวน์นะต้นสีน้ำตาลแล้วก็เลยไม่ค่อยมีสีคือข้างในมีแบบโต๊ะบิลเลียร์ดแล้วก็เครื่องเล่นกิจกรรม activity ก็คือเราสามารถหาอะไรเล่นได้นะใช่เริ่มเลยปิงปองนี่ครับมันมีกิจกรรมให้ทำนะครับมีตั้งแต่สกูบ้านะครับสปีดโบ๊ทเจ็ตสกีมีเจ็ตคาร์คือเขามีให้พายฟรีครับตอนประมาณ10 โมงถึง 11 โมงแต่ถ้าตอนนี้จะเสียเงินแต่ว่าถามแล้วก็พายได้แค่ในไอ้ที่ล้อมไว้เนี่ยแคบไปนั่นแหละ
อันนี้คือยิมนะฮะแล้วโอ้วิวดีมากเพราะว่าเป็นยิมที่เราสามารถที่จะวิ่งไปด้วยแล้วก็เนี่ยครับดูวิวทะเลไปโอเคผมถามเขาครับว่ามันมีเรือไหมที่จะไปดูเกาะรอบๆเพราะว่าแบบที่มันเป็นเกาะทั้งหมดนี้ใช่ไหมฮะแบบเกาะล้างหรืออะไรก็ได้อยากเห็นว่ามันเขาสร้างอะไรเป็นยังไงเขาก็บอกว่าบางเกาะมันเป็น private เลยคือซื้อไว้ก็ไม่อยากให้ใครเห็นเลยก็เลยบอกว่างั้นลองเช็คดูก่อนว่ามีแบบไหนบ้างนะครับแต่เมื่อกี้เช็คแล้วค่าเรือสปีดโบ๊ทนะครับประมาณ 1,200 ก็คือประมาณ 11,000 แต่ก็โอเคฮะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นก็เดี๋ยวลองถามดูก่อนโอเคครับวันนี้ก็เป็นอาหาร กรีก ชัดนะกรีกฮะ กรีก ชิมได้บ่ ได้เลยอันนี้เป็นสปาเกตตี้วองโกลี วองโกเร่นี่คือตระกูลมาเฟีย นี่ดูซะด้วยอีเอ็นมันดู อะไรไม่รู้ มีแต่คนเบียวๆเท่านั้นแหละที่รู้ วองโกเล่รุ่นที่ 10 นะฮะต้องบอกก่อนว่าอยู่บนเนี้ยครับ อาหารจานหนึ่งตีไปเลยประมาณเกือบ100 ดีแรมก็คือตีง่ายๆประมาณ 900 ถึง 1,000 นะครับ ขั้นต่ำต่อจานนะครับเพราะการใช้ชีวิตบนเกาะนี้ค่าครองชีพไม่ถูกนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเทียบกับบนฝั่งก็แพงกว่าระดับหนึ่งบนฝั่งสปาเกตตี้อาจจะสามารถหาได้ในราคา 60 70 อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยก็มาอัพมา 80 90 100 เลยอีกระดับหนึ่งร้านบนโรงแรมเหมือนจะมี3 ร้าน ใช่ไหมเป็นอาหารกรีกเป็นเมดิเตอร์เรเนียนจริงๆแล้วว่าแล้วก็เป็นอาหารแบบอาราบิกอินเดียครับอีกร้านหนึ่งแล้วก็เป็นบาร์ข้างบนเหมือนจะเป็นบาร์เลยงงมากอยู่ๆเป็ดก็มาหาเราเต็มไปหมดเลยดูดิมาจากไหนเนี่ยว่าเป็ดมาเต็มไปหมดเลยกินได้เหรอคืออะไรอ่ะอ๋อเขาเห็นคุณมีขนมบอกว่าอยากอุ้มเป็ดนะครับนี่ข้างหลังพี่บึ้มโอเคเมื่อกี้เราเพิ่งทำการจ้างเรือสปีดโบ๊ทนะครับคือเขาบอกว่าเขาว่าขับเรือเข้ามาตรงกลางหมู่เกาะเวอร์ไอแลนด์ไม่ได้แต่สามารถขับรอบๆได้เราก็เลยบอกเขาว่าเฮ้ยเราอยากไปดูรอบๆนะครับเพื่อให้เห็นว่าแบบไอ้เกาะเนี้ยนะครับแบบรอบๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับไปดูวิวไปดูบรรยากาศการได้เรือสปีดโบ๊ทนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเขามีเวลามากพอเราจะขับไปแถวเกาะเดอะปาล์มด้วยเพื่อดูวิวจากฝั่งทะเลเข้าไปที่เดอะปาล์มถ้าเขาอีนับไทม์นะขอไปคุยก่อนเรือมาแล้วครับทุกท่านนะครับเป็นสปีดโบ๊ทลำจิ๋วนะครับจิ๋วจริงนี่พึบพับนานแล้วครับคุณผู้ชมโอเคครับให้ถอดรองเท้านะฮะแล้วก็พร้อมแล้วครับwash here here just little wash okay and sit down and turn it up okay? you think like this yes likeโอเคก็คือให้ล้างเท้าด้วยนะครับโอเคนั่งครับนั่งจุ่มๆแล้วก็โอเคเข้ามาจะพาไปดูครับนี่คือเกาะที่โลกเกือบลืมไปแล้วฮะ The World Island ไปโอเคก็ตามที่เขาบอกคือเขาจะขับเรือนะครับไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปรอบเกาะที่แปลว่ารอบใช่ก็คือต้องออกนอกไอตัวบาเรียร์อะที่ไว้กันคลื่นอะนั่นแหละอ่ะไปดูกันโอเคโอเคระหว่างนี้เราจะเปิด Google Map ไปด้วยนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนโอเคตอนนี้เรากำลัง
ลังจะออกนอกบาริเออร์นะครับคือตรงโซนที่เราอยู่เนี่ยมันคือเป็น World Island นะฮะก็พอออกไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวซ้ายมือข้างหน้าเราจะเป็นทวีป แอนตาร์กติก นะครับตามชื่อแมปเนี่ยจะเป็นแอนตาร์กติกจะไปดูกันว่าของจริงเป็นอย่างไรมันมีหลายเกาะนะที่เขาสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแมนเมดทั้งนั้นนะครับที่เนี่ยใช้คำว่าอะไรฮิวแมนเมด ก็แมนเมดนั่นแหละที่เขาใช้ก็คือแบบมนุษย์สร้างขึ้นมา ใครมันจะไปคิดล่ะครับว่าบนโลกใบนี้ครับจะมีเกาะที่เป็นรูปแผนที่โลกอยู่จริงๆนะฟังดูเหมือนความคิดบ้าๆเลยใช่ไหมว่าจะสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมากลางทะเลเนี่ยโอ้โหมันยิ่งใหญ่เหลือเกินแต่สำหรับดูไบนะครับอะไรที่ดูเป็นไปไม่ได้ครับเขามักจะทำให้มันเป็นไปได้เสมอนะวันนี้ครับเราเลยจะพาทุกคนมารู้จักกับ The World Island นะครับหรือที่เรียกกันว่าหมู่เกาะโลกฮะที่นี่คือหมู่เกาะเทียมนะครับที่เกิดจากการถมทะเลขึ้นมาทั้งหมดเป็นเกาะเล็กๆนะครับเกือบ300เกาะครับพอเรียงต่อกันเนี่ยมองจากมุมสูงจะดูคล้ายกับแผนที่โลกครับที่น่าสนใจคือชื่อของเกาะแทบทั้งหมดครับถูกตั้งชื่อตามประเทศต่างๆทั่วโลกด้วยนะและใช่ครับประเทศไทยของเราก็เป็นชื่อหนึ่งในเกาะของที่นี่ด้วยนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าการสร้างโลกจำลองแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเขาจะต้องใช้ทรายและหินจำนวนมหาศาลในการสร้างนะแต่สิ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือเขาไม่ได้ใช้ทรายจากทะเลทรายนะครับเพราะว่าทรายทะเลทรายเนี่ยมันละเอียดเกินไปฮะไม่สามารถยึดเกาะกันได้ดีครับดูไบเนี่ยเลยต้องไปขุดลอกทรายจากก้นทะเลมาแทนแล้วใช้เทคโนโลยี GPS ความแม่นยำสูงพ่นทรายลงไปตามตำแหน่งที่กำหนดไว้แบบเป๊ะๆครับจนออกมาเป็นรูปแบบแผนที่โลกอย่างที่เห็นนะและคำถามสำคัญครับคือแล้วทำไมดูไบต้องลงทุนสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมาด้วยครับเหตุผลแรกเลยครับคือดูไบต้องการเพิ่มพื้นที่ชายฝั่งทะเลครับเพราะว่าพื้นที่ริมทะเลครับถือว่าเป็นทำเลทองที่มีมูลค่าสูงมากใช่ไหมแต่ปัญหาคือพื้นที่ชายฝั่งเนี่ยมันมีจำกัดใช่ป่ะและแทบจะถูกโรงแรมกับตึกหรูนะครับจับจองไปหมดแล้วฮะทางออกเดียวครับคือถมทะเลขึ้นมาใหม่เพื่อสร้างที่ดินใหม่สิครับนี่แหละฮะเลยเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการเกาะเทียมต่างๆอย่างหลายเกาะที่หลายคนเนี่ยนะครับคุ้นชื่อกันดีครับเช่นเกาะต้นปาล์มนะครับที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของดูไบไปแล้วนะส่วนเหตุผลที่2ครับคือการยกระดับการท่องเที่ยวเพราะว่าแค่คอนเซปต์เนี่ยเกาะรูปแผนที่โลกเนี่ยมันก็อลังการและไม่เหมือนใครอยู่แล้วใช่ไหมยิ่งทำให้ที่นี่ครับกลายเป็นจุดหมายปลายทางแบบ Exclusive อีกนะทำให้ดึงดูดทั้งเศรษฐีแล้วก็นักลงทุนจากทั่วโลกเนี่ยให้เข้ามาได้นั่นเองนะบอกเลยนะครับว่าอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับต้องยกให้ดูไบจริงๆครับให้คุณลองนึกภาพดูสิครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะจ่ายเงินเพื่อซื้อประเทศหนึ่งได้เลยเนี่ยจะซื้อที่ไหนครับแน่นอนครับมันก็ต้องมาซื้อที่เกาะนี้สิครับคุณสามารถเป็นเจ้าของประเทศได้บนเกาะ1เกาะนั่นเองโอเคครับข้างหลังผมตรงนั้นเห็นไหมนี่คือตรงนู้นนะที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือแอนตาร์กติกโล่งๆเลยเหมือนมีอะไรไปตั้งอยู่แค่นั้นแหละเหมือนเป็นอุปกรณ์เตรียมก่อสร้างแค่นั้นเลยนะฮะเขาบอกว่าเขาจะพาเราไปถ่ายรูปเมืองก่อนตอนนี้นั่งเรือมาทางฝั่งนะฮะซ้ายมือผมนั่นคือเกาะม้าน้ำถ้ามองจากบนฟ้าจะเป็นรูปม้าน้ำเลยแล้วก็ข้างหน้าเราคือจูไมรา2เนี่ยเขาพาเรามาดูใกล้ๆนะครับเป็นเกาะที่กำลังก่อสร้างอยู่ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับเกาะเดอะเวิร์นะฮะโอเคเขามาให้เราถ่ายรูปตรงนี้และถึง World Island นะครับจะถูกออกแบบมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ครับแต่ในอีกมุมนึงนะครับที่นี่กลับมีฉายาว่าเกาะที่ถูกลืมแล้วทำไมคนถึงเรียกที่นี่แบบนั้นล่ะย้อนกลับไปครับเมื่อ10กว่าปีก่อนครับเคยมีข่าวลือว่าหมู่เกาะ World Island นะครับกำลังจะจมหายไปในทะเลครับเรื่องนี้จริงๆแล้วนะครับเคยเป็นข่าวกลายเป็นคดีความใหญ่โตในอดีตเลยนะแต่ความเป็นจริงคือเกาะไม่ได้จะจมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นเพียงการซุดตัวของทรายตามธรรมชาติครับรวมถึงการกัดเซาะของคลื่นครับทำให้ร่องน้ำบางจุดเนี่ยดูตื้นขึ้นฮะจนหลายคนเข้าใจผิดว่าเกาะกำลังจะจมหายไปครับซึ่งทางดูไบเองครับก็แก้เกมด้วยการสร้างเขื่อนหินยักษ์ล้อมรอบหมู่เกาะอีกทีนึงนะและมีการดูแลครับปรับระดับทรายอยู่ตลอดเวลาดังนั้นนะครับปัญหาหลักจริงๆเนี่ยที่ทำให้ที่นี่ดูเหมือนเกาะถูกทิ้งร้างนะครับไม่ใช่เรื่องเกาะจมครับแต่เป็นเรื่องของเงินเนี่ยแหละครับและสิ่งก่อสร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จนั่นเองนะโครงการนี้นะครับเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี 2003 ครับแต่ผ่านมาแล้ว20 ปีครับพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะยังคงเป็นกองทรายว่างเปล่าครับคำถามคือแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคำตอบคือวิกฤตเศรษฐกิจโลกในปี 2008 ครับดูไบครับเป็นหนึ่งในเมืองที่ได้รับผลกระทบนะครับมีนักลงทุนจำนวนมากถอนตัวฮะทำให้โครงการบนเกาะหลายแห่งต้องหยุดชะงักไปเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการพัฒนา
นะครับมันสูงเกินกว่าที่นักลงทุนเนี่ยจะรับไหวหลังจากนั้นครับโครงการก็เงียบหายไปหลายปีจนหลายคนคิดว่าที่นี่คงกลายเป็นเกาะร้างไปแล้วแน่ๆครับและไม่กี่ปีต่อมาครับ World Island ครับก็เริ่มกลับมามีการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งจนถึงวันนี้ครับมีบางโซนที่สร้างเสร็จและเปิดให้เข้าไปใช้บริการแล้วนะฮะหนึ่งในนั้นคือ The Heart of Europe ครับโซนทีมยุโรปที่ครอบคลุมหลายๆเกาะโดยมีการพัฒนาให้เป็นโรงแรมครับแล้วก็วิลล่าลอยน้ำด้วยนะและอีกหนึ่งครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลยก็คืออนันตรา World Island Resort นั่นเองครับรีสอร์ทหรูระดับ 5 ดาวซึ่งเป็นที่พักที่เรามาพักกันในวันนี้นั่นเองข้างหน้าเรานะครับจะเป็นออสเตรเลียนะครับอยู่ตรงโน้นส่วนข้างหน้าเราตอนนี้คือน้ำทะเลฮะตีเท่านั้นเนี่ยแต่เขากำลังสร้างรีสอร์ทอะไรเต็มเลยคือทุกเกาะแบบไพรเวทมากอ่ะยังมีส่วนใหญ่อยู่ในกระบวนการก่อสร้างนะครับข้างหน้าเรานะครับเป็นรีสอร์ทเหมือนน่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละเพราะว่ามันขึ้นเป็นรูปร่างหมดแล้วชื่อว่าซู5นะครับก็เป็นอีกอันหนึ่งอ๋อเขาบอกว่าอาจจะเปิดปีนี้แหละใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ด้านบนแล้วนะครับของเกาะนะฮะเราเดินทางมาครึ่งโลกแล้วตอนนี้ไม่น่าเชื่อเราสามารถเที่ยวรอบโลกได้ภายในเวลา1 ชั่วโมงส่วนใหญ่มองไปก็ได้เห็นเป็นเงานะครับเป็นแบบกำลังก่อสร้างอ่ะแปลว่านี่เป็นโปรเจกต์ที่กำลังจะมีอีกหลายๆรีสอร์ทเกิดขึ้นในนี้น่าสนใจตอนนี้เริ่มท้าทายแล้วฮะ เลิกกระเด้งคือตอนเราอยู่ข้างในอ่ะน้ำมันสงบมากเลยนะแต่พอเราอยู่รอบนอกเราจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะคลื่นไม่ได้สงบเลยคลื่นเยอะมากแต่ว่ามนุษย์เราอ่ะไปสร้างที่กั้นนะฮะกั้นไว้แล้วพอในโซนรีสอร์ททั้งหมดน้ำนิ่งใสปิ๊งเลยอ่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นการแบบฝืนธรรมชาติพอสมควรแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันมีผลกระทบในแง่บวกหรือลบยังไงบ้างนะครับสำหรับตรงนี้แต่ว่าด้วยความเป็นดูไบเราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะมีการคิดมาแล้วแต่อันนี้บอกก่อนว่ายังไม่ได้ศึกษาจริงๆนะว่าไอการทำแบบนี้มันผลกระทบอะไรบ้างที่เราเห็นตึกตรงนู้นเนี่ยไกลๆนู่นเลยเป็น Heart of Europe ใช่เขาเขียนว่า Heart of Europe เนี่ยอยู่ตรงนู้นนะฮะโอ้นะครับตอนนี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมแม่เอาละตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยแล้วเป็นผู้ประสบภัยแล้วเอาละตอนนี้ถามว่าเปียกไหมไม่เปียกไม่เปียกท่านละขึ้นไม่แรงอะไม่ไหวแล้วขึ้นแรงมากแล้วกัปตันเริ่มถามแล้วโอเคไหมนะฮะเขาเห็นกรี๊ดกันตลอดทางคือฝั่งข้างนอกมันขึ้นมันแบบแรงมากมันไม่สงบจริงนะรู้เลยว่ามันสงบแค่ข้างในอะมันคือแบบกำแพงกันคลื่นอะไม่เหมือนตอนไปตาภาพไปอย่างสวยกับแบบครับผมไปอย่างหงกับอย่างสุรหงมาแล้วนะฮะโอเคก็รอบเกาะนะครับใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงตอนนี้ผมคิดว่าคุณน่าจะอยากกระโดดน้ำเพราะว่าคุณเปียกแล้วใช่ไปเราไปห้องกันดีกว่านี่ชีเสิร์ฟยืนขนลำแพนสวยงามอยู่ข้างหน้านะนางแบบแต่ว่าก็จริงตัวผู้นี่คือที่โรงแรมเนี่ยครับมันจะมีเหมือนกับว่ามาเดย์แบบมาที่เฉยอ่ะไม่นอนก็ได้เหมือนค่าเรือจะน่าจะคนละ150คือไปกลับใช่แล้วก็ตีไปว่าคนละ1,500นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเขาให้อยู่ได้ไม่เกิน4 ทุ่มเท่าที่เห็นในใบเนี่ย
ไม่รู้เลยฮะนี่เรากำลังเดินกลับห้องเราก่อนนะครับน่าจะทันแค่แหละที่302ใช่เมื่อกี้เดี๋ยวผมมานั่งกลาง Google Map ให้ดูกันดีกว่าเนาะนั่งกลางดูพร้อมกันกับทุกคนนะว่าแบบมันมีโปรเจกต์อะไรบ้างมันคือสิ่งที่มนุษย์สร้างอะแต่ว่ามันยังไม่ฟินิชอะเอาพูดตรงๆก็คือมันยังไม่ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าสำเร็จ 100% อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่นับอย่างอนันตราตรงนี้ที่แบบโอเคเปิดปกติแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเจอน้อนอีกแล้วนะฮะไม่มีแต่ตัวผู้มาเดินเห็นคนมาทำเป็นหลบซะหน่อยนี่อ๋อตัวเมียอยู่ข้างในนี่ตัวสีน้ำตาลนะงงอะดิเปล่าไม่มีอะไรขอทายหน่อยโอ้ยตัวนี้น่ารักอะสีน้ำตาลไม่ค่อยเห็นเนาะท่านแน่จะเดินผ่านผมเหรอไม่ง่ายนักหรอกนะทำมาเป็นเดินใกล้ๆทำมาเดินเฉียวไม่แล้วเมื่อกี้อ่านข้อมูลใช่ไหม น่ารักอ่ะพี่แดง ข้อมูลตัวผู้ตัวเมียฮะนกยูงเนี่ยก็คือนกยูงเนี่ยก็จะมีหางยาวใช่ป่ะเขาบอกว่าไอ้ยาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าแววมายุรา อ๋อผมเคยได้ยิน แล้วก็เวลากลางเขาเรียกว่าลำแพนลำแพนหางก็คือเอาไว้แบบเวลาจะผสมพันธุ์คือเอาไว้จีบตัวเมียนั่นแหละแต่ตัวเมียจะเป็นผู้เลือกว่าอยากได้ตัวผู้ตัวไหนใช่ ตัวเมียไม่เลือกชีไม่เอา นะแล้วชีก็ไล่กันอยู่2ตัวเนี่ยตัวผู้เนี่ย ชีไม่เอาชีเดินหนีอ๋อตัวเมียมานี่ใช่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นอีกเกาะหนึ่งนะฮะซึ่งเขาน่ากำลังอยู่ในช่วงสร้างแหละเหมือนจะเสร็จแล้วใกล้แล้ว Welcome นี่ไงที่ล้างเท้าใช่ มาล้างตรงนี้มาเร็วโอเคทุกคนตอนนี้ผมอยู่ห้องแล้วนะครับก็เป็นช่วงพระอาทิตย์กำลังตกดินนี่ก็นั่งรอดูพระอาทิตย์ตกดินอยู่หน้าห้องนะบรรยากาศแบบชิลๆนะแต่พอดีเนี่ยเราจะมาทำให้ทุกคนดูว่าแบบเปิด Google Map กลางดูกันว่าแบบมันมีเกาะอะไรบ้างนะครับแถวๆเนี้ยน่าสนใจฮะผมบอกเลยว่าที่นี่โปรเจกต์แบบยิ่งใหญ่อลังการนี่ที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้ครับก็คือเป็นเกาะนะครับนี่โอเคแล้วที่ผมเปิดจากแมปทุกคนจะเห็นว่าในแมปเนี่ยมีหลายเกาะมากนะครับที่เป็นมนุษย์สร้างขึ้นที่มันยื่นๆมาเนี่ยคนสร้างทั้งนั้นนะครับของดูไบเนี่ยเขาขยันถมทะเลมากนะครับก็ไปดูดมาจากอ่าวเปอร์เซียอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วก็มีนี่เดอะปาล์ม1ใช่ไหมมีทุกอย่างไม่มีเน็ตตอนเนี้ยมีปาล์ม2นะครับอันเนี้ยไอ้ปาล์ม2เนี่ยก็เหมือนยังก่อสร้างอยู่ครับแต่ทีนี้เราจะมาดูนี่คือเกาะเดอะเวิร์นะครับคือเขาออกแบบลักษณะให้เป็นเหมือนแบบแผนที่โลกเนี่ยโซนที่เราอยู่เนี่ยครับคือตรงนี้มันมีเขียนสตาร์บัคแต่ความจริงไม่มีนะมันมั่วๆนิดนึงผมก็งงเนี่ยจะมีอาร์เจนตินามีโบลิเวียซึ่งไอเกาะโบลิเวียเนี่ยอยู่ตรงข้ามมาเลยฮะที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยใช่นี่คือโบลิเวียเพราะว่าโบลิเวียใหญ่นะครับโบลิเวียใหญ่เขามีร้านอาหารด้วยชื่อโซโฮบีชไอแลนด์นะครับมีอาร์เจนตินามีอุรุกวัยมีปารากวัยบราซิเลียนะครับอเมซอนาคือตอนนี้งงอยู่ว่าบางทีก็เป็นชื่อเมืองก็เป็นชื่อประเทศเหมือนตั้งตามใจอะเปรูก็คือง่ายโซนนี้น่าจะเป็นโซนอเมริกาใต้เวเนซุเอลาโคลอมเบียเนี่ยครับเนี่ยเอลกวาดอร์ริโอเดจาเนโรเนี่ยบราซิลนี่มีหลายเมืองเหมือนกันแล้วก็จะมีเกาะโซนนี้ซึ่งผมซูมเข้าไปไม่เขียนชื่อแต่ผมเดาว่าเป็นอเมริกาเพราะว่ามันมีแคลิฟอร์เนียอยู่เห็นปะแล้วตอนเมื่อกี้ขับผ่านก็ยังโล่งๆนะฮะไม่มีสร้างอะไรเท่าไหร่นะครับเนี่ยมีเกาะอะไรเนี่ยไมเคิลอันนี้เกาะอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นภาษาอาหรับอ่านไม่ออกตรงนี้ไม่มีอะไรแต่ตรงนี้ฮะมันจะเป็นโซนยุโรปกับเอเชียอยู่รวมกันจะมีเห็นไหมมีเซาท์นอร์เวย์นอร์ทนอร์เวย์โวโคดูไบโมนาโคเนี่ยทุกคนก็จะเห็นจะมีเนเธอร์แลนด์มีฝรั่งเศสมียูไนเต็ดคิงดอมนะมีไอร์แลนด์มันก็มีความอิงกับ
กับภูมิประเทศจริงนะแต่ว่าไม่เป๊ะมีสเปนมีโปรตุเกสเนี่ยแอลจีเรียมาลีโมร็อกโกนี้มาแอฟริกาแล้วไนเจอร์กาหน้านะเซเนกัลนะครับเนี่ยขึ้นไปจะมีอียิปต์ซูดานมีลิเบียประเทศชาตินี่อ่านว่าชาติซีเรียจอร์แดนกาตาร์อิรักอิหร่านอาเซอร์ไบจานอันนี้เป็นตะวันออกกลางแหละโรมาเนียอิตาลีเนี่ยจอร์เจียเติร์กเมนิสถานอุซเบกิสถานอัฟกานิสถานทาจิกิสถานคีร์กิสถานคาซัคสถานมาหมดฮะมองโกเลียมาหมดเนปาลมาปากีสถานโอมานเอมิเรตส์มีประเทศตัวเองด้วย อินเดียมีบางเกาะไม่มีชื่อนะครับยังงงอยู่มีศรีลังกามีนะฮะโซมาเลียนี่เคนยาเอธิโอเปียอูกันดาทันซาเนียคองโกเซ็นทรัลแอฟริกาเฮ้ยมันมีหมดเลยเนี่ยเซาท์แอฟริกานะครับนี่มาดากัสการ์เนี่ยแต่ใน Google Map มันยังโล่งๆอยู่นะแล้วก็นี่ครับมีมาลดีฟทำได้ใหญ่เลยนะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอะไรนะฮะแล้วก็เกาะยาวๆนี่ก็คือแอนตาร์กติกนะครับเนี่ยทำเหมือนจริงเลยอยู่ข้างล่างมีออสเตรเลียแต่นี่ฮะทุกคนที่สงสัยอยู่ว่าแล้วเอเชียเราล่ะนี่ครับมีเกาะไทยแลนด์ด้วยเพราะฉะนั้นใครอยากเป็นเจ้าของประเทศไทยนะครับคุณห้ามพลาดนะครับที่จะมาซื้อผมไม่รู้มีคนซื้อไปหรือยังนะครับแต่คุณห้ามพลาดนะเพราะว่าข้างๆเป็นมาเลเซียมีมาเก๊านะครับตรงนี้ก็เป็นโซนเอเชียแล้วบางเกาะไม่มีชื่อฮ่องกงสิงคโปร์ฟิลิปปินส์แต่ประเทศเด่นๆมีนะครับไต้หวันมีญี่ปุ่นมีเซาท์โคเรียมีนอร์ทโคเรียนี่แล้วตรงนี้ที่เรานั่งเรือผ่านเนี่ยซูฮาบายไซย่าเนี่ยไม่รู้ประเทศอะไรเราไม่ได้เขียนมีความงงๆเนี่ยคนลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะครับนิวซีแลนด์เนี่ยก็จะเห็นว่าแบบมันเป็นอภิมหาโปรเจกต์ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าดูไบก็ยังคงมีเกาะที่เขาสร้างขึ้นอีกนะครับก็ต้องดูว่าโปรเจกต์นี้ในอนาคตอาจจะเป็นเมืองครบทุกเกาะอยู่กลางทะเลก็ได้นะหรือบางเกาะอาจจะมีคนซื้อไปแล้วก็ได้ยังไม่ได้ตั้งชื่อใช่นะก็เป็นไปได้ถือว่าเกาะไทยแลนด์มีคนซื้อไปยังฮะ แต่ผมว่าอยู่ในนี้มันก็ได้ทะเลสงบโดยอัตโนมัติเลยนะคือข้างนอกคลื่นจะอะไรก็ไม่รู้อะข้างในนิ่งแต่ตอนพายุมาจริงอยากรู้มากเลยว่ามันจะกันได้ขนาดไหนนั่นแหละโอเคอันนี้จะทำอะไรดีดูพระอาทิตย์ตกใช่ครับเราจะนอนดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็จะเอาแชมเปญมากินแล้วจิบแชมเปญดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปกินมื้อเย็นนะครับพรุ่งนี้เช้าเขามีซิกเนเจอร์ของเขานะเป็นแบบว่าfloating breakfast ก็คือมาเป็นถาดแล้วก็ลอยในน้ำใช่แล้วก็กินนะครับซึ่งพูดตรงๆนะฮะผมอ่ะไม่ได้อินอะไรกับการกินอย่างนั้นแต่ผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าผมอ่ะรู้สึกว่ามันหนาวไม่ในความเป็นจริงทุกคนคือเอามาแล้วถ่ายรูปแล้วก็เอาขึ้นมาแต่มันก็ดูเก๋นะพูดตรงๆในยุคแบบว่าที่เราใช้โซเชียลมีเดียมันก็เก๋ดีคือผมไม่ได้ว่าคนทำนะครับคือผมแค่จะบอกว่ามันเก๋ดีแต่ถามว่าในทางปฏิบัติจริงมันหนาวในผมก็จะไม่หนาว2กินยากเพราะเคยลองพยายามกินแบบในน้ำแล้วมันก็จะโครงเคลงผมเคยลองพยายามกินในน้ำตอนไหนก็จะเป็นไก่นะที่ผมพยายามกินในน้ำอยู่แล้วก็แบบกระชากไปขาสุกหรือดิบสดยังมีชีวิตอยู่ลองป๊ากอย่างเงี้ยป๊ากลงไปในน้ำชุ่มกินอร่อยเล่มๆเกลือบๆนี่บ้าบอนั่นมันตัวเงินตัวทองนะโอเคดูพระอาทิตย์ตกดินกันครับมาแล้วครับปกติไม่ค่อยกินแชมเปญคือกินได้ครับแต่ไม่ค่อยกินมันจะมีความแบบดูเนี่ยชอบแชมเปญคือมันค่อยๆดื่มได้นะค่อยบ่ไหวทุกคนตอนนี้แบบเป็นโมเมนต์ที่ยอดเยี่ยมมากเพราะว่าผมกำลังนั่งดูพระอาทิตย์ตกอากาศก็หนาวด้วยไม่น่าเชื่อที่นี่ดูไบฮะมาดูเพื่อนบ้านเนี่ย
แวะมาหน้าบ้านเหรอ เข้ามาบ้านไหม เข้ามาก่อนไหมหาอะไรกินกันลูก เดินเรียงกันมา4 ตัวนะอ้ายมา4 คน มานะฮะ ก็คือเราสั่งข้าวเย็นมากินที่ห้องเพราะว่าเมนูในของรูมเซอร์วิสอ่ะมันไม่เหมือนกับร้านอาหาร ใช่ มันมีบางเมนูเหมือนแล้วกัน แต่หลายเมนูไม่เหมือนครับ อย่างอาหารเอเชียมันก็มีผัดไทย มีแกงเขียวหวานไก่ มีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ถ้าคุณอยากกินสุดยอดเลยครับ มีแต่เส้นเต็มไปหมดเลย อุ้ยผัดไทยไม่มีผัก ไม่ได้บอกเขา ไม่ นะ ได้บ ว่า อกนะว่า no veg แต่ว่ามีกุ้ง1 2 3 กุ้ง3 ตัวนะครับแล้วก็เป็นกุ้งจิ๋วนะครับ ชิมก่อน เขาแยกมะนาวกับพริกให้เส้นมัน ชิมฮะพอได้นะคือมันไม่ใช่อาหารไทยที่แบบเรารู้สึกว่าโอ้นี่อาหารไทยอะไรเงี้ยเมนูอื่นอาจจะได้นะไม่รู้อันนี้ไม่ได้ชิมแต่ว่าถ้าของผัดไทยยังไม่ต้องจริตแซลมอนเป็นมาตรฐานนะครับมื้อเย็นก็เดี๋ยวกินเสร็จวันนี้ก็นอนพรุ่งนี้เช้ามาดูมื้อเช้ากันเขาจะเป็นเบรคฟาสต์ตอนเช้าครับก็7 โมงเลยไปฮะเจอกันอรุณสวัสดิ์นะครับผมตั้งชิโดชิเดฮะ7 โมงครึ่งครับเขาเอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับเป็น floating breakfast นะครับคือตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจแหละว่าตอนเช้าเนี่ยจะเล่นน้ำอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอออกมาจริงนะครับทุกคนดูนี่ฮะหนาวมากเนี่ยมันฤดูหนาวมันยังไม่ใช่ฤดูร้อนนะครับเชิญลงน้ำได้เลยเชิญก่อนเลย เชิญเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ดูฮะมันจะบอกว่าตอนมาร้อนๆมากกว่าเนาะใช่นี่ครับทีมงานคุณภาพจัดพร็อพนะครับโอ้นี่อันนี้อย่าว่าแต่ลงน้ำเลยแค่ยืนข้างบนเฉยๆยังทนไม่ไหวเลยเนี่ยคนเช้านี้มันหนาวมากจริงๆขออภัยนะครับขออภัยนะครับถ้าหน้าร้อนแช่น้ำแช่น่าจะสบายกินข้าวเย็นๆนะอันนี้มันหนาวอะแต่นี่แหละครับเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคืออย่าคิดว่าดูไบมาเราต้องร้อนนะมันยังมีช่วงหนาวด้วยโอเคครับโอ้หนาวนะไม่ตกใจคือตอนแรกก็ตั้งใจแหละว่าแบบจะเล่นน้ำตอนเช้าแช่น้ำแล้วก็กินข้าวด้วยดูในทางปฏิบัติจริงปรากฏว่าโอ้โหหนาวสะใจเลยครับคุณผู้ชมลมพัดเปรี้ยงโอเคก็เบรคฟาสต์เขาก็จะเป็นเราก็เลือกได้ว่าอยากได้เป็นยังไงไปเช็คเอาท์แล้วนะครับไปเรือ 9 โมงนะเรือจะมีอะไรนะ8 โมง 9 โมงตอน 9 โมงไม่6 โมง 9 โมงเที่ยงบ่าย2 4 โมงเย็น 6 โมงเย็น 2 ทุ่มแล้วก็ 4 ทุ่มเลยโอเคแล้วแง้วนั่นเสียงนกยุงนะฮะ ไม่ใช่เสียงแมวเสียงเด็กโอเคครับตอนนี้ก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายเงินในส่วนที่เราใช้บริการเพิ่มนะครับก็เดี๋ยวเรือรอบ 9 โมงแต่ว่าให้นั่งรอก่อนใช่เสร็จเรือพร้อมก็จะมารับเราไปก็คือดูแลสบายทุกขั้นตอนนะครับก็สมฐานะคือจริงๆแทบไม่ต้องทำอะไรเองเขาจะให้เขาดูแลสบายมากใช่ฮะโอเคเดี๋ยวรอเรือกันแล้วเราจะกลับฝั่งกันนะครับจริงๆถ้าไม่ได้กินโฟร์เบรคฟ
ก็เดี๋ยวเราจะมากินข้าวเช้าที่นี่นะครับห้องอาหารมาแต่ว่าเราเดินทะลุห้องอาหารกันแล้วก็มาโผล่ท่าเรือโหวันนี้คลื่นแรงนะเนี่ยขนาดเราอยู่ข้างในแปลว่ามันกันได้ไม่หมดนะฮะเนี่ยโยกแน่นอนวันนี้บนเรือท่าเรือสวยมากบรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้อากาศดีมากสุดๆนะครับนกเพียบนี่ไงรถซุปเปอร์คาร์ใช่ที่ลอยน้ำได้ด้วยนะใช่ซุปเปอร์คาร์ลอยน้ำที่ค่าเช่าประมาณ 50,000 ชั่วโมงหนึ่งลอยน้ำได้นะทุกคนโอเคครับเรียบร้อยกลับมาแล้วถึงท่าเรือแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อนะครับส่วนใครที่มาเที่ยวดูไบนะครับอยากได้ฟิลแบบเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงไปอยู่บนเกาะแบบเกาะส่วนตัวใช่นะครับก็ลองไปหาประสบการณ์ใหม่นะครับที่อานันตาลานะครับ The World Island นะครับไปลองดูได้ครับเฮ้ยน่าสนใจนะเพราะว่าคุณอาจจะไม่เคยไปนอนบนเกาะที่มนุษย์สร้างจริงๆและอยู่ไกลในทะเลด้วยแล้วก็มีนกยูงมาเดินเล่นด้วยใช่มาตรฐานดีครับโอเคไปปกติแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับหรือว่า UAE เนี่ยครับหลายคนจะนึกถึงความรวยแหละแบบความรวยเวอร์อะไรแบบนี้ทำอะไรเวอร์ใช่ไหมความทันสมัยแบบหลุดโลกนะอย่างดูไบหรือว่าอาบูดาบีนะฮะแต่ที่เนี่ยครับมันคือการขับรถออกมานอกเมืองนะครับออกไปไกลเลยฮะจากพวกตึกสูงเหล่านั้นและเราจะได้เจอกับหนึ่งในทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับซึ่งมีชื่อว่ารุบอัลคาลีนะครับหรือว่าที่คนทั่วโลกเรียกกันว่า The Empty Quarter ครับคือพื้นที่ของมันนะครับครอบคลุมไปถึง4ประเทศนะตั้งแต่ซาอุดิอาระเบียโอมานเยเมนแล้วก็ UAE คือถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกนะครับว่ามันแบบใหญ่แค่ไหนเนี่ยก็จินตนาการนะครับเอาประเทศฝรั่งเศสนะฮะทั้งประเทศมาวางลงไปก็เล็กกว่าทะเลทรายนี้นะครับแล้วความสำคัญของที่นี่มันไม่ใช่แค่ทรายเปล่าๆนะแต่มันคือบ้านเกิดของบรรพบุรุษของชาวเอมิเรตส์เลยนะสมัยโบราณนะครับพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางทะเลทรายแบบนี้แหละก่อนจะขยับขยายนะครับมาสร้างเมืองริมทะเลจนกลายเป็นเมืองใหญ่แบบที่เรารู้จักกันนะและด้วยความที่ว่ามันเวิ้งว้างครับสวยเหมือนหลุดไปอยู่ดาวอื่นหนังฟอร์มยักษ์อย่าง Star Wars นะครับกับดูนเนี่ยก็เลือกใช้ที่นี่ครับเป็นสถานที่ถ่ายทำจริงๆนะฮะโดยเฉพาะเรื่องดูนเนี่ยนะครับทางผู้กำกับเนี่ยเขารีเควสต์เลยนะครับว่าต้องเป็นทะเลทรายโซนนี้นะเพราะจุดเด่นของทรายแถวนี้คือมันไม่ใช่เนินทรายเตี้ยๆทั่วไปครับมันคือทะเลทรายที่เป็นแบบภูเขาทรายลูกใหญ่ๆสูงชันขึ้นมาซึ่งมันตรงกับภาพของดาวอาราคิสครับที่เขาอยากได้แบบนี้เป๊ะๆเลยฮะแต่ทุกคนจะสงสัยนะครับว่าแล้วโอ้โหถ่ายหนังอยู่กลางทะเลทรายแบบนี้ทีมงานนักแสดงเขานอนที่ไหนเขากางเต็นท์กันเหรอคำตอบคือแน่นอนครับทุกคนมาอยู่ในโรงแรมหรูแห่งหนึ่งซึ่งซ่อนตัวอยู่อย่างลับๆกลางทะเลทรายแห่งนี้ครับและเราครับจะไปนอนที่นี่กัน1 คืนโอเคครับอยู่ปั๊มน้ำมันนะครับจุดพักรถเดี๋ยวเราซื้อข้าวเลยดีกว่าเพราะว่าซื้อของกินไว้เดี๋ยวเราจะขับยาวๆประมาณ3 ชั่วโมงนะครับก็จะไปถึงเขาอ่านว่าอะไรนะกัสชื่ออ่านยาก เดี๋ยวมาอ่านอีกรอบหนึ่งและนี่คือสมาชิกนะฮะคุณนายที่5อันนี้ค่ะคุณเย็นจิตแมทชิ่งนะและคุณจุ๊บแจงครับเฮ้ยชุดขาวเหรอใช่วันนี้เราจะไปเป็นโลเคชั่นที่ถ่ายเรื่องดูนด้วยนะครับอะไรนะอาคาริสใช่ไหมอาราคิสนะแล้วบอกว่าทีมงานผู้กำกับแล้วก็นอนที่โรงแรมนี้ด้วยนะครับที่นี่คือยิ่งใหญ่ระดับที่แบบราชวงศ์ดาราฮอลลีวูดมานอนมันจะมีโซนแบบ VIP อะไรอย่างนั้นเลยนะโอเคช้อปปิ้งฮะไปลืมเล่าว่าจริงๆตอนนี้เราอยู่ดูไบนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะขับรถนะครับไปอาบูดาบีแต่จริงๆแล้วอ่ะทะเลทรายนี้ก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองอาบูดาบีคือถ้าจากอาบูดาบีเองเราต้องขับ2 ชั่วโมงครับถ้าจากดูไบก็3 ชั่วโมงก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางนิดนึงนะแต่ว่าสวยมากที่เราเคยเห็นมาเนี่ยเดี๋ยวเราขับรถไปกันเช่ารถขับเองนะฮะ
และตอนนี้นะครับเรากำลังขับรถฝ่าทะเลทรายแดงอาบูดาบีนะครับไปนอนยังรีสอร์ทที่เรียกได้ว่าสร้างยากที่สุดในโลกและจะไปดูความยิ่งใหญ่ของที่นี่นะครับพร้อมกับหามุมถ่ายรูปที่สวยมากๆแห่งหนึ่งในโลกเลยฮะหลังจากขับรถมา3ชั่วโมงเต็มนะครับตอนนี้เราอยู่ในทะเลทรายเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาถึงนะครับบริเวณรีสอร์ทที่เราจะนอนคืนนี้นะแต่ต้องบอกก่อนนะว่าเนี่ยนี่คือหน้าทางเข้านะ Hello Mr. พานุพัฒน์ Thank you Thank you so much นี่ก็คือไม่ใช่ว่าใครจะขับเข้าไปก็ได้นะต้องมีการคัดกรองนะครับระวังตัวออริกมันจะมีป้ายบอกนะระวังตัวออริกแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาทะเลทรายครับแล้วก็บอกเลยว่าที่นี่ก็คือโลเคชั่นนะครับที่ถ่ายภาพยนตร์เรื่องดูนเฮ้ออุ้ยนี่เนี่ยดูพื้นเนี่ยโหพื้นน่ะมีทรายวิ่งอ่ะเฮ้อยิ่งใหญ่มากคือมองไปครับเป็นทะเลทรายแบบสุดลูกหูลูกตาเลยเปิดหน้าต่างให้เย็นโอ้ยลมแรงมากฮะลมแรงมากครับแล้วก็พื้นมีทรายวิ่งฮะนี่คือจากหน้าทางเข้าจะถึงในตัวรีสอร์ทนี่15นาทีนะลึกนะฮะมันต้องไพรเวทมากๆนะครับเนี่ยแหละครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปตามหาหนอนทะเลทรายกันเหมือนข้างหน้าจะเห็นประตูแล้วนะครับไม่เชิงประตูเรียกได้ว่าเป็นกำแพงตั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มีโป่งลาดลีไม่ใช่มันต้องเรียกว่าอะไรวะไหยักษ์ สักอย่างอยู่ตรงนี้นี่คือทางเข้าฮะเขียนว่านี่กัสอัลซารับโอเคมันคือป้อมยาวปึ่มปั๊มโอ้โหครับยังไม่เจอฮะ หรือว่าเข้ามาแล้วจะเจอแล้วยังนะครับโอเคครับถึงแล้วฮะข้างหน้าน่าจะเป็นทางเข้าแล้วครับคือมันเป็นเนินแล้วก็มองลงไปก็เห็นตัวรีสอร์ทซึ่งใหญ่เบ้อเร่อเทิ่มนะครับนี่ Desert Resort by Anantara โอ้เหมือนวังกลางทะเลทรายอ่ะและในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับ ทำไมคนออกมายืนรอเยอะจังนี่ยันผู้บริหารเลยป่ะเนี่ย Hello Assalamualaikum Sir Panupat. Welcome to the palace. Thank you พาไปดูข้างในกันเขาจะพาไปพรีเซนต์ฮะนี่ทางเข้าโอ้โหวังชัดๆโอ้โหโรงแรมที่ว่าครับก็คือที่นี่ครับ Gus Al Saraf Desert Resort by Anantara นะครับที่นี่ต้องเรียกได้ว่าเป็นรีสอร์ทหรูที่แบบว่าซ่อนอยู่ใจกลาง Empty Quarter นะฮะหนึ่งในทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดของโลกเรานะครับซึ่งคำว่า Gus Al Saraf เนี่ยครับแปลว่าพระราชวังแห่งภาพลวงตาซึ่งมันก็ตรงตัวเลยครับเพราะว่าเวลาเรามองผ่านไอร้อนจากกลางทะเลทรายเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นรีสอร์ทนี้ตั้งอยู่เหมือนเราตาฝาดปะวะอะไรอย่างเงี้ยเห็นวังโผล่ขึ้นมาจริงๆใช่ไหมและเห็นหน้าตาเหมือนป้อมปราการโบราณเก่าแก่แบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยฮะเขาเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปี 2009 นี้เองนะฮะแต่ดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาตั้งใจเรียนแบบป้อมปราการโบราณครับคือทุกดีเทลนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยกำแพงดินประตูไม้หรือว่าของตกแต่งคือการจำลองวิถีชีวิตนักเดินทางในสมัยโน้นเลยฮะให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งคือหลายคนที่มาพักที่นี่ครับเขาจะบอกว่าบรรยากาศแล้วก็บริการของที่นี่ฮะทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นแบบเจ้าชายเจ้าหญิงอาหรับอะไรแบบนั้นนะเพราะว่าด้วยสถาปัตยกรรมแบบอาหรับโบราณใช่ไหมความยิ่งใหญ่ความหรูความเป็นส่วนตัวถ้ามาที่นี่เราจะได้ชะลอจังหวะชีวิตนะฮะไม่ว่าจะมองไปทางไหนนี่ฮะจะได้เห็นวิวทะเลทรายสวยๆแบบนี้อันนี้เรียกได้ว่าได้ไปสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นจริงๆเลยนะครับและเราชอบมากคือเขามีบริการแบบครบมากครับไม่ว่าจะสปากิจกรรมผจญภัยท่ามกลางทะเลทรายแล้วก็พูลวิลล่าส่วนตัวก็มีพร้อมครับซึ่งปี 2026 ครับเป็นปีที่แบรนด์โรงแรมอนันตราเนี่ยครับครบรอบ 25 ปีเนี่ยนะแต่ละโรงแรมครับก็จะมีกิจกรรมแล้วก็ประสบการณ์พิเศษครับที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวของสถานที่แล้วก็ชุมชนด้วยคนที่อยากนอนพักกลางทะเลทรายครับอยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นี่ต้องมาลองนะครั้งหนึ่งนะ
สามารถเข้าไปดูรายชื่อโรงแรมทั้งหมดได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ของเขาครับนี่ครับเป็น welcome drink Just because คืออะไรนะ ภาษาไทยคืออะไรแบบแบบ อะไร กระเจี๊ยบปะ Today you will have also sunset camel ride, so you can just be here also. Okay. Thank you. นี่เป็นอะไรฮะ เป็นโปรเซโก้ก็คือจะแบบ เป็น welcome drink มองไปรอบๆนี่คือทะเลทรายล้วนๆเลย คือตอนนี้เราอยู่นี่นะทางเราเนี่ยอยู่ A เราได้อยู่ A กราวเลเวลนะแล้วก็เนี่ยมันจะมีแบบเป็นห้องที่มีพูลห้องเป็นอะไรแล้วก็นี่ครับ Royal Pavilion Villa อันนี้เดานะอันนี้น่าจะเป็น very very private หรือเปล่าเพราะมันอยู่ไกลสุด ของเราจะเป็น 28 29ใช่ โอเค คือเนี่ยหรูหรามาก ตรงนี้เหมือนเขาจะใช้คำว่าเป็น library นะครับคือห้องสมุดนะแล้วก็แบบเป็นโถงที่แบบว่าไว้คนให้มานั่งพักกันแล้วก็มีออกไป outdoor นะเราไปดูกันอุ้ยลมพัดแรงมากโหฉันอยู่ที่ไหนครับเนี่ยสวยจัดทุกคนคือมันแบบมันคลาสสิกในแบบของเขาอะแล้วมันยิ่งใหญ่มากอะข้างหน้าเราตรงนั้นนะครับเป็นสระว่ายน้ำซึ่งเป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ติดทะเลทรายแล้วก็ตอนเย็นครับเขาจะเป็นคาเมลไรท์นะครับซันเซ็ตก็คือขี่อูฐไปดูพระอาทิตย์ตกกลางทะเลทรายในมุมแบบเปอร์สเปกทีฟที่แต่คนจะไม่รู้ว่ามีแบบนี้ด้วยเขาเขียนอย่างนี้นะไม่รู้ผมก็ยังไม่เคยมานะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปรอดูห้องเรากันนะครับปรับไว้ซะด้วย 35, you get to see the sun goes down this way. And what time is sunrise? Sunrises are like 6 to 6:30s, and sunsets are 6:30. like 5:45. Okay. Let me bring you in. And welcome home. Yeah. โอ้ใหญ่มากเนี่ยกับวังนี่ฮะทุกคนแล้วห้องมีสระว่ายน้ำที่สุดของแจ้นะฮะโอ้ห้องสวยมากอันนี้ครับอันนี้คือโซนที่เรามาพักนะฮะก็จะมีห้องพักแบบนี้เป็นห้องแบบว่ามีพูลวิลล่าเป็นของตัวเองนะครับสวยงามมากแนะนำห้องน้ำหน่อยครับ ในหน้าห้องน้ำเหรอก็มี his and her แบบว่าแบ่งฝั่งกันอันนี้ห้องชักโครก yes แล้วก็ อันนี้ห้องอาบน้ำสวยเจินนี่ฮะนี่คือหน้าห้องเลยนะครับดูสิมันจะมีสักกี่ครั้งนะในชีวิตเราที่เรา ได้อยู่กลางทะเลทรายขนาดนี้แล้วทรายที่นี่สีสวยมากคือเป็นทรายแบบละเอียดนึกออกไหมสวยละเอียดแบบดีเกินนี่คือถนนที่เข้ามานะจริงๆต้องบอกว่าที่นี่ใหญ่มากนะห้องนี้เมื่อกี้เท่าที่ฟังก็คือ100 กว่านะครับแต่คือพื้นที่มันเหลือๆเพราะว่ามันอยู่กลางทะเลทรายใช่ไหมฮะแต่แบบข้างในคือแบบดูแบบอยู่สุขสบายสุดๆอ่ะไม่มีความลำบากนะจะบอกว่าแดดแรงนะครับแดดทะเลทรายแต่ลมเย็นนะครับลมเย็นเลยอะลมเย็นอากาศเย็นเนี่ยผมใส่เสื้อแขนยาวนะไม่ร้อนเลยแต่ว่าแดดก็เบิร์นนิ่งอยู่ทุกคนดูฮะแลนด์สเคปนี่มันคือเหมือนวังกลางทะเลทรายชัดๆเดี๋ยวจะเดินไปที่สปาแอนด์พูลกันนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีทางเชื่อมออกไปทะเลทรายคือเราอยากถ่ายมุมสูงทะเลทรายแล้วก็ย้อนกลับมาใช่ไหมครับแล้วก็เห็นแบบทั้งหมดเหมือนแบบเป็นปราสาทกลางทรายอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอเดินไปก่อนใหญ่มากเดินยังเหนื่อยเลยสระว่ายน้ำน่ารักมากแบบชอบไอ้ตรงของสระเด็กอ่ะมันมีเหมือนตัวอะไรปลาไหลเหรอโผล่ขึ้นมานะน่ารักจริงสวยมากนี่ทุกคนมันมีโซนแบบว่า
วอลเลย์บอลนะครับแต่ไม่ใช่ชายหาดวอลเลย์บอลทะเลทรายฮะแล้วก็มีเหมือนดูหนังมั้งไม่แน่ใจเป็นจอภาพยนตร์หรือเปล่าเนี่ยดูหนังน่าจะตอนดึกๆนะฮะน่าจะสวยงาม ไม่ต้องเซ็ตผมมานะคะเพราะว่าเราได้ทรงเราเซ็ตมาก็ไม่เป็นทรงแรกที่เราทำใส่หมวกเอา ตอนนี้เรากำลังอยู่ในดูนนะครับแต่ว่าดูนน่าจะไปถ่ายไกลๆเพราะว่าตรงนี้ทรายมันจะมีความโอเอซิสนิดนึงเราดูในเรื่องดูนทรายมันจะไม่มีพวกหญ้าพวกอะไรเลยก็ตรงที่เราขับผ่านมาจะเป็นแบบนั้นอย่างนี้คนนี้เขาก็เดินเล่นบนเนินทรายเนินนี้ก็สูงอยู่นะถ่ายย้อนอาจจะสูงลมแรงมากฮะถ้าเด็กคนไหนชอบเล่นทรายนะครับที่นี่มีทรายให้น้องเล่นตลอดไปนะครับตลอดชีวิตของน้องก็ยังเล่นทรายที่นี่ไม่หมดแน่นอนนะเยอะเกินมันถึงเป็นคำว่าทะเลทรายเนาะเดี๋ยวตอน4:30นะครับเราต้องไปทำแอคทิวิตี้ก็คือ Camel Ride ก็คืออูฐเดี๋ยวต้องไปสแตนบายตอน4:15มันจะไปจบที่ซันเซ็ตพอดีนะถ้าตามที่เขาบอกเนี่ยก็เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งรอในล็อบบี้กันก่อนไปอันนี้คือภาพรีสอร์ทนะครับแบบจากมุมสูงตอนปี 2009ผมเป็นเมืองอ่ะเป็นเมืองกลางทะเลทรายโอเคครับตอนนี้มาสแตนบายน่าจะเอารถมารับนะแล้วก็ไปนี่รถนี่เป็นรถแบบ 4 wheel adventure เพื่อลุยทะเลทรายโดยเฉพาะโอเคออฟโรดแล้วไปฮะแน่นอนฮะใครมาพักที่นี่ครับกิจกรรมซิกเนเจอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นไฟล์บังคับเลยเนี่ยฮะก็คือการขี่อูฐชมพระอาทิตย์ตกดินกลางทะเลทรายแบบนี้นะฮะซึ่งเขาไม่ได้ให้เราแค่ขี่วนไปวนมารอบโรงแรมนะแต่ว่าเขาจะพาเรานะครับนั่งรถลึกเข้าไปกลางทะเลทรายครับแล้วก็จัดเป็นขบวนคาราวานอูฐฮะแล้วก็พาเดินทัวร์ลัดเลาะไปตามสันทรายสูงๆแล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดินจริงๆนะครับในช่วง Golden Hour นะแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นแบบอะไรที่สวยงามมากครับแต่คือต้องบอกก่อนว่าผมขี่อูฐหลายครั้งแล้วแหละแต่ทุกครั้งที่ขี่นี่ก็ไม่ชินเวลาอูฐมันลุกอะทุกคนนึกออกไหมคือเวลาน้องลุกอะมันจะแบบไปข้างหน้าเนี่ยครับแล้วชอบเกรงจนปวดตัวแต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับต้องเล่าว่าถ้าใครอยากสัมผัสนะครับความรู้สึกของคนที่เขาอาศัยอยู่กลางทะเลทรายแล้วต้องเดินทางข้ามทะเลทรายจริงๆแล้วต้องใช้อูฐนะฮะก็ต้องลองมาขี่ดูแหละครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศของจริงกันนะฮะน้องๆรออยู่แล้วนะครับนอนโอ้โหนั่งเป็นระเบียบมากนี่บ่นเหรอน้องบ่นเหมือนในห้องตอนไม่พอใจตอนหลับบุมโมไม่พอใจนะครับโอเคเขาบอกว่าเราจะนั่งอูฐนะครับขึ้นไปบนเนินนั้นนะฮะจนพระอาทิตย์ตกแล้วเดี๋ยวจะเดินลงมาที่รถนี่ไปแล้วนี่ว่องไวตาเอิญฮะมาแล้วครับโหไทยปึ๊บนี่ล่ะโอเคโอเคส โอ้ยตัวนี้บ่นด้วย Lean back yes ตัวเย็นก็ขี้บ่นเฮ้ยมาใกล้จังนะฮะโอ้ไม่ชอบโอเคปัดแมงวันให้มันอยู่ใกล้กันเกินนี่ได้แล้วเซลฟี่กันท่านเด้เฮ้โอ้มันชิดมากเลยน่ารักไปแล้วฮะออกเดินทางครับตึมตึกตึมตึมตึกตึงเด้งดึงก็ดึงเด้งดึงนะฮะจริงๆแล้วการนั่งอูฐอะผมค้นพบแล้วว่ามันคือการออกกำลังกายชนิดหนึ่งฮะเพราะเราจะต้องนั่งเก่งตลอดทั้งระยะทางนะใช่เฮ้ยนี่ก็มาให้ครับผมเป็นคาเมลแคนดี้คือขนมของน้องอูฐนะครับน่ารักทุกคนตอนนี้เริ่มขึ้นเนินแล้วนะก็คือเราอ้อมมาครับจนถึงตรงเนี้ยแล้วก็จะเริ่มเป็นเดินชันนะครับตอนนี้น้องกำลังอยู่ในโซน2นะครับเริ่มเดินชันแล้วกำลังคาร์ดิโอ เอาแล้วนี่หุยน้องสู้มากเป้าหมายเราคือไปให้ถึงก่อนพระอาทิตย์ตก
หแต่อากาศดีมากตอนเนี้ยแบบลมเย็นแดดไม่ร้อนนะครับแต่รู้เลยว่าน้องอะเหยียบทรายแล้วหยุมอะมีความหยุมอะน้องแบบเหยียบแล้วหยุมอะโอเคน้องฉี่กันแล้วฮะ ยืนปุ๊บฉี่ปั๊บแล้วฉี่ตามๆกันฉี่เป็นแบบเป็นหมู่คณะไม่น่าเชื่อฮะปวดฉี่พร้อมกันเลยเหรอฮะอันนี้สามารถทำได้ใช่ไหมครับใช่นี่แหละดูนของจริงฮะทุกคนโอ้โหกว้างใหญ่ฮะอีกไม่นานนะจะมีหนอนทะเลทรายโผล่มาเราแล้วนะ ต้องระวังนะหนาวด้วยตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วหนาวแล้วโอ้ยสวยมากดูดิฟ้าเขาเตรียมที่นั่งไว้รอแล้วนะครับบนนี้เป็นจุดนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินครับสวยมากโอ้โหเอาแล้วเอาละครับหนูตอนนี้เดินลงกระแทกโอ้โหหัวเมื่อกี้หัวโขกกับน้องเหรอเมื่อกี้หัวโขกกับน้องฮะขอโทษเป็นอย่างไรบ้างครับสนุกดีค่ะโอเคปลอดภัยดีขอบคุณน้องด้วย thank you นี่บรรยากาศเขาทำที่นั่งให้เราอย่างดีบอกนุ่มๆเพื่อนั่งดูพระอาทิตย์ตกส่วนน้องอูดก็บ่นไม่มีใครนั่งแล้วลูกเมื่อกี้น้องน้องตัวไหนตัวที่พี่ขี่ก็กำลังจะแลนดิ้งอ๋อคือกำลังจะนั่งพอดีแล้วก็เลยบายบายไปแล้วนะฮะทั้งคณะเลยออกมาส่งเราแค่นี้น้องเก่งมากก็คือน้องมาส่งเราเสร็จน้องก็ล่ำลาครับแล้วก็กลับนะครับเหลือเราไว้ดูพระอาทิตย์ตกกันแค่นี้นะครับน้องกลับทางเดิมไปแล้วบ๊ายบายบรรยากาศดีมากเลยโอ้ยเมฆออกไปหน่อยขอเห็นพระอาทิตย์เต็มๆได้ไหมเลยตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกแต่ว่าตรงข้างหน้ามันมีเมฆพอดีฮะแต่เมฆสวยนะสวยแต่ว่าเนี่ยพระอาทิตย์มันจะสวยกว่าฟ้าครึ้มด้วยลมแรงมีเป็นของกินผลไม้เขามีของกินให้ฮะอร่อยโอเคตอนนี้เขาให้เราเดินลงนะฮะเขาเรคคอมเมนต์ว่าถ้าถอดรองเท้าเดินจะอีซี่เพราะว่าเท้ามันจะจมแล้วทรายมันจะไปอยู่ในรองเท้าเราเยอะๆจะเอาออกยากในวันถัดไปใช่แล้วทุกคนเดินลงไปนี่ถอดรองเท้าเรียบร้อยแล้วฮะเป็นวัยรุ่นทะเลทรายวู้ฮู้จริงด้วยเท้ามันจะหยุมลงไปเลยเห็นปะแต่มันก็แต่มันนุ่มเท้ามากเลยอ่ะโอ้ยชิลอ่ะแล้วคือทรายมันแบบละเอียดมากคือกู๊ดมากเลยอ่ะนุ่มปะมันนุ่มมากเลยนะเรากิ้งลงไปเลยกิ้งสิมันเดินลงได้จริงๆอ่ะตอนแรกคิดว่าแบบมันจะชันเกินแต่ว่าไม่พอรถอยู่แต่มันหยุมลงไปมันเป็นทรายแล้วมันเดินง่ายอ่ะเนี่ยแล้วมันไม่ธรรมดาทุกคนดูที่เขาลงนี่คือชันมากนะแบบประมาณแบบน่าจะมี80องศามันแค่เท้าเราจะจมลงไปในทรายแค่นั้นเองนะทุกคนเขาต้องการให้เราสัมผัสประสบการณ์นี้จริงๆถ้าเราพาคุณนายที่1มาทำอะไรแบบนี้เขาก็จะชอบในแกงก็เนี่ยคัสไลเดอร์แล้วแกงนั้นนะถ้าเป็นในเอิร์ธแล้วก็ล่วงไปแล้วไปนู่นแล้วถ้าไม่เกิดแต่กับกูเอิร์ธบอกสนุกว่ะตอนแรกมันดูน่ากลัวมากเลยว่าจะลงได้จริงเหรอแต่ปลอดภัยจริงด้วยถึงแล้วครับพื้นโลกและพวกเขาเหล่านี้แล้วคนสุดท้ายครับไปแล้วบายโอเคครับกลับมาแล้วนะฮะมากินดินเนอร์นะฮะซึ่งเป็นดินเนอร์เป็นร้านที่อยู่กลางทะเลทรายแล้วบรรยากาศดีมากคือเขาแบบเซตไฟส่องทรายเวอร์มากแบบจริงๆแล้วก็เป็นอาหารจะเป็นแบบเหมือนไฟได้นิดนึงนะเป็นคอร์สเป็นคอร์ส14คอร์สทั้งหมดที่ลองนับดูใช่ครับแต่เราไม่ได้กินกันคนละ14คอร์สนะตอนแรกตกใจนึกว่าโอ้โหคนละ14คอร์สเยอะมากไม่ใช่ก็ให้แชร์ริ่งนะครับซึ่งแน่นอนมีแลมนะครับปกติเนี่ยผมไม่ค่อยกินแลมแต่ว่าเท่าที่เคยเดินทางมา
แลมบางร้านกินได้เพราะว่าเขาทำจนแบบ ไม่ค่อยมีกลิ่น มันไม่มีกลิ่นเลยแต่มาดูกันว่าที่นี่จะเป็นแบบนั้นไหมนะครับแต่ต้องบอกก่อนผมกินยากนะกินยากเพราะมันเริ่มคาวๆปุ๊บผมจะไม่กินแล้วเพราะนั้นแลมผมจะกินได้บางที่เนื้อมาร์ทไม่เท่าไหร่เนื้ออูฐนี่เลเวลสูงสุดเลเวลสูงสุดของการแบบไม่ไหวนะครับลองมาก็จะเป็นพวกแพะแกะหรือว่าเป็นร้านที่แฟมิลี่มากินกัน แต่คือต้องบอกว่าเมื่อกี้รีสอร์ทมันใหญ่มากคือเราหาร้านอาหารไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนคือตอนแรกเดินลงมาเราคิดว่าร้านแรกที่เห็นเพราะว่ามันคือ B3 แล้วอ่ะก็คือน่าจะตรงนี้แหละล่าสุดนี่ก็ต้องเดินมาอีกกลางทะเลทรายis your eggplant. Usually they call it Moroccan salad. It has some mushrooms in it. มาแล้วครับตอนนี้เอาแค่ที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยสตาร์เตอร์เนี่ยก็อิ่มได้แล้วนะ เยอะอยู่นะโอเคเมื่อกี้ได้ฟังเรียบร้อยแล้วมีอะไรบ้างฮะที่จำได้ lobster เป็ดแล้วก็อันนี้เป็นฮัมมัสหมี่กุ้งแล้วก็อันนี้เป็นแบบว่าโปเตโต้ไหมนะกริลแล้วก็เป็นแบบชีสอันนี้สลัดแล้วก็อันนี้เป็นบีทรูทพิเรหนาวมากค่ะทุกคนไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวนี่แหละชีวิตที่เราเลือกเองนี่เลยเป็ดห่อด้วยใบชะพูไม่ใช่พูดเล่นฉันจะกินฮัมมัสก่อนรสชาติแปลกใหม่แต่ว่ากินได้ฮัมมัสหอมดีฮัมมัสคืออะไรอ้าวไม่รู้เห็นรู้จักก็เลยถามเรียกว่าอะไรนะฮัมมัสก็อร่อยดีนะ lobster นะครับจะทำมาเป็นก้อนอร่อยนี่อะไรครับ potato baked with goat cheese แล้วก็มี spinach ข้างล่างอร่อยแต่กลิ่นแพะแรงอยู่และทั้งหมดนี้คือ starter ครับมาแล้วครับอันนี้คืออะไรนะแกะเรามาดูกันว่าแลมที่นี่จะทำออกมาเป็นอย่างไรแต่ดูจากลักษณะแล้วน่าจะกินง่ายนะครับกินแล้วรู้ว่าแกะแต่ว่าไม่ขาวกินง่ายและนี่คือน้องกุ้งฮะโอ้ยก็มีอาหารทะเลด้วยผสมกันโอ้ยที่ร้องซื้อๆไม่ใช่แหละหนาวฮะชอบเพลงประกอบมากเลยหนาวเหมือนตอนนี้กำลังตั้งค่ายอยู่ที่กลางทะเลทรายแล้วกินข้าวแล้วก็หนาวทีนี้สิ่งเดียวที่สงสัยคือในเนี้ยมันมีอะไรมีไก่มีวัวมีแกะเหรอลองกินดูสิพวกหนูรู้แล้วว่าอันไหนบอกสิไม่บอกบอกหน่อยไม่บอกอันนี้วัวแต่วัวสีมันวัวอะไรเดี๋ยวขาวมันไก่หรือเปล่านี่อะไรอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันโกหกเธอโกหกอันนี้เนื้อแหละอันนี้แกะใช่ไหมไม่รู้อ้าวชิมทุกอันอันนี้เนื้อกินแกะไหมกินได้ใช่อร่อยครับอร่อยกล่องจุ่มแปะกินข้าวกันของหวานมาแล้วครับมันคืออะไรฮะ Rose and Pistachio Cream Crispy Kataifee with Rose Water Pastry Cream Pistachio Praline Orange Blossom Syrup and Gold Leaf อันนี้เขาบอกว่าเป็นพุดดิ้งมาแบบอุ่นๆเลยพุดดิ้งเพิ่งอบเสร็จเมื่อกี้ก็อร่อยนะไม่แน่ใจว่าข้างในเป็นอะไรมันมี Rose Water น้ำดอกกุหลาบข้างล่างอร่อยมันคืออะไรมะพร้าวอ่ะให้หวานมากนี่คือ Liva Date Ali คือ traditional Arabic bread pudding with puff pastry pistachio อร่อยดีนะแต่ไม่ไหวแล้วครับถึงห้องแล้วครับกุ๊ดไนท์ครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับหนาวมากได้ถึงห้องแล้วครับก็ได้ค่ะถึงแล้ว
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับทุกคนโอ้วิวที่ห้องคือแบบสวยมากเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้าครับแล้วก็เขาจะมีปลาไปทัวร์ที่ฟาร์มนะครับเพราะว่าใกล้ๆกันที่นี่เขามีฟาร์มนะเลี้ยงแบบพวกสัตว์ต่างๆอะไรเงี้ยโอเคไปรอข้างหน้ากันโอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นแซนดูนหน้าโรงแรมกันนะฮะเฮ้อเฮ้อชอบเพลงมากซึ่งที่นี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าบริเวณโซนทะเลทรายนี้ใช้ถ่ายจริงๆนะเรื่องดูนเนี่ยแล้วเขาก็มานอนโรงแรมนี้กันด้วยนะกองถ่ายอ่ะสุดยอดโอเคเราจะต้องขึ้นข้างบนมันจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเวลาเดินทรายแล้วมันยวบนะครับมันเหมือนออกแรงเพิ่มอ่ะเขากำลังพยายามหาจุดที่เหยียบแล้วไม่หยุมแต่มันก็หยุมอยู่ดีมันจะเหนื่อยเป็น2 เท่าเพราะว่ามันเหยียบแล้วมันก็ไหลลงไปต้องตามรอยต้องเดินตามรอยมันถึงจะแน่นต้องมีคนเหยียบแล้วแล้วตะโกนพร้อมกันว่าโฮโฮวิลสันและแน่นอนนะครับว่ามาพักที่นี่ต้องไม่พลาดจะมาเดินเล่นถ่ายรูปกันที่ทะเลทรายบริเวณรอบโรงแรมครับคือความพิเศษเนี่ยมันเป็นทะเลทรายผืนใหญ่นะฮะต่อเนื่องกันใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะตรงนี้เนี่ยจะมีมุมที่เราสามารถขึ้นไปยืนบนเนินทรายแล้วก็ถ่ายรูปย้อนกลับไปเป็นวิวโรงแรมได้ด้วยนะไปครับเราไปเดินขึ้นอีกเนินหนึ่งกันจริงๆพออยู่ข้างบนก็เดินไม่ค่อยเหนื่อยนะมันจะแบบนิดหน่อยเนินนี้จะเห็นที่พักนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนกลางโรงแรมที่เราอยู่ตอนแรกครับแล้วก็นี่ครับโอ้ยจะเชื่อมไปโรงแรมฝั่งนี้แล้วตะโกนอีกครั้งหนึ่งว่าวิลสันมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์คนว่าไงอ่ะและตรงนู้นนะครับจะเป็นเขาเรียกว่า private villa นะอยู่นู่นนะไกลๆเนี่ยใหญ่มากนะครับคือเขาบอกว่ามันมีทั้งส่วนที่แบบดาราฮอลลีวูดมาพักนะครับเป็นราชวงศ์ของหลายประเทศนะครับมาที่นี่นะฮะมาอยู่กลางทะเลทรายเขาต้องการความ private มันก็จะมีโซนที่เป็นแบบรอยัลอยู่ตรงนู้นเนี่ยไกลๆเนี่ยน่าจะแพงมากนะเดี๋ยวผมไปนั่งเสิร์ชราคาให้ดูฮะห้องแต่ละอันเนี่ยมันราคาเท่าไหร่บ้างนะครับแต่อย่างของที่เรานอนเนี่ยครับราคาเริ่มต้นขั้นต่ำเนี่ยประมาณคืนละ 20,000 นะครับที่ผมเห็นนะแต่สวยจริงนี่คือบรรยากาศการกินอาหารเช้านะนี่ครับข้าวเช้าคือวิวทะเลทรายไม่น่าเชื่อสวยมากอะหนาวมากด้วยงงเหมือนกันอะไรมันจะหนาวขนาดนี้มีอาหารไทยด้วยนะครับเบเกอรี่ภาษาไทยคือมันเหมือนแกงพะแนงปะพะแนงใช่ไหมพะแนงติ่มตำไข่ต้มเหมือนกินเนื้อย่างใครไม่มีน้ำจิ้มโอเควันนี้เราจะไปไหนฮะไปฟาร์มเป็นทัวร์นะครับเขาเรียกว่า S bar หรือ S bar สักอย่าง So how do you call this tour? S bar? S bar tour โอเคก็คือจะไปดูฟาร์มก็คือจริงๆเราผ่านแล้วแหละเมื่อวานแต่ว่าไม่ได้แวะเข้าไปดูเหมือนเขาจะเลี้ยงพวกใช่มันจะเลี้ยงพวกม้าพวกอะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วตรงนี้สวยมากโอเคเดี๋ยวไปดูกันกินข้าวเสร็จแล้วก็ออกเลยว่องไวและการมาพักที่นี่นะครับยังไม่จบแค่นี้นะฮะเพราะว่ามีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องทำเรียกว่า S bar tour ในภาษาอาหรับนะครับ S bar แปลว่าฟาร์มครับถ้าจะให้เรียกง่ายๆนี่คือฟาร์มจำลองวิถีเบดูอินนั่นเองนะซึ่งเราจะได้เจอกับสัตว์ท้องถิ่นหลายชนิดนะครับอย่างเช่นนี่นกเหยี่ยวที่ชาวเบดูอินนะครับเขาใช้ล่าสัตว์มาตั้งแต่อดีตนะแล้วนอกจากเขาจะใช้เหยี่ยวล่าสัตว์แล้วเนี่ยนะครับชาวเบดูอินครับยังใช้สุนัขล่าด้วยเหมือนกันนะมีชื่อว่าพันธุ์ซาลูกินะฮะเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขที่เรียกได้ว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกมีประวัติศาสตร์ยาวนาน 6,000 ถึง 7,000 ปีก่อนเลยนะครับซึ่งในฟาร์มนี้เราจะได้เล่นกับน้องตัวเป็นๆด้วยนะคือน้องเฟรนลี่มากนะฮะแล้วก็ยังมีการจัดแสดงอีกหลายอย่างเลยที่เราเนี่ยจะได้เห็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของคนที่นี่ฮะถึงแล้วนะฮะก็คือตรงเนี้ยมันเป็นฟาร์มที่เลี้ยงแบบสัตว์ต่างๆก็จะพาไปดูทีละตัวกันความรู้สึกมาเที่ยวสวนสัตว์นี่เหยี่ยวแล้วโอ้ยหลายตัวเลยมีนกเต็มเลย This falcon expensive one very expensive 1.7 million Now you use like a picture for everyone please come one by one take a picture for ถ่ายรูป
ในนี้มีนกฮูกนะฮะหรือนกข้าวแมวเนี่ยง่วงแล้วง่วงหลับตาหน่อย น้องง่วง ตัวน้องน้ำหนักกำลังดีนะครับถือแล้วไม่เมื่อยมากไม่รู้ครับว่าเขาปิดตาไว้ถ้าเปิดตาชกหน้าเลย So you can see the rings here in the fields. There is 3 type of the rings on the falcons because they have the nationality and they have the honor number and they have the breeding form, like which breed they are. Because the hunting is no more, so the Bedouin people, the Arab people, before they are doing the hunting with them, but now in UAE there is no hunting. They just using for the racing, or they bring into the Pakistan and Saudi Arabia. So they flying in the Emirates and only Etihad. There is 2 airways. Always they are sitting next to the owner, not on the cabin, not on the cage. Yeah. ตรงนี้ครับเป็นกรงของ Arabian Oryx นะครับก็เป็นสัตว์ท้องถิ่นของอาหรับเอมิเรตส์นะคือจริงๆเราจะชอบเห็นสัญลักษณ์พวกสัตว์เหล่านี้ในแถบตะวันออกกลางอยู่แล้ว มีเยอะนะครับผมเห็นหลายประเทศเลยมีตัวนี้เยอะเพราะว่าที่อื่นเหมือนประชากรเริ่มน้อยลงแต่ในตัวโชว์2ตัวนะครับตัวที่เหลืออยู่อีกที่หนึ่ง50 ตัวเขาบอกนี่ครับกระเซลหน้าตาน่ารักมากมันเห็นคนมาแล้วมันเดินหนีมันเหมือนกวางเหมือนกวางจิ๋วก็ไม่เชิงกวางผสมแพะส่วนอูฐพร้อมประจันหน้าพวกคนอยู่แล้วมันเดินมาหาเฮ้ยอันนี้โดนแน่จุ๊บเย็นอุ้ยย่าจะพักคนทำลายตัวเอง อันนี้คือการให้อาหารฮะแคนดี้แคนดี้ไหมใช่ครับแมวแคนดี้หนูยื่นมากูจะกินเอามาเอาใส่กันแล้วโอเคอย่าทะเลาะกันอ่ะเงียบอร่อยนี่อันนี้ของชอบของผมเองผู้ชายเขาไม่อยากกินลูกเฮ้ยอย่าทะเลาะกันเจ๊เนอร์สรีของต้นไม้เหรอโอ้ปลูกเต็มเลยนะครับพืชพันธุ์ต่างๆเอาไปใช้ในที่รีสอร์ท We can grow here. Actually, we can use some mud from Sarbanias from Abu Dhabi. We can grow because in the sand it's not very easy to you can grow it. โทเมโต้ต้องอยู่ในดินจะบอกว่ารีสอร์ทคือเขาออกแบบให้แบบเหมือนเราไม่ต้องไปที่อื่นอยู่ในรีสอร์ทมีกิจกรรมให้ทำทุกอย่างคือเยอะมากคือเหมือนกับว่าเราไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเพราะมันอยู่กลางทะเลทรายใช่ไหมไปไหนไม่ได้อยู่แล้วแต่เขามีทั้งทัวร์มีขี่อูฐมีกิจกรรมแอคทิวิตี้มีร้านอาหารหลายแบบคือมันไม่น่าเบื่ออยู่ได้หลายวันจริงๆคือยังไม่ครบเลยนะกิจกรรมมีเยอะเลย There's a coffee and juice, apple juice. I want to try ทุกคนกาแฟอาราเบียนนะครับคั่วโคตรเข้มมากสาแก่ใจยิ่งนักนะครับนี่แหละที่เราอยากได้ถึงแล้วนะฮะอีกที่หนึ่งนี่คอกม้านะฮะนี่แล้วหันตูดใส่หมุน One horse, the beautiful horse is bring out. Come here. นี่โผล่หน้ามาแล้วโดนขยำแน่โอ้ยมองแรงนี่มาโอริโออ่ะหันหน้ามาแล้วทำไมเฮ้ยจะผมจับขอบบรรทัดโอ้ยหันยิงอะไรโดนมันหันมาฟาดนะหน้ามันหนูเขาลูบตรงแก้มเลยเฮ้ยคือหนูเป็นไรเช้านี้หนูยิงมาหันมาหน่อยหันหน้าหน่อยสวยเหมือนกันลูกหันมาเร็ว So this is what he or she No, it's he. It's he What was his name His name Oreo. Yeah Really Very. It's like because the color is. ชื่อ Oreo จริงๆ We just call him Oreo
when I see it at the first time. Because I hear all you say. The guy did told me Oreo. เห็นไหมมันร้องว่าแล้วชื่อโอริโอจริง Of this house, his name Oreo. Wow. And Hewa is younger. Oreo Yeah. คือตอนแรกเราอะแซวว่ามัน เหมือนโอริโอเลย แต่เขาบอกเขาชื่อโอริโอจริง เอ้ยเขาให้พี่บาสจับ कैसे हो ठीक हो बताइए कैसा है We have arrangement here already. And the other one, ช่วยเช็ดมาก อืมเอาหน้าหลบอีกแล้วอะ โอริโอน่ารักไม่เอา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 โอริโอบอกเหมียวเหมียว her name is Chocolate. ช็อกโกแลต She's colors look like a chocolate. That's why I giving name Chocolate. ช็อกโกแลต And the other one is a Walid. And see the long hair and the more beautiful. ตัวนี้ชื่อช็อกโกแลต ตัวนี้ช็อกโกแลต ใช่ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเคี้ยวหัวงำ So first of all, giving hand like this, the smelling interests you, and then you take picture and you touch everywhere. ของภาษาไทยออกปะเนี่ย เฮ้ย ของไทยออกปะเนี่ย เฮ้ย หนูเนื้อมาอยู่เท่แล้วครับพี่ตลกไป ช็อกโกแลตใช่ไหมด็อกเคนเนล Saluki dogs we use only for the race, like a game, not for the hunting. Our dogs is a very friendly. He not bite you. He come close to you and then try to hug, love with you, not for the biting. บอกว่าหมาจะเข้ามากอดเรานะครับ แต่ไม่ได้จะมากัดนะไหนเราดูสิ Yes. Yes, come inside. Come on. Yes. It's very friendly. He not bite you only to the like sign. รักมากจริงด้วย รักมากจริงด้วย กินแมวนี่งามๆอ่ะงามๆเดินทั่วตัวนั้น แล้วตัวนี้เป็นอะไรครับทำไมไม่มายุ่งกับคนอื่นมากระดิ่งหางอยู่คนเดียว กระเป๋าแล้วมาแล้ว มาแล้วโอเคเพิ่งนึกได้มนุษย์มาแล้ว เป็นเลยมา โอเค นี่ตัวนี้มันชอบกระโดดไหล No. จูบปากกันแล้วเรียบร้อย เฮ้ยลูกรู้เลยเหรอคะ เลียให้หมดอย่าให้เหลือเลียให้หมดไม่ให้เหลือสิ่งใดชี้คาบตุ๊กตาออกไปมาคาบมา ตัวนี้อินดี้อ่ะ ของเล่นเหรอ มันเดินออกไปแล้วมันก็คาบของเล่นด้วย แล้วมันก็ ทำไมของเล่นมาเร็ว ไปข้ามเร็วเดี๋ยวเครื่องให้มีกันเหรอไม่มีใครอยู่ แต่ได้กินหมาเต็มที่ดูพี่จางอันนี้ดูโหดเลยตรงเมื่อกี้เนาะ It's two different breeds. See, that is a different one. ดมหน่อย A 9-year-old. A 9-year-old. This is a 3.5 year. The other horse is a 13 years old, and then she's 9-year-old. You sit down, then come too close. You sit down. บ่นอีกแล้วนี่เขาให้หมวกเรามาด้วยนะครับตอนกลับทำไมไม่ให้ตั้งแต่แรก แรกจะได้ใส่ ทำไรด้วย นี่ข้อมือฮะนี่ฮะสีแดงๆน่ารักมากโอเครถมาแล้วครับทุกคน ผมเชื่อว่ามีหลายคนเข้าใจผิดนะครับคิดว่าดูไบนะครับเป็นประเทศซึ่งดูไบไม่ใช่ประเทศนะครับดูไบเนี่ยครับเป็นรัฐหนึ่งในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับและแน่นอนครับก็ยังมีคนเข้าใจผิดอีกว่าดูไบต้องเป็นเมืองหลวงแน่เลยจริงๆแล้วก็ยังไม่ใช่อีกครับเพราะว่าเมืองหลวงที่แท้จริงครับคือเมืองนี้ครับอาบูดาบีนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าที่นี่ครับคือมหาเศรษฐีตัวจริงนะครับซึ่งมีเรื่องราวน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะเริ่มจากชื่อเมืองก่อนเลยนะครับคำว่าอาบูดาบีเนี่ยครับในภาษาอาหรับเนี่ยแปลว่าบิดาแห่งละมั่งนะฟังดูแปลกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับชื่อ
ชื่อนี้ตั้งตามตำนานการค้นพบเมืองนะครับย้อนไปในอดีตนะครับนักล่าเผ่าบานียัสไล่ตามละมั่งตัวหนึ่งครับท่ามกลางทะเลทรายจนมานะครับพาเขาไปพบกับแหล่งน้ำจืดล้ำค่าบนเกาะแห่งนี้นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นถิ่นฐานสำคัญในทุกวันนี้นั่นเองนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอาบูดาบีนะครับเริ่มต้นจากการเป็นหมู่บ้านประมงที่เลี้ยงชีพด้วยการดำน้ำหาไข่มุกครับและจริงๆแล้วเนี่ยครับก็เกือบจะล้มละลายไปแล้วด้วยนะเพราะว่าถูกตีตลาดจากมุกเลี้ยงของญี่ปุ่นที่ถูกคิดค้นขึ้นมาครับแต่แล้วครับในทศวรรษที่ 1950 ครับโชคชะตาก็เข้าข้างที่นี่ครับมีการค้นพบน้ำมันเป็นครั้งแรกของเมืองทำให้เมืองนี้นะครับถูกพัฒนาขึ้นมาครับและถ้าจะบอกว่าอาบูดาบีเนี่ยคือพี่ใหญ่ของ UAE ก็ไม่เกินจริงนะเพราะว่าน้ำมัน 95% ของทั้งประเทศครับรวมอยู่ที่นี่ฮะในขณะที่ดูไบจริงๆแล้วนะครับมีไม่ถึง 5% เท่านั้นเองนะและแม้ปัจจุบันนะครับน้ำมันจะยังเป็นรายได้หลักครับแต่พวกเขารู้ดีครับว่าน้ำมันเนี่ยมีวันหมดไปอาบูดาบีครับเลยทุ่มงบมหาศาลครับเพื่อสร้างอนาคตใหม่ทั้งเทคโนโลยีการเงินและการท่องเที่ยวจนกลายเป็นรัฐที่มั่งคั่งที่สุดใน UAE อย่างที่เห็นนะซึ่งความรวยครับไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้คนรู้จักที่นี่นะแต่อาบูดาบีครับยังเป็นโลเคชั่นยอดฮิตนะครับสำหรับหนังฮอลลีวูดอย่าง Fast and Furious ภาค 7 ด้วยนะฮะและที่สำคัญครับถูกจัดให้เป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในโลกติดต่อกันหลายปีซ้อนด้วยนะและผมจะบอกทุกคนนะครับว่าอาบูดาบีนั้นเจ๋งไม่แพ้ดูไบแน่นอนครับเราอยู่กันเมืองอาบูดาบีนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเมืองนี้หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินแต่อาจจะไม่รู้จักนะฮะคือต้องบอกงี้ดูไบเนี่ยหลายคนเข้าใจว่าดูไบคือประเทศนะครับบางคนเข้าใจผิดใช่ไหมจริงๆดูไบเป็นรัฐหนึ่งนะครับใน UAE นะครับและหลายคนก็เข้าใจผิดว่าดูไบเนี่ยคือเมืองหลวงจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเมืองหลวงจริงๆแล้วคือนี่ครับอาบูดาบีที่เราอยู่ตอนนี้แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วอาบูดาบีเนี่ยรวยกว่าดูไบนะครับแต่ผลมันมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราพาไปรับรู้ร่วมกันในวิดีโอนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่แกรนด์มอสก์นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นมัสยิดที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแล้วก็แบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับวัสดุทุกอย่างเขานำเข้ามาจากทั่วโลกนะครับแบบหินอ่อนจากประเทศนั้นพรมจากประเทศนี้แบบยิ่งใหญ่มากเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันและนี่คือผู้ร่วมทริปนะครับวันนี้เย็นจิตจุ๊บใจและอันนี้ต้องมีใช่คือซื้อที่ไหนนะ ที่ดูไบที่ซูกนะฮะแต่อันนี้เราต้องมีเพราะว่าผู้หญิงทุกคนนะจะต้องคุมผมนะครับก็เป็นการให้เคารพสถานที่ครับที่นี่เข้าฟรีนะครับเข้าฟรีแต่ว่าอาจจะต้องให้ความเคารพสถานที่นิดนึงบอกว่าแค่ทางเข้าก็อลังการมากอลังมากแล้วคนมาเยอะมากครับเพราะว่าเนี่ยเขาบอกเป็นมัสยิดหนึ่งที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใช้คำว่ายิ่งใหญ่เลยแล้วก็พวกวัสดุต่างๆที่มาสร้างเนี่ยนำเข้าจากหลายประเทศทั่วโลกเขาบอกว่ารองรับคนที่มาได้แบบ 40,000 คนเราประกอบพิธีทางศาสนานะอันนี้ตรงที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นแค่โซนแบบพวกรองรับนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีคนหลายชาตินะครับมาต่อให้ไม่ใช่ชาวมุสลิมก็ตามก็มาเที่ยวที่มัสยิดแห่งนี้ได้แต่ว่าต้องแต่งอย่างนี้ใช่นะครับเตรียมมาเองก็ได้นะครับหรือซื้อข้างในก็ได้นะทุกคนของจริงสวยมากไม่ได้มานานแล้วโอ้โหแบบสวยเวอร์อะถ้าถามว่ามัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอยู่ที่ไหนครับบอกเลยว่าอยู่ที่เมืองอาบูดาบีนี่แหละครับและนี่ก็คือมัสยิดที่สวยติดอันดับต้นๆของโลกเนี่ยนะนี่คือมัสยิดที่มีชื่อว่าเชคซาเยดนะครับผมหรือหลายคนเรียกติดปากกันว่ามัสยิดหินขาวอ่อนคือความอลังการของที่นี่ครับคือเขาสามารถรองรับคนได้พร้อมกันถึง 50,000 คนเลยนะตัวอาคารทั้งหมดนะครับบอกเลยว่าสร้างจากหินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์ซึ่งสั่งตรงมาจากมาซิโดเนียฮะและก็มีโดมรวมกันมากถึง82โดมหลักนะแล้วพอเดินเข้าไปด้านในโถงละหมาดหลักเนี่ยครับความว้าวอย่างแรกเลยครับคือจะเจอพรมทอมือที่ใหญ่ที่สุดในโลกพื้นนี้ครับใช้ช่างฝีมือกว่า 1,200 คนและทำนานถึง2 ปีฮะและมองไปรอบๆครับเราจะเห็นเสาหินอ่อนที่ออกแบบให้เหมือนกับต้นอินทผลัมนะครับกว่าจะสวยขนาดนี้นะครับใช้เวลาสร้างนานแค่ไหนรู้ไหมทุกคนนานถึง11 ปีครับโดยช่างฝีมือและก็วัสดุชั้นเลิศครับมาจากหลายประเทศทั่วโลกก็ต้องบอกเลยครับว่าใช้คนงานมากกว่า 3,000 คนเลยทีเดียวและความสำคัญของมัสยิดแห่งนี้ครับยังอยู่ที่ชื่อเชคซาเยดบินสุลต่านอันนายานนะครับท่านคือบิดาผู้ก่อตั้งประเทศและเป็นประธานาธิบดีคนแรกของ UAE ซึ่งท่านเองครับก็คือคนสั่งให้สร้างมัสยิดแห่งนี้ขึ้นมานั่นเองนะและแม้วันที่ท่านเสียชีวิตแล้วเนี่ยครับร่างของท่านเนี่ยก็ถูกนำมาฝังไว้ที่บริเวณข้างมัสยิดแห่งนี้ด้วยนะที่นี่ก็เลยเปรียบเสมือนกับอนุสรณ์สถานของบิดาแห่งชาติด้วยนั่นเองนี่คือพื้นกระเบื้องนะครับเอาแค่กระเบื้องที่พื้นน่ะสวยมากสวยแบบสวยสุดๆดูเป็นของแพงทุกอย่างตั้งแต่อ่างยันกระเบื้องทุกคนเสาทุกต้นนะฮะดูสิ
สวยมากนะที่เขาเป็นดอกไม้อ่ะมันแบบเป็นหินอ่อนอ่ะที่แบบสวยจริงข้อห้ามนะครับห้ามถือธงนี่ชายหญิงห้ามกอดกันห้ามใส่หน้ากากห้ามเอาตุ๊กตาเข้ามานะครับพ่อแม่จูงลูกได้ห้ามนอนห้ามชูนิ้วชูสัญลักษณ์ในทั้งสิ้นห้ามแบบถ่ายวิดีโอเป็นรายการที่แบบว่ายืนพูดแล้วมีกล้องอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะดูวุ่นวายคนอื่นโอ้นี่คือพรมที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับส่วนนั้นโหโคมไฟคริสตัลแบบอลังการเวอร์และนี่คือความอลังการนะครับของมัสยิดนะครับที่อาบูดาบีนะครับต่อไปครับเราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับคือเขาเป็นทำเนียบของประธานาธิบดีนะแต่ว่าเราสามารถที่จะเข้าไปเที่ยวได้ซึ่งผมจองตั๋วผ่านทางครูมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะของจริงมันจะอลังการงานสร้างขนาดไหนฮะไปทริปนี้นะครับเราเดินทางมาหนึ่งในที่ที่ขึ้นชื่อว่าหรูหราและยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลกนะครับที่นี่คืออาบูดาบีนั่นเองนะฮะถ้าพูดถึงที่นี่นะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเมืองนี้เนี่ยครับมีที่เที่ยวสวยๆระดับโลกอยู่เยอะมากนะครับทุกคนที่นี่คือกัสอัลวาตันนะครับหรือว่าพระราชวังแห่งชาตินะครับเรียกง่ายๆคือพระราชวังของประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี่แหละแต่ว่าประเด็นเลยคือถ้าปกติเขาไม่ได้ใช้ครับก็จะเปิดเป็นสถานที่ให้คนเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมได้นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับเพราะว่าเราจองมาเรียบร้อยแล้วเปิดให้เข้าเหมือนรอบสุดท้ายน่าจะ5 โมงเย็นนะฮะอยู่ได้ถึงประมาณ6 โมงนี่ก็เลยต้องเข้าไปก่อนนะครับนั่นคนเหรอนั่น What happened ทุกคนทำไมคนมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยทุกคน นั่นคนเหรออันนี้คือยังไงวะเนี่ยเราจะต้องไปต่อเขาไหมหรือยังไงเริ่มมีตั๋วแล้วนะคือเล่าอย่างนี้ก่อนเขาบอกว่าคุณจะต่อแถวก็ได้แต่ว่า5 โมงปิดก็คือความหมาย5 โมงแล้วความหมายไม่ได้เข้าคือปิดความหมายคือต่ออาจจะเสียเวลาฟรีก็ได้ความหมายเขาคือแบบนั้นคนเยอะเขาบอกว่าเนี้ยเมื่อเช้ามี private event เปิดได้เข้าตอนบ่าย 2วันนี้คนก็เลยมาอัดกันเต็มไปหมดเลยผมคิดว่าเราไม่มีทางได้เข้าหรอก5 โมงเยอะเกินนะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูกันว่าพรุ่งนี้จะมีเวลาพอไหมเพราะเปิด10 โมงถ้าไม่ทันเดี๋ยวว่ากันคัสอัลวาตันนะครับผมก็เป็นทำเนียบประธานาธิบดีที่ออกแบบได้แบบสวยเหมือนวังนะฮะตัวอาคารทั้งหมดครับสร้างจากหินแกรนิตแล้วก็หินปูนสีขาวสะอาดตาตกแต่งด้วยลวดลายเรขาคณิตนะฮะและศิลปะแบบอาหรับร่วมสมัยที่ละเอียดมากรู้ไหมครับว่าตอนสร้างเสร็จใหม่ๆครับที่นี่ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปชมได้นะเพราะว่าเขาใช้เป็นที่ทำงานจริงของรัฐบาลแต่ด้วยมุมมองของประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะครับที่ท่านเนี่ยอยากให้คนทั่วโลกได้เห็นความงดงามของสถาปัตยกรรมอาหรับก็เลยมีการเปิดพื้นที่บางส่วนให้เราเนี่ยได้เข้าไปชมกันครั้งแรกเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมานี้เองครับเรียกได้ว่าถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวอาบูดาบีครับที่นี่คือหนึ่งในพิกัดที่ห้ามพลาดเลยแหละตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับเดินไปที่เอมิเรตพาเลสแมนดารินออเรนเตนนะครับโรงแรมซูเปอร์ลักชัวรี่ผมเคยไปมาแล้วรอบหนึ่งนะที่นี่มาถ่ายรูปเนาะข้างหน้าสวยมากนะครับคือต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันถ้าเราไม่ได้เป็นแขกอะควรจะจองร้านอาหารหรืออะไรเพราะว่าไม่รู้ปกติถ้าคนมันมาเยอะอาจจะไม่ให้เข้ามีสิทธิ์จะไม่ให้เข้านะแต่เราอาจจะไปถ่ายรูปข้างหน้าเฉยๆได้เพราะว่าเห็นมีคนเดินไปเดินมาเต็มไปหมดเลยตรงนี้สวยมากครับนี่ทุกคนควรจะเห็นว่าอาบูดาบีเนี่ยครับจะเป็นแบบว่าตึกต่างๆมันจะดูเป็นความรวยแบบผู้ดีอะรวยแบบผู้ดีอาหรับนะฮะทุกอย่างดูวิจิตรศิลป์มากๆมันจะต่างจากดูไบฮะดูไบจะมีความล้ำแล้วคืนนี้นะครับเราจะนอนในนี้นะฮะก็โรงแรมคอนราดนะครับที่เลือกนอนที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นโลเคชั่นถ่าย Fast and Furious นะครับฉากที่ดอมนะครับขับรถพุ่งทะลุตึกนะครับซึ่งเป็นตึกตรงเนี้ยนะฮะที่มันเป็นแบบวนๆเนี่ยหรือผมเลือกนอนชั้นสูงๆเนี่ยไม่รู้ว่าจะเห็นอะไรบ้างนะแต่เดี๋ยวต้องไปรอดูนี่อันนี้คือหน้าทางเข้านะฮะเป็นจุดที่ถ่ายเรื่อง Fast and Furious เหมือนกันข้างหน้าจะเป็นฉากเดินลงบันไดเขาก็ไม่ได้ห้ามเข้านะข้างหน้าให้เข้าได้แต่ว่าเหมือนเขาซีเรียสเรื่องการแต่งกาย
เมื่อกี้คืออะไรเครื่องบินลบเหรออยู่ๆก็มีบินผ่านนะครับคือ5ลำแรกจะพ่นควันเป็นสีๆแล้วก็มีลำใหญ่เรียงเป็นเหมือนนกอะบินตามหลังมาอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาไปไหนกันถ้าพูดถึงนิยามคำว่ารวยแบบอาบูดาบีนะครับต้องดูที่นี่ฮะนี่คือ Emirates Palace นะเป็นโรงแรมที่โด่งดังเรื่องของความแบบว่าหรูหราแบบสุดทางมากนะครับคือปกติเนี่ยโรงแรมทั่วไปเราจะเห็นสูงสุดแค่5 ดาวใช่ไหมครับแต่สำหรับที่นี่ครับหลายคนยกให้นะฮะเป็นโรงแรม7 ดาวนะครับแถมยังครองสถิติครับเป็นหนึ่งในโรงแรมที่ใช้ทุนสร้างสูงที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยนะด้วยงบประมาณมหาศาลนะครับกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 100,000 ล้านบาทครับส่วนข้างในนี่แบบโหของจริงฮะเพราะว่าเขาใช้ทองคำครับมาตกแต่งทั้งเพดานและโดมจนแบบสวยงามครับถ้าใครมาถึงที่นี่ครับต้องมาดูนะและไฮไลท์ที่ห้ามพลาดครับคือการไปชิมกาแฟครับซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่กาแฟธรรมดาแต่คือคาปูชิโน่โรยด้วยทองคำ24 กะรัตนะฮะบอกเลยครับว่านี่น่าจะเป็นกาแฟที่หรูหราแล้วก็แพงที่สุดในชีวิตผมแล้วนะครับแต่มันจะเป็นยังไงมันกินได้จริงเหรอเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนี่ฮะเขาบอกว่าโถงตรงกลางนี่บนเพดานอะไรเนี่ยที่เป็นทองนี่เหมือนจะเป็นทองคำเปลวจริงๆนะฮะนี่ข้อมูลครับใช้ทองคำเปลว22 กะรัตตกแต่งเพดานและโดยรวมพื้นที่กว่า 2,000 ตารางกิโลเมตรไม่ใช่ตารางเมตร ตารางเมตรเฉยๆและทุกๆปีโรงแรมจะใช้ทองคำเปลวใหม่มูลค่าหลายล้านบาทเพื่อซ่อมแซมนี่ที่เราเห็นเป็นทองแตะๆเขาบอกคนอาบูดาบีไม่เรียกที่นี่ว่าโรงแรมนะครับเรียกว่า Palace The Palace เหมือนวังก็เหมือนจริงก็ใช่ก็โหดจริงถ้าเข้ามาก็รู้สึกรวยใช่ถึงแม้จะไม่ได้รวยก็ตามนะครับทุกคนอันนี้คือร้าน Episodes นะครับขนมทุกอันจะมีทองคำเปลวโรยอยู่นี่ครับ Signature นะครับ Coffee Drink ก็คือ Episodes Gold Cappuccino นะครับราคา90ตีนกันไหนก็800 บาทแต่เป็นคาปูชิโน่ที่โรยทองคำซึ่งเป็นทองคำ24 กะรัตเป็นทองคำแท้นะครับแต่ว่าเป็นเกรดอาหารที่กินได้เขาบอกไม่มีรสชาตินะครับใส่เพื่อความรวยเท่านั้นมา ลองดูมีทองอย่างนี้นะครับกินทองเกิดมาไม่เคยกินทองมาก่อนรู้สึกรวยขึ้นเลยผมสั่งทองมากินเล่น เชิญกินทองครับมันมีฟิลแผ่นนิดนึงเนาะแผ่นทองนิดเหมือนเรากินขนมอะไรสักอย่างไม่มีรสชาติอะไรกาแฟแก้วละ800ครับอันนี้800 บาท90 ดิแรม800 บาทเกือบ900อ่ะ800 กว่ารสชาติเท่านี้ฮะ900 บาท800 บาทแค่นี้เหรอ นี่สินะคนรวยก็ทำอย่างนี้กันคาปูชิโน่นั่นแหละถ้าไม่นับไอ้ทองที่โรยอยู่ทุกอย่างเหมือนคาปูชิโน่หมดนะครับแต่ขาย800เย็นแล้วนะครับแสงสวยมากตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกนะครับเดี๋ยวจะเข้าเช็คอินโรงแรมนะครับคอนราดโรงแรมที่อยู่ในกลุ่มEtihad Tower นะครับก็ผมไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไปทันไหมถ้าขึ้นไปทันอาจจะไปมีสิทธิ์ได้ดูเมืองจากมุมสูงนะเดี๋ยวไปเช็คอินกันก่อนถึงแล้วนะครับ Etihad Tower ตรงฝั่งคอนราดนะครับเป็นโรงแรมที่หรูหราเพราะว่าเราขับเข้ามาตรงกลางเนี่ยรถก็เป็นวอลเล่นะครับไม่ต้องจอดเองนะเขาไปจอดให้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนห้องเรากันโหเวอร์มากทุกคนใหญ่แบบใหญ่อะเค
เคยดู Fast and Furious ภาค 7 กันไหมครับมันจะมีฉากหนึ่งครับซึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากคือฉากที่ดอมครับขับรถทะลุตึกนะครับแล้วข้ามไปอีกตึกนึงฮะซึ่งผมจะบอกนะครับว่าโลเคชั่นที่ถ่ายฉากนี้ครับคือตึกแห่งนี้นี่เองครับและนี่คือกลุ่มอาคารที่เรียกว่า Etihad Tower นะฮะประกอบไปด้วยตึก5 หลังนะครับและหนึ่งในนั้นครับคือโรงแรมคอนราดอาบูดาบีครับซึ่งผมเลือกมานอนที่นี่คืนนี้ครับเพราะว่าอยากตามรอยนั่นแหละซึ่งผมก็เลือกห้องนะครับที่เห็นวิวตึกด้วยนะเพราะว่าอยากจะเห็นฉากแล้วก็ความรู้สึกแบบเดียวกับในหนังนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงถึงแล้วนะฮะยังไงที่ไม่ใช่นี่ห้องถึงแล้วนะครับและตะโกนพร้อมกันว่าวิวห้องโอ้ยนี่ไงห้องเราเห็นตึกอื่นด้วยฮะนี่คือวิวจากห้องนะฮะนี่เราจะเห็นตึกอื่นโอ้ยนี่เหมือนในเรื่อง Fast and Furious เลยตึกมันใกล้กันแค่นี้เองนะฮะรถมาเลยพุ่งทะลุไปโหอีกตึกหนึ่งได้โอเคครับห้องเราจะได้คลับ45นะก็จะมีช่วง Happy Hour ใช่ไหมเขาจะมีเครื่องดื่มมาให้เราเดี๋ยวเขากำลังจะหาที่นั่งให้เราสั่งอะไรครับแชมเปญอันนี้คือเราไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วใช่เพราะว่าอินคลูดมากับค่าที่พักก็คือมันจะเป็นกินได้ถึงประมาณทุ่มครึ่งใช่ตั้งแต่ประมาณ5 โมงเย็นใช่ไหมนะครับมันเป็นเหมือนแบบว่าสำหรับคนที่จองชั้น45ขึ้นไปใช่จะสามารถลงมาใช้บริการตรงนี้ได้นะมาแล้วนะครับโอ้โหไม่คานาเป้หรอครับไม่เล็กนะฮะอันนี้คือแบบว่างเกินว่างอิ่มได้เลยนะเนี่ยดูทรงเยอะตอนแรกคิดว่าจะมาจิ๋วๆไม่จิ๋วนะครับอร่อยเนี่ยมันเล่นไปก็ดีแบบมาตรฐานข้างๆโรงแรมเรานะครับเป็น Grand Hyatt นะครับก็อลังการเหมือนกันคือเราจะไปกินร้านอาหารใน Grand Hyatt เพราะว่าราคามันโดนใจนี่เขาพาเราเข้าด้านข้างแต่คิดว่าใช่เพราะว่ามันน่าจะไปทะลุข้างหลังนะครับคือโรงแรมตรงนี้เวอร์วังหมดนะครับทุกคนโอเคทุกคนในสุดก็มาถึงเนี่ยสรุปไม่ใช่ Hyatt นะครับไม่ใช่นี่โรงแรมถัดมาเป็นชื่อผมยังอ่านชื่อไม่ออกนะแต่ว่าชื่อลูปนะฮะตรงนี้ก็มีสระว่ายน้ำแล้วก็แต่นี้จะเหมือนแบบนั่งกินอาหารโอ้โหมีกิมจิด้วยไก่เทริยากิโอ้โหแต่มันชิ้นใหญ่มากนะราคาโอเคด้วยแต่รสชาติยังไม่รู้โอเคอันนี้เป็นสปาเกตตี้มาแล้วครับไฟงงก็อ้าวกิมจิอร่อยขอชิมหน่อยเขาบอกมาว่าโอเคอยู่เฮ้ยกิมจิเดียวโคเรียมากเลยนะรสชาติแบบเกาหลีอาหารอร่อยนะเอามาไหมทำมาก็ได้ครับร้านลูกบีชนะครับอยู่หลังโรงแรมชื่อยากด้วยน้องจุ๊บแบ่งไก่มาให้ครับอันเบลเลอร์เพิ่มแต่จริงคือมันชิ้นใหญ่มากนะในราคานี้ถือว่าดีเลยมันเท่าไหร่นะประมาณ74ก็600 กว่าบาทแต่ว่าคือ600 กว่าบาททุกคนฟังเนี่ยคือแพงแหละแต่เท่าที่เราอยู่มาเนี่ยประเทศเนี้ยอันนี้คือถ้าได้จำนวนนี้รสชาตินี้อย่างเงี้ยคือโอเคมากและอยู่ในโรงแรมอร่อยครับคือเมื่อกี้ดูราคาร้านอาหารในคอนราดแบบตอนแรกเขาออฟเฟอร์มาบอกเนี่ย4 คนไปกินบุฟเฟ่ข้างบนติดได้ราคาพิเศษนะฮะ188ตีเป็นเงินไทยก็คือ1,700
ใช่ไหม1,600 1,700อะประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ร้านอื่นเป็นเซตเมนูก็ราคาเท่ากันแล้วผมเซิร์ชดูทุกร้านโอ้โหราคาคนลุกหมดก็เซิร์ชมามีโรงแรมใกล้ๆนี่ราคาโอเคอยู่แบบว่าจานหนึ่งไม่ถึง100ก็เลยมากินที่นี่แบบแล้วอร่อยด้วยครับแต่ว่ากินอิ่มแล้วคุ้มค่าราคาดีจริงๆนี่เดินไปทะลุได้เลยป่ะไม่ต้องผ่านในโรงแรมนะฮะโอเคคืนนี้ไปนอนกันครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะพาขึ้นไปดูวิวด้านบนจาก observation deck นะครับในตึก Etihad Tower นะครับไปดูวิวแบบ Fast and Furious 7 กันนะจ๊ะคืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้าเฮ้สวัสดียามเช้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมคอนลาดไปกินข้าวเช้าก็คือเราแยกกันกินกับพี่บาสน่าจะพี่บาสกินอีกชั้นหนึ่งไม่รู้ชั้นไหนไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปกินอีกชั้นหนึ่งกัน ก็จะได้ดู2บรรยากาศว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้เราต้องต่อลิฟต์ก่อนคือห้องที่เรานอนอ่ะมันลิฟต์มันไม่ซิงก์กับของเขาอ่ะมันไม่สามารถขึ้นไปเลยเราต้องมาต่ออะไรก็ไม่รู้แต่ก็โรงแรมใหญ่ดีใช่ห้องใหญ่ด้วยสวยด้วยห้องใหญ่เดี๋ยวไปรอดูว่าอาหารเช้ามีอะไรบ้างGood morning ครับทุกคนจากห้องวิวชั้น57ฮะและนี่คือวิวที่เราได้ครับสวยมากนะครับนี่ทุกคนซึ่งเดี๋ยวเช้าวันนี้เราจะไปกินข้าวชั้น45นะครับมันจะแยกกับชั้นคือถ้าใครเลือกนอนชั้นต่ำกว่า45มันจะกินข้าวอีกที่หนึ่งแต่ถ้าใครนอนชั้น45ขึ้นไปเขาจะเรียกว่าคลับ45นะครับซึ่งมันจะนอนแยกอีกก็เราไปดูกันว่ามันจะต่างกันยังไงส่วนตรงนี้คือทำเนียบรัฐบาลนะครับที่เราบอกทำเนียบประธานาธิบดีเนี่ยแต่ว่าเราตัดออกจากโปรแกรมแล้วเพราะว่า10 โมงมันเวลามันซ้อนกันไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรฮะไว้มีโอกาสจะมาอีกเป็นการนั่งกินข้าวแล้วก็ดูวิวเมืองนะครับสวยงามเลยทีเดียวเชียวโอเคทุกคนเรานั่งด้านนอกอยู่ด้านนอกอันนี้คืออีกฝั่งใช่คือมันมีหลายฝั่งมากแต่ว่าฝั่งเนี้ยเหมือนคือคนมันยังไม่เยอะขนาดนั้นแต่เราอยากนั่งข้างนอกไงแต่ฝั่งนั้นมันโดนแดดจัดใช่เขาเลยพาเรามาตรงนี้ก็ไม่มีใครเป็นวิวแบบติดสระก็โอเคไปดูอาหารเช้ากันน้ำเย็นบ้างอาหารหลากหลายมากหลายแบบน่ากินมากทุกคนอาหารมีหมดเลยทั้งเอเชียยุโรปเนาะใช่แต่ก็มีของบ้านเขาเยอะอยู่มีเอเชียแค่ประมาณนี้แค่นี้และหนึ่งอย่างนะครับที่ห้ามพลาดถ้ามานอนที่นี่ครับคือการขึ้นมาที่ชั้น74ครับที่นี่เป็นที่ตั้งของ observation deck at 300นะฮะเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดในอาบูดาบีคือบนนี้เราจะเห็นวิวเมืองแบบพาโนรามาเลยนะเพราะฉะนั้นใครมาพักโรงแรมนี้ครับสามารถขึ้นมาชมบนนี้ได้ฟรีนะโอเคครับเปิด 9:30 นะครับเป็นนะคะใช่มาก่อนไม่ให้ขึ้นนะแต่ว่าจริงๆดิฉันเมื่อวานบอกเรา9 โมงนะแต่ไม่เป็นไรก็กว่าจะเอากระเป๋าฝากตรงด้านนี้ก็พอดีอันนี้เอาขึ้นมาแล้วชั้น74นะครับขึ้นมาแล้วโอ้สวยมากทุกคนเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเห็นอะไรบ้างนะนี่เราจะเห็นตึกก็คือของ Etihad Tower เนี่ยมันจะมี5 ตึกมั้งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็ ตรงนู้นก็เป็นโรงแรมหนึ่งนะครับอยู่ริมน้ำเกาะตรงนู้นก็น่าจะสร้างขึ้นมาเองตามสไตล์และนี่ก็เป็น Emirates Palace ที่เราไปเมื่อวานครับส่วนฝั่งซ้ายคือ Presidential Palace ที่เราไม่ได้เข้าวันนี้ก็ดูจากมุมสูงนะทุกคนคือเมื่อกี้เราเดินดูใช่ไหมมันมีเกาะที่ผมรู้เลยมันไม่ใช่เกาะธรรมชาติแต่มันเป็นเกาะที่คนสร้างขึ้นนะครับแต่ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างข้างบนนะแต่คิดว่าจากที่เห็นเขาสร้างเนี่ยก็อนาคตก็น่าจะมีอีกหลายโปรเจกต์หลายโครงการของอาบูดาบีนะที่กำลังจะสร้างนะครับข้างบนนี้นะครับแขกที่พักโรงแรมขึ้นมาฟรีนะครับแจ้งเลขห้องข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์เหมือนเล้านะครับที่แบบให้เราสามารถที่จะนั่งชิลๆแล้วก็ดูวิวได้เขาบอกว่าหนังเรื่อง Fast and Furious ครับตอนที่ถ่ายทำที่เนี่ย
เขาบอกว่าคนอาบูดาบีจะเห็นแบบโดรนแบบบินเต็มตรงตึกเลยอะแต่คือเขาคงไม่ได้แบบเอารถพุ่งทะลุกระจกจริงๆหรอกนะแต่มันคงต้องถ่ายเก็บฉากเก็บอะไรตรงเนี้ยเขาบอกใช้โดรนเยอะมากนะครับในการถ่ายเก็บเรียบร้อยครับสวยงามนะตอนลงต้องลงเองเขาบอกนะต่อไปครับเราจะไปหนึ่งในมิวเซียมระดับโลกนะครับคือลูฟมิวเซียมไม่ได้มีแค่ปารีสนะครับแต่ว่ามีที่อาบูดาบีด้วยทุกคนถึงแล้วฮะนี่คือพิพิธภัณฑ์ลูฟนะครับก็เป็นลูฟเดียวกับที่มีที่ปารีสนั่นแหละนะครับอันเดียวกันเลยแต่ว่ามันเป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่าง UAE แล้วก็ฝรั่งเศสนะฮะผมเคยมาแล้ว1ครั้งนะครับนานแล้วแต่ก็ต้องบอกว่าที่นี่ก็คือยิ่งใหญ่ก็เราจองไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดตัวแล้วก็เดินเข้าไปลุยกันเลยนี่ครับเรามีจองมาหมดแล้วนะฮะโอเคโอ้ยตรงนู้นคืออะไรอ่ะขออ่านแป๊บนะครับกูเกนเฮมสักอย่างกำลังสร้างอยู่แต่ดูล้ำสมัยยิ่งใหญ่มากอ๋อที่เราเห็นเมื่อกี้เขาบอกว่ามันชื่อกูเกนไฮอาบูดาบีเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะระดับโลกนะครับเป็นแบบพวกโมเดิร์นแล้วก็คอนเทมพอรารีอาร์ตที่ใหญ่ที่สุดในเครือกูเกนไฮทั้งหมดนะใหญ่กว่าที่นิวยอร์กโอ้ก็น่าจะเสร็จเขาบอกว่าประมาณเข้าชมได้ประมาณ 26 นะครับก็ปีนี้แหละใช่ปีนี้แหละแต่แค่ยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ก็ดูใกล้จะเสร็จแล้วนะแต่ว่าแถวนี้นี่ก็อะไรที่เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะครับก็จะมีครบเลยไปวันนี้เราไปข้างในกันช่วงเรามามันจะมีเขาเรียกว่าเป็น temporary exhibition นะครับคือเอามาแสดงจะโชว์ชั่วคราวโอ้สะดวกมากเพราะว่าถ้าเรามีตั๋วปุ๊บเราเปิดจากในแอปนะครับเราก็สแกนเข้าได้เลยไม่ต้องแลกอะไรนะของคุณเองก็มีได้นะพลังจิตนี่เป็นไงเฮ้ยเนี่ยนี่คือจุดไฮไลท์หนึ่งครับของมิวเซียมนี้คือเราจะได้เห็นนะครับหลังคาที่เขาเนี่ยออกแบบเห็นปะคล้ายๆรังของอะไรสักอย่างหนึ่ง รู้ไหมครับว่าพิพิธภัณฑ์ระดับโลกอย่างพิพิธภัณฑ์ลูฟของฝรั่งเศสนะครับไม่ได้อยู่แค่ปารีสที่เดียวนะครับแต่มีที่เมืองอาบูดาบีแห่งนี้ด้วยครับและนี่เป็นความร่วมมือกันครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างฝรั่งเศสกับอาบูดาบีครับโดยทางอาบูดาบีเนี่ยครับได้ดีลซื้อลิขสิทธิ์การใช้ชื่อลูฟนะครับยาวไปจนถึงปี 2047 เลยนะความมหัศจรรย์ของที่นี่ครับคือตัวพิพิธภัณฑ์นะครับดูเหมือนลอยอยู่กลางน้ำครับโดยหัวใจหลักครับคือโดมสีเงินยักษ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมแบบอาหรับดั้งเดิมนะแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนนะครับต้องหยุดดูคือดีไซน์หลังคาแบบตาข่ายที่ซ้อนทับกันแบบหลายชั้นมากฮะคือเวลาแสงแดดส่องผ่านช่องลงมาข้างล่างใช่ไหมมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฝนแห่งแสงครับคือแสงแดดเนี่ยจะเต้นระบำเหมือนกับเปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆตลอดทั้งวันนะซึ่งเป็นการออกแบบของชองนูเวลนะครับซึ่งเป็นสถาปนิกตัวท็อปนะฮะเจ้าของรางวัลพริตเกอร์โอ้โหบอกเลยว่าเป็นรางวัลที่เปรียบเสมือนเหรียญทองโอลิมปิกของวงการสถาปนิกเลยนั่นเองนะซื้อกาแฟเราก็กลัวว่าเขาจะไม่ให้เอาเข้าเขาบอกเข้ามาเลยมี ถือกินไปเลยมีที่นั่งกินบริการอย่างดีคือมันจะมีนิทรรศการนะครับโปสเตอร์เขาเขียนว่ามัมลูกมรดกแห่งจักรวรรดินะครับในภาษาอาหรับนะครับแปลว่าผู้ถูกครอบครองนะครับหรือว่าทาสที่เป็นนักรบนะฮะคือเดิมทีก็บอกว่าเป็นแบบส่วนใหญ่เขาเป็นอาหารกันเนาะแล้วก็เป็นชาวเติร์กก็ชาวคอเคซัสเขาถูกฝึกมาเพื่อแบบรับใช้แบบสุลต่านอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังนะครับนักรบเหล่านี้ครับก็มีความสามารถแข็งแกร่งจนสามารถยึดอำนาจนะครับและสถาปนาราชวงศ์ของตนเองขึ้นมาโดยปกครองพื้นที่หลักคืออียิปต์และซีเรียรวมถึงบางส่วนในซาอุดิอาระเบียในปัจจุบันนะอาณาจักรนี้นะครับรุ่งเรืองในช่วงปีคศ1250ถึง1517ก็คือถ้าตีง่ายๆประมาณแบบ700แบบ500ปีก่อนประมาณนี้นะศูนย์กลางวัฒนธรรมนี้อยู่ที่กรุงไคโรนะครับเมืองหลวงนะก็ที่อียิปต์นั่นเองนะทุกคนเขาบอกเป็นศูนย์กลางที่รุ่งเรืองที่สุดของโลกอิสลามทั้งด้านการค้าวิทยาการและศิลปะก็ในนี้มันจะมีพวกสถาปัตยกรรมต่างๆที่เขามาโชว์ที่นี่ด้วยครับแล้วก็ในนี้เขาจะเป็นแบบใช้วิธีการเนี่ยเป็นโมชั่นนะครับในการเล่าเรื่องแบบน่ารักดีเอางานศิลปะของเขาที่มีมาเคลื่อนไหวโหอันนี้คืออานม้าเขานะครับแบบเท่มากแบบยิ่งใหญ่เกรียงไกรอ่ะอันนี้คือเป็นพวก
สถาปัตยกรรมนะครับของอาณาจักรนี้แล้วเขาก็มาฉายให้ดูเป็นจอรอบๆอ๋อนี่คือเหรียญกษาปที่เขาใช้ในยุคนั้นเหรอครับนี่เขาบอกว่าอันนี้เป็นตำราหรอศักดิ์สิทธิ์พวกกฎหมายหนังสือเขาเล่มใหญ่มากอย่างอันนี้นะครับแบบเล่มเทียบกับมือคือแบบมือผมนิดเดียวเองอะหนังสือใหญ่มากนี่มีตรงนี้สวยมากครับมันเป็นที่นั่งอะสั่งคาเฟ่มากินแล้วก็นั่งแบบดูวิวอย่างเงี้ยอ๋อตรงนี้ทุกคนมาถ่ายรูปกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบรันเวย์เมื่อกี้ทำอะไรฮะต่อแถวถ่ายรูปค่ะทำไมตรงนั้นมันสวยเหรอตรงนั้นมันสวยเดินไปดูแต่ว่าเราได้รูปแล้วได้รูปแล้วโอเคไปดูรูปครับปั๊บโอ้โหแล้วเดินทะลุมาครับเป็นท่าเรือนะครับสวยงามนี่อันนั้นที่ผมบอกว่าเขากำลังสร้างครับคิดว่าปีนี้น่าจะได้มากันเพราะว่าดูก็เหมือนจะเสร็จแล้วออกมาแล้วนะฮะสวยงามแล้วบางคนเขาก็มาแบบเพื่อถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยก็มีนะเพราะว่าที่นี่มันแบบเลเยอร์อะไรต่างๆมันสวยมากครับคือตัวมิวเซียมเองมันคืองานศิลปะอย่างหนึ่งไปแล้วอ่ะอันนี้ข้างนอกฮะก็จะเห็นมิวเซียมแบบใหญ่ๆขับรถมาใกล้ๆกันนะครับ5 นาทีถึงเลยจริงๆตรงนี้มันมีหลายอันอย่างอันนี้ก็คือเป็น National History Museum นะครับก็ใหญ่เลยแหละแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เข้านะเวลาไม่พอเราเลือกจะเข้าทีมแลบนะครับทีมแลบที่นี่เขาบอกว่าน่าจะเป็นทีมแลบที่เรียกได้ว่าใหม่แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วหรือ ใช่เขาบอกว่าทีมแลบที่นี่คือทีมแลบฟิโนเมนานะครับพื้นที่ของเขาคือ 17,000 ตารางเมตรฮะใหญ่มากนะแต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ควรจองเพราะว่ามันจะมีรอบแบบเวลาเป๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมาตามเวลาให้เราจองนะฮะคุณอยากมากี่โมงคุณก็ต้องมาตามเวลานั้นและไม่ได้มีแค่โปรเจกต์ยักษ์กับฝรั่งเศสเท่านั้นนะครับอาบูดาบียังจับมือกับศิลปินจากญี่ปุ่นครับเพื่อสร้างที่นี่ขึ้นมารู้จักกันในชื่อว่า Team Lab Phenomena ครับหลายคนอาจจะเคยไป Team Lab ที่ญี่ปุ่นมาบ้างแล้วใช่ไหมแต่ต้องบอกว่าที่อาบูดาบีเนี่ยครับคนละสเกลเลยนะครับเพราะว่าที่นี่ถูกออกแบบมาให้ยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่าเดิมมากฮะโดยเน้นไปที่ธีมของ Phenomena ครับหรือว่าปรากฏการณ์ที่ตั้งใจให้เราเนี่ยครับเห็นถึงความสมดุลระหว่างธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและโลกที่มนุษย์สร้างขึ้นนะความเจ๋งของศิลปะดิจิทัลเนี่ยนะครับคือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามปฏิกิริยาของคนในงานนะฮะไม่ว่าเราจะขยับตัวนะครับหรือว่าสภาพแวดล้อมตอนนั้นเป็นยังไงงานศิลปะเนี่ยจะเปลี่ยนตามไปทันทีครับเพราะฉะนั้นครับจะไม่มีใครนะฮะได้เห็นภาพที่เหมือนกันแบบ 100% แน่นอนครับและที่สำคัญครับที่นี่ใหม่มากนะฮะคือเพิ่งเปิดให้เข้าชมเมื่อไม่นานนี้เองครับเขาบอกว่า2ห้องนี้ปิดนะครับซึ่งเป็น2ห้องที่เราอยากถ่ายด้วยเงี้ยเข้ามาแล้วนะครับรอบเที่ยงคืนตอนนี้รอดิวอยู่หมายถึงว่าเดี๋ยวเขาจะพาเข้าพร้อมกัน2 นาทีเขาบอกมาอย่างนั้นนี่เรากำลังเข้าอุโมงค์นะโอ้โหเวอร์จัดวันนี้แบบยิ่งใหญ่จริงทุกคนมันเป็นแบบเสาแบบเวอร์จริงอันนี้เวอร์มากเข้ามาแบบว้าวแต่จริงๆคือมันเหมือนกว้างมากแต่ว่าจริงๆมันเป็นกระจกนะแต่พอมันสะท้อนทุกอย่างมันเลยแบบเหมือนเราอยู่ในแบบอาณาจักรอะไรสักอย่างใหญ่มากเราจะต้องไปห้องต่อไปนะอันนี้คือแค่สตาร์ทนะเข้ามาปุ๊บร้องว้าวคือมันเป็นอาร์ตระเบียบนิ้วตอนนี้มึนไหมมึนนะจะแล้วหลงผิดละเขาบอกว่ามันมีการครีเอทงานศิลปะขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะ
มันจะไม่ค่อยซ้ำเราสามารถอยู่ดูได้เรื่อยๆมันจะเปลี่ยนวิข้างหน้าอะไรครับเนี่ยอุโมงค์ทะลุมิติฮะไปโอเคครับคนห้องมาแล้วครับได้กลิ่นอันนี้ให้ถอดรองเท้านะครับเป็นสีดำที่แบบดำมากเม็ดใครเป็นใครคือถ้ามากับเด็กอะหลงโดยเฉพาะมันมีอย่างเงี้ยเด็กวิ่งแน่นอน Massless Sun and Dark Sun ต้องก้มหัวด้วยมากเลยมันเหมือนเอาไฟมายิงกันแล้วให้แสงมันชนกันแล้วกลายเป็นรูปร่างอยู่บนฟ้านะอ๋อนี่ไงไอ้นี้มีทุกที่ให้วาดแล้วก็เอาไปสแกนเด็กชอบเนี่ยนี่ไงห้องวาดก็คือเวลาเราวาดอะไรเสร็จแล้วเราไปสแกนที่เครื่องฮะมันจะไปโผล่ในจอเมื่อกี้อันนี้คือ Morphing Continuum นะครับอะไรครับเนี่ยมันเป็นลูกโป่งนะครับลูกโป่งแบบเนี่ยอันแค่นี้ถ้าอะไรมันอยู่มันมืดอ่ะเนี่ยตอนนี้ลมกำลังมาแล้วนะครับลมกำลังพัดแล้วทุกคนและเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นฉันได้กลิ่นคลอรีนคือกลิ่นที่ฉันได้ยินเขาบอกว่าให้ระวังพื้นลื่นเนี่ยนะครับเป็นบันไดนะเป็นพื้นนี่แหละหนังขึ้นมาชั้นบนแล้วครับแต่ว่าไม่เห็นเปียกเลยเป็นป่านะแล้วก็มีแท่งที่มีแสงแต่งตัวเป็นแฟชั่นน้ำท่วมนะครับแฟชั่นแบบวัยรุ่นน้ำท่วมในนี่คืออะไรนี่เฮ้ยอะไรฮะข้าวมาจากข้างบนอ๋อ continuous trajectory of rock and fall ว้าวอะไรต้องมีคนเดินชนบ้างนะออกมาแล้วนะครับโซนเปียกตอนแรกกำลังบ่นว่าแบบมันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะแบบน้อยอ่ะแต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามันปิดนะครับอันที่มันเป็นไฮไลท์จริงมันจะเป็นไข่แล้วก็ตั้งอยู่ในน้ำก็สะท้อนแสงซึ่งเขาบอกว่าวันนี้มันปิดนะใช่แล้วนี่ยังไม่ได้เข้านะครับ Bio Cosmos ไปฮะตอนนี้เขาจำกัดคนเข้านะแต่ละอันเขาบอกนะเวียนหัวให้นั่งลงข้างในดูยิ่งใหญ่เหมือนกันนะอันนี้ดูแบบกฎข้อห้ามเยอะอยู่จะตาแล้วครับตอนนี้เราอยู่นานๆเริ่มเป็นไงมันนิดหน่อยที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยครับมันเป็นนกบินนะฮะก็คือมันเป็นโดมกลมๆแล้วทุกอย่างก็ขยับหมดความรู้สึกเหมือนคนเมาอ่ะมันแบบทุกอย่างรอบตัวมันหมุนตลอดเวลาเฮ้ยเดินเซอ่ะรู้สึกเดินเซลองเดินเดินแล้วแบบเดินไม่ตรงตอนนี้เหมือนรู้สึกประตูมันหมุนตลอดเวลาแบบประตูไม่ตรงอ่ะและอันนี้ใครเป็นแบบ motion sickness หนักๆนี่ระวังนิดนึงนะฮะและก็มาถึงทางออกครับเรียบร้อยครับทุกคนออกมาแล้วนะฮะก็มัน2โซนมันปิดซึ่งจริงๆอันนั้นก็ตัวไฮไลท์ด้วยแต่ปิดนะครับ
ถามว่าเข้าไปรู้สึกว่าโอเคใหญ่ที่สุดในโลกไหมมันเขาบอกเขาเคลมว่าอย่างนั้นแต่ว่าเข้าไปผมรู้สึกว่ามันก็เที่ยวพอๆกับของที่ญี่ปุ่นใกล้ๆกันนะครับหมายถึงว่าความแต่ว่ามันมีอะไรใหม่ๆเยอะอยู่ที่แบบมันไม่ซ้ำกันนะก็ไปฮะเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่สุดท้ายแล้วจะไปซีเวิร์กันขับกลับเข้ามาในเมืองนะครับแต่ว่ามาอยู่ในโซนแบบคนท้องถิ่นบ้างโลคอลเราก็เจอร้านไทยร้านหนึ่งครับเป็นสตรีทฟู้ดคือจะพามาดูไอ้ที่ราคาไม่แพงบ้างนะครับคิดว่าอันนี้น่าจะไม่แพงเป็นไทยสตรีทฟู้ดลุยฮะปิ้งผัดไทยเนี่ย30แต่โซนนี้ดูเป็นโซนแบบร้านอาหารโลคอลก็คือตอนนี้คือน่าจะเป็นฟิลชาวบ้านจริงๆที่อยู่ตรงนี้นะ มีหมดเลยใช่ไอ้ที่เราไปอยู่มันคือโซนแบบอลังการอลูหราฮูฮานะฮะนี่ร้านที่เราหาเนี่ยผมมั่นใจว่าจะได้ร้านรสชาติไทยแน่ๆเพราะว่าพนักงานก็คนไทยนะครับคิดว่าในครัวก็น่าจะไทยและเปิดเพลงหมอลำไทยแน่นี่คือชานะชาไทยคุณจุ๊บสั่งมาอร่อยหวานแบบเป็นเบาหวานอ่ะ เดี๋ยวตัวละรสชาติเมืองไทยไหมจ๊ะได้อยู่โอเคนะโอเคแล้วว่าโอเคถูกต้องเรียบร้อยครับรสชาติไทยแท้นะครับอร่อยนะฮะแบบเหมือนกินร้านอาหารตามสั่งชาวบ้านเลยนะฟิลได้เลยนะฮะโอเคที่สุดท้ายของทริปนี้แล้วครับเราจะไปกันที่ Sea World นะครับไปดูน้อนกันไปถึงแล้วครับที่นี่คืออะไรอ่ะซีเวอร์อาบูดาบีครับจริงๆเรานี้เรามาอยู่บนเกาะชื่อว่ายัสไอแลนด์นะครับคือบนเกาะเนี้ยมันจะมีแบบสวนสนุกเยอะมากมี Ferrari World มี Warner Brother World นะครับแล้วก็มีเนี่ย Sea World นะครับถ้าจะบอกว่าอาบูดาบีเนี่ยคือห้องเก็บเงินของประเทศใช่ไหมครับสถานที่แห่งนี้เกาะนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นสนามเด็กเล่นของมหาเศรษฐีเขาครับและนี่คือเกาะที่มีชื่อว่าเกาะยัสนะครับผมต้องบอกนะครับว่าเกาะนี้นะครับโอ้โหมีอะไรหลายอย่างมากที่อลังการนะครับและแน่นอนนะครับว่าที่นี่เป็นเหมือนกับแหล่งรวมของสวนสนุกระดับโลกนะครับเป็นแบบว่า Big 4นะฮะซึ่งใหญ่มากไม่ว่าจะเป็น Ferrari World อาบูดาบีนะครับซึ่งเป็นสวนสนุกนะครับที่เป็นธีมเกี่ยวกับความเร็วนะฮะแล้วก็มีรถไฟเหาะที่เร็วที่สุดในโลกด้วยนะครับและที่นี่ยังมีครับ Warner Brother World อาบูดาบีนะครับและแน่นอนนะครับว่าที่นี่ยังมี Sea World อาบูดาบีนะครับเป็นน้องใหม่แล้วก็อลังการมากๆนะฮะและสุดท้ายครับคือ Yas Water World นะครับเป็นสวนน้ำระดับโลกนะครับธีมตำนานการงมไข่มุกของชาวเอมิเรตส์นั่นเองนะก็ต้องบอกว่าที่นี่รวมไว้เยอะมากนะครับแต่เวลาเรามีน้อยครับเราเลยโฟกัสไปที่เดียวครับนั่นก็คือนี่ครับเป็นธีมพาร์คสัตว์ทะเลในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับที่นี่คือ Sea World อาบูดาบีนั่นเองนะ Sea World เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ธีมพาร์คยักษ์ใหญ่นะครับจากอเมริกาที่มีตำนานมานานกว่า60ปีแต่ความพิเศษคือที่อาบูดาบีแห่งนี้นะครับคือสาขาแรกครับที่เขายอมมาเปิดนอกสหรัฐอเมริกาครับและการมาที่นี่ครับให้ความรู้สึกเหมือนเราแบบได้ออกไปสำรวจโลกใต้ทะเลจริงๆนะและเขาเนี่ยจำลองสภาพแวดล้อมจริงของสัตว์กว่า100ชนิดมาไว้ในที่เดียวกันนะครับแบ่งออกเป็น8อาณาจักรนะครับตั้งแต่โซนร้อนไปจนถึงขั้วโลกที่หนาวที่สุดครับแต่ถ้าถามว่าจุดไหนเป็นจุดที่สุดของที่นี่ครับต้องยกให้โซนนี่ฮะ Endless Ocean นะครับเป็นตู้ปลาขนาดยักษ์ที่บรรจุน้ำมหาศาลนะครับ25ล้านลิตรข้างในเนี่ยครับเต็มไปด้วยสัตว์น้ำหลายหมื่นตัวครับเหมือนยกมหาสมุทรนะครับมาไว้ในตึกเลยแหละบอกเลยว่าห้ามพลาดฮะเข้ามาแล้วนะครับโดนยึดไมค์ไปแล้วเรียบร้อยเขาแบบคือเขาบอกถ่ายได้นะแต่ว่าไม่ให้ใช้ไมโครโฟนก็โอเคจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่มาฮะ Welcome to your one ocean adventure here เขาปิด6 โมงเย็นนะครับซึ่งเราก็กะจะไปตั้ง6 โมงเย็นอยู่แล้วเพราะว่าเราจะต้องไปสนามบินนะฮะอะไรอ่ะเฮ้ยชื่ออะไรนะปลาตัวสีฟ้าเนี่ยดอรี่เพื่อนดีโม่นี่มีน้องปลาดาวฮะทุกคนนี่แมปนะครับใหญ่มากนึกว่าเล็กๆนะฮะโอ้มีประมาณ
แบ่งเป็นหลายโซนครับ มี tropical ocean มี rocky point มี one ocean endless ocean เดี๋ยวเราจะไป one ocean ก่อน ถึงแล้ว ยัง นี่ ข้างในเดี๋ยวเครื่องก่อนไง พอเข้าเสร็จปุ๊บจะไป endless ocean ก่อนนะครับ เพราะว่าคิดว่าเวลาเรา2 ชั่วโมงไม่น่าครบดูจากความใหญ่ใช่วันนี้ครับนี่ทางเข้านะครับโอ้ยแค่ทางเข้าก็มีแล้วนอนอะไรอ่ะแมนาทีเหรอเฮ้ยทุกคนเข้ามาแล้วเป็นแบบหิมะนี่อันนี้คือโซนกลางนะครับวันโอเชียนนะครับแล้วก็จากวันโอเชียนเนี่ยเฮ้ยเหมือนเกมเลยอ่ะเราจะต้องเลือกด่านนะเห็นไหมมันจะไปวนออกทุกอันนะฮะตอนแรกนึกว่าข้างล่างคือน้ำจริงไม่ใช่ของปลอมเราจะไปendless นะครับโอเชียนก่อนนะครับน่าจะเป็นพวกน้ำลึกปะ น่าจะ เข้ามู่บรรยากาศเหมือนเรากำลังอยู่ในใต้น้ำลึกนะฮะเฮ้ยพอขึ้นมาแล้วแบบว้าวเวอร์อ่ะเฮ้ยตอนแรกนึกว่าภาพแบบ CG ไม่ใช่นะฮะแล้วน้องฉลามเต็มเลยอ่ะหัวค้อนอ่ะมาเลยมาเจอกันหน่อยแล้วดูได้นะว่าในตู้มีตัวอะไรบ้างครับนี่เราแบบไม่ต้องงงนะนี่ครับปลาฉลามครีบดำแมคเคอเรลนี่สเกลลอปแฮมเมอร์เฮดชาร์กเฮ้ยทำดีมากทุกคนนี่จอนี้ก็คือเราสามารถจะดูได้ว่าเราตอนนี้เราอยู่จุดไหนนะเหมือนเราอยู่ในฐานทัพใต้ทะเลอ่ะมาดูอันนี้ฮะนี่ไฮไลท์เพราะว่าเห็นมาจากในเน็ต โอ้โห ยัง เห็นแล้วนี่ เห็นแล้วโอ้โหกันเลยโอเคนี่ไงมันคือแบบอควาเรียมเธอคือในตู้มีตั้งแต่กระเบนนะครับกระเบนจิ๋วมีฉลามข้างล่างเป็นร้านอาหารนะครับถ้าเราเดินมาตามช่องเรื่อยเราจะเจอกระเป๋าของใครครับเนี่ยเอามาวางทิ้งไว้เฉยนะฮะเทเบิลโอ้ยตอนนั้นเห็นคนดำน้ำนะครับมีคนใส่ชุดเนี่ยหน้ากากอันนี้เป็นอุโมงค์นะครับแต่เป็นอุโมงค์ไม่ค่อยเห็นอุโมงค์ที่แบบมีกระจกกระทั่งพื้นอ่ะทุกคนเห็นในนั้นไหมที่มีโดมอยู่อะเราเข้าไปได้นะครับลงมาไดเลื่อนเข้าไปลงไปใต้น้ำเอาละครับโอ้ยนี่เป็นการมุดลงไปในความลึกที่มากขึ้นด้วยการใช้บันไดเลื่อนนะฮะว้าวอุ้ยฟันแหลมนี่โอ้ยฟันแหลมไอ้ฟันแหลมโอ้ my god อุ้ยฝูงปลาอยู่ข้างล่างพอดีเลยอะฉลามเพิ่งว่ายผ่านหลังเข้าไปมันเป็นสัตว์ล่าที่ไม่กินเนื้อมนุษย์ในตอนที่มันยังไม่หิวและนี่คือเหล่าปลาที่ว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรแห่งนี้เอาล่ะพวกมันอยู่กันเป็นฝูงในน้ำลึกกว่า100 เมตรนั่นปลาเก๋าใช่ไหมใช่มันมีหน้าที่ราดพริก ฉันต้องการกินมันเขาเขียนว่า how do ocean animal communicate นะครับสัตว์น้ำเขาสื่อสารกันยังไงปูเสฉวน ถูกต้อง แค่ปูก็ใหญ่จัง ใช่แค่มันไม่อยู่ในกระดองเฉย กุ้งพี่วะ ไม่ใช่เป็ด คืออันนี้แค่โซนแรกที่เราเข้าอะ เรายังเดินแบบมันเยอะจังวะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาทั้งวันถ้าอยากดู โอ้จริงเราอาจจะต้องเลือกแล้วเนี่ยเฮ้ยหมึกจริงปะเนี่ยหมึกจริง ดูดิตัวเบลอเลย แล้วแบบหลับอยู่
มันมีอีกเหรอเนี่ยนี่โซนเดียวจริงวะเนี่ยโอ้นะฮะมันก็เชื่อมทุกตู้ครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นโซนมืดๆนะฮะปลาไหลมอเล่เป็นหนึ่งในปลาที่ผมชอบมากเพราะว่ามันหน้าตาน่ากลัวดีชอบ หรออันนี้น่ากลัวหรอ ใช่ปลาไหลมอเล่ฮะอันนี้อะไรครับเนี่ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยจับได้ด้วย เฮ้ยว้าวแล้วมีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีเฮ้ยแป๊บนึงนะนี่มันคือตามันเหรอเออตามันมีแสงอะชื่ออะไรนะครับ Flashlight fish อุ้ยชื่อเท่ว่ะ ปลาไฟฉายเหรอ Flashlight fish นะครับปลาไฟฉายอันนี้เขาเขียนเลยนะครับว่าอย่าใช้ไฟนะครับหรือว่าแบบแฟลชตอนถ่ายรูปปลาเพราะว่าไม่งั้นน้องจะตาบอดแน่เลยอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมยิ่งเดินไปเหมือนไม่มีทางออกสักทีอุ้ยนี่มันดินแดนอะไรครับเนี่ยแล้วมันก็วนกลับมาที่แรกนะครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับซึ่งเพิ่งดูไปโซนเดียว เท่านั้นแบบแวะถ่ายตลอดทางนี่ก็เลยกำลังเลือกอยู่ว่าจะไปตรงไหนดีแต่ว่าอันนี้พอได้แล้วมันจะมีตอนนี้มีแอนตาร์กติกามีโพลาร์โอเชียนมีอาร์กติกก็คือโซนหนาวหมดเราจะไปแอนตาร์กติกาก่อนแล้วกันเพราะว่ามันอยู่ติดกันหมดและแอนตาร์กติกานะครับมีเพนกวินครับโอเคเราจะไปโซนที่หนาวที่สุดนะครับโพลาร์โอเชียนทุกคนเราเจอเพนกวินแล้วตัวเป็นๆยืนเต้นอยู่โหหนาวเลยเข้ามาปุ๊บสมจริงอุ้ย เกินสมจริงแล้วหนาวเกินอะไรอ่ะไหนอยู่ในตู้เหรอไปฮะแล้วเราไปหาเพนกวินก่อนเลยโอ้โหหุยเต็มเลยโอ้หนาวโอ้หนาวเฮ้ยแวกเพนกวินมันยังหนาวเลยแล้วเราจะทนไปเหลืออะไรอุ้ยเยอะมากกูว่ายมาแล้วกูมาโชว์มนุษย์ซะหน่อยแล้วกูก็มาเหมือนกันแล้วกูว่าโชว์เชี่ยวนะมาชนกันซะหน่อยมาแล้วกูว่าเพนกวินตัวจริงหรอวะอาเจิบว่ายน้ำไปอาเจิบที่เราเห็นนี่เพนกวินมันไม่ได้มีแค่สายพันธุ์เดียวนะครับโหนี่มีประมาณเท่าไหร่เนี่ย6เลยเหรอมีคิงเพนกวินมีมาคาโรนีนะครับร็อกฮอปเปอร์ฝั่งนี้จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับคนละสายพันธุ์กับฝั่งนู้นฝั่งนี้จะดูเรียบร้อยหน่อยมีประมาณ6สายพันธุ์นะมึงหนาวไหมล่ะเพื่อนกูหนาวนี่กูแข่งมาแล้วเนี่ยกูนอนหลับตูดบ้าเลยทีเดียวเฉียวคุณผู้ชมแล้วพวกกับบอยแบนด์ล่าสุดนี่ครับ The Five Penguin ตื่นไฟเพนกวินส่วนกูนอนเห็นเลยกูนอนแบบไม่ให้ใครมารบกวนได้กูหลับปุ๋ยเลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชมทุกคนดูเองว่ามันใกล้แค่ไหนนี่น้องอยู่ตรงนี้เลยหลับอยู่ใกล้ๆกันใกล้มากไปน้องร้องเอาแล้วคำรามครับร้องเพลงกันเถอะร้องเพลงพวกเราบรรเลงมนุษย์มาเลิกดีกว่ากูจะวิ่งไปซัดหน้ามึงเดี๋ยวนี้แหละไอ้เพื่อนนี่กูขยกคอขึ้นมาโชว์1 ทีให้พวกมึงได้สำนึกกันบ้างนี่เข้าไปดูแบบใกล้ชิดนี่ในนี้นี่เราจะเข้าไปดูแบบข้างหน้าเราคือ Penguin Observation Module นะครับไม่รู้ว่าไปไหนทุกคนนี่ครับเขาจริงๆต้องบอกว่าที่นี่เขาไม่ได้แค่แบบว่าเอามาให้เราดูครับแต่ว่าเขาอนุรักษ์นะครับแล้วก็มีการศึกษานะครับในเรื่องของนกต่างๆเรื่องของสัตว์น้ำต่างๆเลยครับแล้วก็มีให้ลงไปใต้น้ำเพื่อดูน้องไปดูกันหนาวจริงอะไรครับเนี่ย
ครับไปแล้วฮะสแกนนิ้วเป็นผู้หญิงนะหน้าตาแปลกเหมือนกันนะ Accept Mission ไปอุ้ยมีโต๊ะนักวิจัยด้วยเด้อนี่ฮะเราสามารถมานั่งเป็นนักวิจัยแบบสารคดีได้ด้วยนี่เราเดินมาข้างใต้นะครับเหมือนที่น่าจะลิงก์จากกับอาร์กติกโซนอาร์กติกโอ้โหมืดตู่อะมันมืดอะที่นี่เป็นช่วงโพล่าไนท์เหรอ โอ้ยนี่มันแบบอยู่ในกะละมังเหรอเนี่ยเขาจัดเป็นธีมอีกแบบหนึ่งอ่ะมันจะมืดนิดนึงอันนี้เนี่ยกูโผล่นอกขึ้นมาแค่แวบเดียวเท่านั้นอู้ตัวใหญ่มากเกินจุ๋มเหม่งมากเลยโอเคครับเราทะลุสู่ tropical ocean เลยนะครับรวดเร็วทันใจนะครับเพราะว่าเวลามีน้อยนะฮะtropical ก็จะมีความแบบสดใสนิดนึงมีน้องอะไรผีเสื้อเฮ้ยผีเสื้ออะโลมาพอเข้าโซนนี้ปุ๊บมันไม่แบบร้อนอะแบบอากาศอุ่น tropical อะทุกที่มันคือเหมือนจริงหมดทุกคนข้างล่างมันมีโซนเขาเรียกว่าแมนต้านะครับโหดีอะถ่ายวิดีโอโหทุกคนที่นี่ดีจริงอะแบบผมมาแล้วผมแบบไม่เคยไปอควาเรียมไหนที่มันจัดแล้วมันดูบันเทิงขนาดอุ้ยแล้วโลมาเต็มเลยอุ้ยน้องเนี่ยน้องเต็มเลยอุ้ยหายใจก่อนไปแล้วเยอะมากแล้วเยอะแบบน้องไม่หนีด้วยน้องเข้ามาใกล้อะเหมือนทาสีอะน้องกำลังแทะหญ้าเทียมอะไอ้หนูจะไปแทะหญ้าเทียมทำไมมันไม่ใช่ของกินหญ้าเทียมหรืออะไรคันปากหรือทำอะไรเกาสักนิดนึงเกาสักหน่อยกูระแวงแม่เกาอีกสักทีนึงเดินพวกกูเน้นเดินเพราะว่าต้องเดินวันละ19,000เพื่อสุขภาพเดินกันสักหน่อย19,000เพื่อสุขภาพพวกเราเดินกันทั้งวันเลยคุณผู้ชมจริงๆเขามีเวลาโชว์ด้วยนะครับแบบโชว์ต่างๆเต็มไปหมดเลยในโปรแกรมแต่ว่าเรามาเย็นนะครับเหมือนจะไม่ทันสักอันแต่อันนี้ดีมากเลยดีจนผมรู้สึกว่าแบบผมอยากมาใหม่แล้วอยู่ทั้งวันอ่ะเพราะว่าแบบมันน่ารักมากแล้วแบบเขาทำดีมากเลยครับแต่ละโซนอ่ะอันนี้คือน่าจะเป็นแบบอันดับต้นๆของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแบบอควาเรียมที่ผมไปแล้วแบบประทับใจอ่ะนี่ยังดูไม่ครบเลยนะเนี่ยยังรู้สึกแบบประทับใจมากผมก็ทำดีมากเลยแบบทุกอันต้องมีให้ลงใต้น้ำเพื่อมาดูแบบชัดๆบูดีบูไฮดูนี่จ๋าอะไรครับเนี่ยเดินลงมาเจออย่างนี้ต่อ จะให้เล่นให้ได้นะครับไม่เล่นนะฮะเพราะว่าไม่มีเวลาแล้วตู้นี้คือแมนต้านะครับอันนี้คือ Rocky Point นะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเพราะว่าเดินวนไปวนมาจะงงเลยเนี่ยอันนี้เป็นสิงโตทะเลแคลิฟอร์เนียนะครับซึ่งผมเห็นบ่อยตอนสมัยที่ผมไปอเมริกาพวกมันก็จะชอบมานอนเนี่ยตามโขดหินหลับแบบเงียนหน้าบอบล็อกอะไรครับเนี่ยคือโถงตรงกลางมันมีแบบเป็นจอ LED รอบนะครับแล้วก็มีการฉายภาพสัตว์น้ำเหมือนมีโชว์เอาง่ายๆเจ๋งดีโซนสุดท้ายครับที่เรายังไม่ได้เข้าครับไมโครโอเชียนไปดูสิจริงๆมันมีเครื่องเล่นหลายจุดเหมือนกันนะหมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นแค่มันไม่ได้เป็นแค่แบบพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอะ
แพลงก์ต้นโซนเราไปดูแพลงก์ต้นกันนะครับนี่ก็กำลังให้เราดูว่าเนี่ยพวกแพลงก์ต้นที่มันอยู่ในน้ำทะเลอ่ะคือปกติเราในทะเลเราจะมองไม่เห็นนะมันเล็กมากเวลาเราอยู่ในทะเลเราก็จะกินมันเข้าไปแล้วไม่รู้สึกตัวหรอกขยายขึ้นให้ดูน่ากลัวขึ้นอีกนะครับนี่และนี่ขยายขึ้นอีกนี่ครับแพลงก์ต้นจิ๋วที่อยู่ในน้ำแล้วเรามองไม่เห็นนะทำอะไรครับมีแบบใช้ส่องกล้องจุลทรรศน์ดูแพลงก์ต้นเหรอใช่เล็กๆไม่รู้คนดูจะเห็นไหมมันเปลี่ยนสไลด์ได้มันจะเป็นอย่างนี้เห็นปะและโซนที่เราเข้ามาครับจริงๆแล้วมันคืออาบูดาบีโอเชียนนะครับก็เป็นอันครบจบพิธีครับแบบรวดเร็วคือการดูนะครับแบบเร็วๆ2 ชั่วโมงจบจริงๆดีเทลเยอะถ้านั่งดูแบบจริงๆก็เพลินอยู่แต่ว่าเนื่องจากรีบนะครับโทโทกินผักบุ้งเฮ้ยคือแสงในนี้ครับปรับตามเวลาข้างนอกเพื่อให้น้องๆรู้ว่าเวลามันเป็นยังไงแน่เลยเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราเข้าไปหลายๆโซนมันเริ่มดิมแบบทึบๆที่แบบโดยเฉพาะโซนที่ไม่มีแสงเข้าเหมือนเขาไฟทุกอย่างปรับให้มันเหมือนกับสภาพแวดล้อมข้างนอกจริงๆเป็นไงเป็นไงนี่เหมือนหินตัวนี้เลยสีฟ้าระวังนี่ไม่ใช่หินได้สีแดงเป็นไงแข็งปะเป็นไงเป็นไงมันมีตัวแดงด้วยนะอะไรนะให้จับได้นี่ผมจับผมทัชไอ้หยาดิ่มดื้อเนี่ยจับได้เหรอจับได้ดื้ออุ้ยดื้อทุกตัวดื้อหมดเขาให้จับได้นะครับอย่างอ่อนโยนอย่าไปอุ้ยลื่นบึ้ดผิวลื่นมากแบบจับแล้วแบบขอจับหน่อยจ้ะเป็นไงบ้างครับสนุกมากน่ารักมากเนาะประทับใจเนาะใหญ่แบบทำดีมันมีความดิสนีย์แลนด์ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ตันหาเพราะทำดีมากฉากนะครับการได้ดูทั้งบนน้ำใต้น้ำทุกที่แล้วก็ความรู้คือมีหมดคือดีเอาแบบมาดีมากคือตอนแรกคิดอยู่แหละว่าราคาก็โหดอยู่นะคนละ 3,000 กว่าแต่พอเข้าไปจริงก็เขาทำดีนะฮะคุ้มค่ามากนะครับและทั้งหมดนี้ครับคือเสี้ยวหนึ่งของอาบูดาบีโอเคครับจะออกจากอาบูดาบีไปไหนใช่ครับที่ดูไบไปเรียบร้อยนะครับและทั้งหมดนี้ครับคืออาบูดาบีนะฮะเมืองที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเมืองนี้นะครับรวยนะครับมากกว่าดูไบซะอีกนะฮะก็จริงๆต้องอยากให้ทุกคนรู้ก่อนว่าอาบูดาบีครับเป็นเมืองหลวงนะครับของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE นั่นเองแล้วก็จริงๆที่นี่มีที่เที่ยวเยอะมากนะครับเยอะแบบเป็นที่เที่ยวแบบในเชิงบอกว่าความสวยงามอลังการนะครับแล้วก็มีสวนสนุกเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบอะไรแบบนี้นะครับก็มาเที่ยวกันได้มิวเซียมก็เยอะเต็มไปหมดเลยนะก็ต้องบอกว่าอาบูดาบีเป็นหนึ่งที่นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูไบนะครับมาเที่ยวที่นี่ต่อได้เลยฮะและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลยโอเคครับแต่ตอนนี้เราจะเดินทางกันต่อนะครับอย่าลืมครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเราด้วยนะฮะวันนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบาย